วัสดีครับสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีทุกคนทางบ้านครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มีชีวิตแล้วกลับมาคุยกับพี่บวงอีกหนึ่งครั้งนะฮะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอาทิตย์นี้มันเสี่ยงชีวิตมากเลยเหรอมันก็ไม่ได้เสียงอะไรหรอกพี่บวงแต่ว่าเราก็ควรจะเอนจอยกับการมีชีวิตรอดในทุกๆวันนะเรียกว่ามีความสุขกับสิ่งเล็กๆไงพี่บวงอืมเป็นไงพี่บวงแฮปปี้ไหมอาทิตย์นี้ก็ติดเกมใหม่อีกอะช่วงนี้เหรอพี่บวงมีเกมใหม่แล้วไอ้สองอันแรกยังไม่พออีกเหรอสองอันแรกคือสองอันไหนอะสองอันแรกคืออ้าวอะไรอ่ะช่วงนี้พี่บวงติดเกมอะไรอ่ะ2 เกมอ่ะที่บอกว่านอน10 โมงเช้ามาหลายวันอ่ะ ไอ TFT กับ League of Legends เหรอเออใช่ไหมว่ามีคนบอกว่าไมค์ผมดังเกินเหรอพี่บวงไม้ดังเกินเหรอพี่บวงเบาไม้หน่อยดิขอบคุณคุณI am James นะฮะเปิดรายการสวัสดีครับ วันนี้ผมว่างมานั่งเฝ้าไลฟ์เปิดเลยโอ้โหขอบคุณครับคุณเจมส์แป๊บนึงนะพี่บวงเบาเสียงเบาไมค์ต้องไปเบาตรงไหนวะเนี่ยเอ้ามึงมีปุ่มหมุนไม่ใช่เหรอไอ้ที่หมุนมึงอะอันนี้ลดลงมาแล้วน่าจะเบาลงนิดนึงแล้วเบาไปเปล่าพี่บวงมันไม่ขึ้นแดงเลยนะใช่เหรอได้ยังปกติแล้วนะน่าจะโอเคละแล้วยังไงอะพี่บวงตอนนี้ติด3 เกมเหรอชีวิตไม่ได้นอนเลยดิ ไม่ก็เปลี่ยนเกมติดไงไปติดเกมอะไรตอนนี้ ติด Mobile Legends แบงอะ MLBB ที่เขาคุยกันนะกำลังเป็นกระแสเลย มันเริ่มมาจากอะไรพี่บมีงมันเริ่มจากที่มีสตรีมเมอร์คนหนึ่งถูกซื้อตัวไปจาก ROV ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดใช่ คือจริงๆมันเป็นดราม่ากันมาก่อนนะ แต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นกระแสที่แบบว่าโดนซื้อตัวไปในราคา100 ล้านบาท มันเป็นเรื่องจริงไหมพี่บงมันซื้อกันแพงงั้นเลยเหรอก็เลยแบบว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างว้าวไง ฟังดูแล้วมันว้าว แต่ผมคิดว่าก็น่าจะถึงนะ เฮ้ยไอ้เชี่ยซื้อตัวคนไปนั่งเล่นเกมโชว์นี่100 ล้านเลยเหรอไม่เพราะว่าสัญญาเขา3 ปีเขาไม่ใช่แบบว่าแค่แบบจ่ายเงิน100 ล้านเพื่อให้ไปเล่นเกมเขาอะแต่ว่าสัญญา3 ปีแล้วผมคิดว่าในสัญญามันก็คงจะมีรายละเอียดอะไรเยอะกว่านั้นแหละคือมันคงไม่ใช่แค่ว่าต้องแบบเล่นเกมเขาอย่างเดียวเพราะว่าถ้าพี่บิ๊กเข้าไปดูในเกมเนี่ยมันจะเห็นแบบว่าหน้าเขาอยู่เยอะมากในหลายๆกิจกรรมอะก็คือเขาอาจจะต้องแบบว่าไปออกงานไปนู่นไปนี่อาจจะรวมอยู่ใน100 ล้านนั้นแล้วนึกออกใช่ปะอ๋อแล้วคือก็เป็นพรีเซนเตอค่าร์คอนแทค3 ปีลองนึกว่า36 เดือนตีคร่าวๆ100 ล้านมันก็เดือนละประมาณ3 ล้านปะใช่ไหม300,000เดี๋ยวนะ300,000ใช่ไหมใช่ปะใช่น่าจะประมาณ200,000กว่ากดเครื่องคิดเลขเลย100 ล้านหาร362,700,000ไม่ใช่2,700,000เดือนละ2,700,000ใช่โคแต่มันไม่เยอะนะสำหรับอันดับยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของประเทศด้วยเชื่อผมอาจจะไม่ได้ติดตามคุณกายหงิดใช่ไหมผมไม่เคยรู้จักชื่อเขาใช่ เชื่อก็พี่บิ๊กลองเสิร์ชดูเลยก็ได้กายหงิดว่าเขา subscriber เท่าไหร่เนี่ยกายหงิดโหเดือนละ2,700,000สบายเลยคนซับ6 ล้านกว่าพี่บิ๊กไอ้เชี่ยนี่ขนาดปกติตีมูลค่ามันก็ซับละบาทต่อเดือนอันนี้คือราคาปกติเพราะฉะนั้น2,700,000มันก็ไม่ถือว่าเยอะนะโอ้ my god โหดจริงแล้วผมเลยมองว่าคือผมไม่รู้หรอกว่าราคาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่แบบตัวเลขโม้ขึ้นมาให้แบบคนฟังแล้วว้าวแต่ว่าถ้าถามว่ามันมีความเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วมันไม่ได้แบบว่าเหนือกว่าจินตนาการที่แบบคนในวงการได้นึกออกใช่ปะถ้าเกิดว่ามีคนเขามาซื้อตัวพี่บวกแบบเนี้ยเล่นเกมหนึ่งอย่างเดียวเลย100 ล้าน3 ปีไปไหมโอ้โหไปอยู่แล้วถ้ากู100 ล้านกูไปอยู่แล้วพี่บวงไปเลยนะกูมันไม่น่าถึงหรอกแต่ว่าพี่บวงเคยให้ราคา100 ล้านเปิดกระเจียวพี่บวงก็100 ล้านเหมือนกันนะโอ้โหราคาเดียวกันเหรอเหมือนกันโอ้โหราคาเดียวกันมันดู
ความเหนื่อยในการทำงานมันดูต่างกันนะพี่บวงอ้าวแน่นอนอยู่แล้ว นั่งเล่นเกมมันไม่ได้ต้องมานั่งเสียชื่อเสียงหรือมานั่งแบบว่าเหนียมอายอะไรนี่เวลาออกไปข้างนอกอะ เอาทำไมถึงคิดว่าเสียชื่อเสียงอะอาจจะได้ชื่อเสียงก็ได้อาจจะแบบว่ายืนรอเลยก็ได้พี่บวง เอาแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันก็ต้องให้คนดูตัดสินนะผมคงตัดสินแทนไม่ได้หรอก แล้วไอโมบายโมบายเลเจนด์แบงนี่มันเป็นเกมใหม่ไหมที่เป็นสไตล์เดียวกับ ROV มาเป็นคู่ เกม แข่ง เก่าเป็นเกมมีมานานแล้ว มีมานานแล้ว ก็แข่งกันมานานแล้ว แต่สไตล์เดียวกันนะ ก็เป็นโมบ้าเหมือนกัน แล้วมันเกมดีไหมพี่บวงมาทำไมถึงมาเล่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทรนด์เข้ามาหรือว่ามีคนมาจ้างหรือยังไงทำไมพี่บวงมาเล่นช่วงนี้ ก็เทรนด์มันมาแหละ แล้วจันฟุกเขามาชวน อ๋อจากเป็นคนเริ่ม จันฟุกเขาก็ชวนบอกว่าเอ้ยเล่นโมบายเลเจนด์แบงกันแล้วไปเล่นกันพอแบบ คือเกมแนวเนี้ยถ้าเล่นกันเป็นปาร์ตี้อ่ะช่วงแรกๆมันก็สนุกอยู่แล้วแหละถ้าไม่ได้เล่นคนเดียวอ่ะช่วงนี้มันก็นั่งเล่นกันหลายคนไงแล้วแบบเพลินๆเสียวๆนะแล้วเป็นไงอะพี่บวงนอกจากชีวิตเล่นเกมอะเป็นยังไงอะโดยรวมอาทิตย์นี้ก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ผมได้มีไปอาคารอนาคตใหม่ เฮ้ยก็เป็นตึกพักของปัจจุบันเป็นพักประชาชนใช่ไหมโดนซื้อตัวไปแล้วเหรอพี่บวงไม่ได้โดนซื้อตัวทำไมอะก็คือเอ่อคือปกติอะพรรคการเมืองเขาก็จะมีแบบว่าคิดนโยบายนู่นนี่นั่นอยู่แล้วใช่ป่ะเพื่อแบบหาเสียงเพื่อแบบว่าสร้างฐานเสียงอะไรเงี้ยนะแล้วก็เขาก็มีนโยบายหนึ่งเป็นนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาอุตสาหกรรมเกมเขาก็อยากจะได้ฟีดแบ็กอยากจะได้ความคิดเห็นของคนในอุตสาหกรรมเขาก็เลยแบบว่าทวนมาผ่านทางสังกัดเกมก็เลยแบบว่าได้มีโอกาสไปพูดคุยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็พูดถึงว่าเขามีนโยบายยังไงบ้างเพื่อที่จะพัฒนาให้วงการเกมมันพัฒนาไปมีสนใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกมนะแล้วเป็นไงการไปเจอมีใครไปบ้างแล้วแบบมีเนื้อหารายละเอียดอะไรไงที่พอจะแชร์ได้บ้างก็ถ้าฝั่งของคนที่เป็นคนในอุตสาหกรรมเกมนะที่เขาชวนไปนะก็มีผมใช่ไหมมีไนท์นะแล้วก็มีคนจากแฮชแท็กมีคนจากบริษัทเมดไวรัลแล้วก็เป็นแอดออฟก็เป็นสตรีมเมอร์แล้วก็เป็นคนที่ทำสังกัดด้วยคล้ายๆกับสังกัดแฮชแท็กเลยก็คือชื่อสังกัดว่า Alternate F4 or F4 ประมาณนี้ที่ไปในฝั่งของคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะส่วนฝั่งของทางพรรคประชาชนก็จะมีเป็นอาสาสมัครที่เขามานั่งจดสรุปให้2 คนอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีผมเข้าใจว่ามีสสคนหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งไม่ใช่สสแต่ว่าเป็นคนที่เป็นสมาชิกพรรคแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าคอยช่วยคิดนโยบายว่าแบบจะพัฒนานโยบายด้านไหนนโยบายมันต้องครอบคลุมอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วโปรเซสก็คือจริงๆนโยบายเขามีอยู่ในเว็บอยู่แล้วไปเข้าไปดูได้เลยนโยบายเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกมเขาจะมีอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็อธิบายนะเขาบอกว่าคือจริงๆแล้วคนในพรรคก็ไม่ได้มีคนที่แบบว่าอยู่ในอุตสาหกรรมเกมทำงานแล้วก็สร้างรายได้เลี้ยงชีพจากในอุตสาหกรรมเกมหรอกเพราะฉะนั้นเวลาเขาสร้างนโยบายเขาก็จะเดานึกออกใช่ไหมเขาก็จะเดาว่าคนในอุตสาหกรรมต้องการอะไรแต่ว่าสุดท้ายพอเดาเสร็จปุ๊บเขาก็อยากจะหาเรียกว่าคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมจริงๆที่รู้จริงๆว่าเพนพอยต์ในอุตสาหกรรมคืออะไรมาคุยกันประมาณเนี้ยว่าไอ้ที่เขาเดามามันถูกไหมแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องอะไรตกหล่นเนี่ยคือเราควรจะแบบใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอะไรประมาณนี้แล้วที่ฝั่งผู้เสนอไปเนี่ยเขามีเสนออะไรบ้างที่น่าสนใจที่คิดว่าไอ้เชี่ยอุตสาหกรรมเกมเมืองไทยเรามันพัฒนาได้อีกถ้าที่พี่บวกนั่งฟังประชุมพี่บวกนั่งฟังประชุมมั้ยเนี่ยก็นั่งฟังคือเขาก็แบ่งดีนะเขาก็มองว่าอุตสาหกรรมเกมเนี่ยมันแบ่งออกเป็น4 ส่วนใช่ไหมก็คือส่วนของเขาใช้คำว่า publisher คือเป็นบริษัทที่เน้นขายเกมทำเกมไม่ใช่ทำเกมนะขายเกมก็คือคนอื่นอาจจะทำเกมแต่ว่า publisher เนี่ยเป็นเหมือนกับคนขายถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆคือนึกภาพหนังสือพี่บิ๊กคนเขียนหนังสือคนแต่งหนังสือก็คนหนึ่งส่วนลงพิมพ์เอามาพิมพ์ขายมันก็อีกธุรกิจหนึ่งโอเคเข้าใจแล้ว publisher คือเอาเกมที่มีคนพัฒนาแล้วมาขายก็คือเรียกว่าเป็นคนทำการตลาดให้แล้วก็อันนี้คือขาแรกขาที่2ก็คือจะเป็น developer ก็คือเป็นคนผลิตเกมแหละใช่ไหมซึ่ง developer มันก็จะประกอบไปด้วยหลายอย่างคนเขียนโค้ด
คนแบบออกแบบภาพ คนแบบว่าแต่งเนื้อเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นก็ประกอบเป็น developer แล้วก็ส่วนที่3ของธุรกิจเกมก็คือ e-sport การแข่งขั ก็ น คือ e-sport ทุกอย่างการแข่งขันทั้งนักแข่ง production producer อะไรก็ตามคนจัดงานนู่นนี่นั่นรวมอยู่ในขาของ e-sport ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นขาของสตรีมเมอร์อินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างนี้ การจัดอีเวนต์ก็คือเขามองเป็น4อย่างซึ่งผมว่ามันก็มองค่อนข้างครอบคลุมนะแบ่งออกมาได้ดี แล้วก็เขาก็มีพูดถึงตัวเลขหลายๆตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะว่ามันถ้ามองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคือไทยเนี่ยตัวเลขหลายๆอย่างมันดีมากๆมันเยอะมากๆเรียกว่าเป็นประเทศที่ในด้านของเกมมันมี potential ในการที่จะแบบดันให้ไประดับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะก็คุยกันหลายเรื่องแล้วก็ผมก็บอกว่าคือจริงๆแล้วถ้าจะให้พูดกันตามตรงให้วิเคราะห์กันตามตรงคือขาแรกกับขาที่4มันไม่มีทางไปเทียบระดับโลกได้หรอกก็คือ Publisher กับ Streamer เพราะว่า Publisher เนี่ยมันเป็นฝั่งที่เป็นธุรกิจจ๋ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องของpassion หรือว่าความสามารถเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าไปแข่งธุรกิจกับระดับโลกคือบริษัทไทยมันแพ้เรื่องสายป่านมันแพ้เรื่องเงินอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องทุนอันนี้คืออย่างหนึ่งที่ผมมองว่าขาแรกน่าจะไปแข่งระดับโลกไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่านโยบายไม่ควรมีคือควรมีเพื่อให้คนในประเทศสามารถทำธุรกิจในธุรกิจนี้ได้ราบรื่นขึ้นเข้าใจใช่ไหมส่วนขาที่4หรือขาสตรีมเมอร์ก็เหมือนกันคือจะดันให้สตรีมเมอร์ไประดับโลกก็ยากเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเพราะฉะนั้นจะให้ไปเทียบกับระดับโลกก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็ควรมีนโยบายที่จะทำการเรียกว่า facilitate หรือว่าทำให้คนในธุรกิจนี้เขาทำงานได้ราบรื่นขึ้นหรือว่าให้คนที่อยากจะเข้ามาทำงานในธุรกิจนี้เข้ามาทำงานได้สะดวกขึ้นอะไรแบบนี้แต่ผมคิดว่าคือฝั่ง developer กับฝั่ง e-sport เราผลักดันให้ไปถึงระดับโลกได้ถ้าสมมุติจะผลักดันจริงๆเพราะว่าผมมองว่าใช่ผมมองว่า developer มันเป็นเหมือนงานศิลปะมันเหมือนเราจะปั้นศิลปินคือศิลปินมันขึ้นอยู่กับความสามารถของคนมันขึ้นอยู่กับความเข้าถึงจิตวิญญาณเอาอย่างนี้แล้วกันนึกออกใช่ไหมที่จะแบบว่าไปถึงระดับโลกได้มันไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีไงผมคิดว่าเราสามารถสร้างนโยบายที่เราเอื้อให้แบบว่าประเทศเราสามารถผลิตคนแบบนี้ขึ้นมาได้หรือว่าทางฝั่งของ e-sport เนี่ยคือเราก็สามารถทำนโยบายให้มันมีการผลักดันให้เกิดนักกีฬาระดับโลกขึ้นมาได้นี่ทำได้ใช่ก็คุยกันแล้วพี่บวงส่วนตัวพี่บวงเสนออะไรไปบ้างก็คือผมคิดว่าที่เป็นไปได้มากที่สุดคืออย่างที่3แหละก็คือนักกีฬา e-sport ผมก็บอกว่าคือก็ฟังเขาพูดนะแล้วผมรู้สึกว่ามันตกหล่นไปอย่างนึงผมก็เลยแบบว่าเสริมเข้าไปคือผมมองว่าสิ่งที่ประเทศไทยขาดคือการที่เราทำให้นักกีฬา e-sport เป็นเหมือน national hero เชี่ยคือผมมองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญการที่ถ้าสมมุติว่าคนในวงการมันมีคนหนึ่งที่มันแบบว่าขึ้นมาเป็นเหมือนไอดอลมันก็เป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจให้เด็กๆมันได้อยากแบบว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมานึกออกใช่ไหมคือถ้าจะให้นึกภาพก็คือเฟเกอร์ของประเทศเกาหลีอันนี้ชัดเจนไปอยู่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปทุกที่คือผมมองว่าถ้าสมมุติแบบเราทำทุกอย่างเพื่อได้ปั้นคนขึ้นมาแล้วแต่พอเขาแบบไปแข่งขันแล้วเขาได้แชมป์แล้วแบบไม่มีใครรู้เรื่องราวของเขาในประเทศซึ่งจริงๆในประเทศมันมีเรื่องราวแบบนี้เยอะมันไม่ใช่แค่ใน e-sport อย่างเดียวนะในกีฬาปกติก็มีเยอะคืออย่าว่าแต่จะไปเชิดชูให้เขาเป็น national hero เลยจะจ่ายเงินเดือนนักกีฬาให้ ไม่ยังแดกกันเลยนี่ไงก็ใช่ไงคุยเรื่องแดกเงินกันเยอะแต่ว่าพูดตามตรงว่าก็ไม่อยากพูดชื่อก็คืออุตสาหกรรมกีฬาที่มันอยู่ยงคงกระพันอยู่มานานแล้วก็มีฐานลูกค้าเยอะเนี่ยไอ้ชื่อยังดันยากเลยพี่บวกโอ้โหแล้วส่วนเกมมันก็ไม่ได้หลุดออกจากสโคปของหน่วยงานรัฐที่จะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมันก็เหมือนกับว่ามันไปติดปัญหาเดิมอย่างเงี้ยพี่บวง หรือยังไงก็จริงๆแล้วไม่รู้ว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้หรืออะไรควรพูดหรือไม่ควรพูดแต่ว่า
ก็คุยกันเรื่องปัญหาคอร์รัปชันปัญหาเรื่องการโกงกิน แล้วก็ปัญหาที่ว่าทำไมทุกๆอย่างมันพัฒนาไปได้ช้าจังค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คนของทางพรรคประชาชนพูดผมจะเชื่อได้100%หรือเปล่านึกออกไหมถึงแม้ว่ามันจะใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมก็ได้เคยได้ยินมาจากคนอื่นด้วยเหมือนกัน แล้วก็ได้เคยประสบพบเจอมากับตัวเองด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดมันเป็นความจริง100%นะ คือ ก็พยายามฟังหูไว้หู ถ้าเกิดว่าให้ผมลองแบบเดาจากคนวงนอกเนี่ยหนึ่งในปัญหาแน่นอนว่าเราไม่สามารถ put the right man into the right job ได้ มันยังมีคนจำนวนมากที่ไปนั่งอยู่หัวอยู่ตามอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เขาไม่ได้เป็นคนสายนั้นไม่ได้เป็นคนที่ต้องการผลักดัน แต่เป็นคนจากที่ไหนก็ไม่รู้ลูกเต้าหลานใครเส้นใครไม่รู้มานั่ง แล้วก็ทำไปแบบว่า อันนี้ใช่ไหมอันนี้หนึ่งในนั้น คืออันนี้ผมก็ถามเขาตรงๆเลยบอกว่า ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลไอ้นโยบายพวกนี้มันจะยังได้ไปต่อเหรอเขาก็ถือว่าตอบตรงนะเขาก็บอกว่าก็พูดตรงๆว่าถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลโอกาสที่ไอ้นโยบายพวกนี้มันจะถูกผลักดันมันก็น้อยทำอะไรได้ยากแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เตรียมตัวอย่างไรเขาก็เก็บข้อมูลไงเขาต้องใช่แต่เขาพูดตรงๆเลยคนที่เป็นสสเขาบอกว่าก็โอกาสน้อยโหโอกาสน้อยในสมัยนี้ แต่ว่าสมัยหน้ายังไม่แน่นะฮะแล้วก็มันไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วคือผมก็ถามเขาว่าแล้วคิดว่ามันมีวิธีไหนที่พอจะเพิ่มโอกาสได้บ้างเขาบอกว่าเขาพูดตรงๆเลยนะคือดูจากตัวเลขเนี่ยโหวตเตอร์รุ่นใหม่ก็คือเด็กรุ่นใหม่ไม่ไปใช้สิทธิ์เสียงกันเยอะ ก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามีมุมมองที่ว่าหมดหวังกับประเทศแล้วมีมุมมองที่ว่าประเทศพัฒนาไม่ได้แล้วคือเขาสิ้นหวังแล้วเขาก็คิดว่ามันโหวตไปก็ไม่มีประโยชน์ไปเลือกตั้งก็ไม่มีประโยชน์ไอ้เชี่ยซึ่งอันนี้ผมพูดตรงๆนะสำหรับใครที่คิดอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าได้ยินได้ฟังนี่ผมพูดอยู่นะผมพูดตรงๆว่าผมเนี่ยก็มีมุมมองบางมุมนะที่คิดว่ามันค่อนข้างสิ้นหวังโอกาสที่จะพัฒนามันค่อนข้างริบหรี่ผมมองมุมนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ไปโหวตมันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ไปเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไปเลือกตั้งแล้วผมจะไม่บอกว่าให้คุณไปเลือกพรรคไหนไปเลือกพรรคอะไรแต่ผมแค่อยากจะชวนให้คุณไปเลือกตั้งขอให้คุณได้ใช้สิทธิ์ว่าคือต่อให้คุณจะหมดหวังยังไงเนี่ยอันนี้พูดกันแบบคิดง่ายๆเลยต่อให้คุณจะหมดหวังยังไงการที่คุณแค่เดินเข้าไปในคูหาแล้วกากบาทแม่งเป็นสิ่งที่มันไม่ต้องใช้พลังงานชีวิตเลยมันแค่คุณเดินไปแล้วคุณก็กาแล้วคุณก็กลับบ้านคุณทำแค่นั้นถูกปะใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ฟังแล้วก็จำกันหน่อยนะครับขอร้องเพราะว่ารอบนี้เนี่ยคือมันเรียกว่าเป็นความหัวควยของ คนบางคนหรือหน่วยงานบางหน่วยงานก็ไม่รู้ก็คือเขาถ้าคุณเข้าไปในคูหาแล้วคุณจะไปเลือกตั้งเนี่ยเขาจะให้บัตรคุณมา2 ใบก่อนมันจะเป็นบัตรที่เอาไว้เลือกสสกับพรรคใช่ปะใช่ แล้วพอคุณเลือกเสร็จคุณต้องเอาไปยื่นแล้วเอาใบอีกใบหนึ่งมาเป็นใบที่จะโหวตหรือเลือกว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็คือการทำประชามติใช่ซึ่งอย่างที่ผมบอกผมไม่รู้ว่ามันเป็นความหัวควยของใครที่ทำให้วิธีการมันซับซ้อนและมันยุ่งยากใช่ก็สักคนก็ต้องพูดตามตรงว่ามันเป็นความเหี้ยของคนที่มันแบบว่าพยายามทุกวิถีทางให้ทำให้มันยุ่งยากทำให้คนแม่งเหนื่อยซึ่งมันไม่อยากจะอธิบายเยอะมันรวมเข้ามาเป็นคำเดียวก็คือเป็นพวกคนหัวควยพวกเนี้ยหัวเหมือนควยนะก็อย่าไปท้อกับคนหัวควยนะฮะมันใช้เทคนิคอะไรเราก็สู้กับแม่งไปสัตว์ไอ้หมักเอ้ยวุดใช่คือผมอยากจะบอกว่าอย่าสิ้นหวังมันเหมือนตอนนี้คือคุณโดนมัดมือมัดเท้าแล้วแบบถลกกางเกงในออกมาแล้วโหแล้วมันแบบว่ามันเอาน้ำลายมาลูบรูตูดคุณแล้วโอ้โหคือก่อนที่หัวควยของมันจะได้เข้ามาในรูตูดของคุณผมว่ายังไงมันก็
ทุกคนมันก็ต้องเขมิบตูดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่บางคนเขาบอกว่า แต่มันดันมา4 ปี5 ปีแล้วพี่บวงแม่งดันไม่หยุดเลยบางทีเราก็ต้องปล่อยต้องคลายกล้ามเนื้อบ้างมันแบบมันเหนื่อยพี่บวงบาง มัน ค ก็ น ต้องเขมิบอีกนิดนึงอ่ะ สู้เหรอเขาบีบสู้ไว้เหรอแบบจ้าอย่างเงี้ยเหรอสู้ มันโอ้โหมันปล่อยไม่ได้หรอก ร้องนะแบบว่าส่งเสียงร้องคือ อย่าหมดหวังที่จะเอาตัวรอดเชื่อเลย ผมว่าผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบนะ อ่ะ ค่อนข้างมองโลกในแง่ลบมากๆแต่ผมก็ยังไปเลือกตั้งนะแล้วผมก็อย่างที่บอกผม อยากจะเชิญชวนนะ ให้คนไปเลือกตั้ง แต่ไม่จำเป็นต้องเลือกแบบผมหรอก ไม่จำเป็นต้องมีความคิดแบบผมหรอก ก็ถือว่าอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยไง ไปรับผิดชอบกับสิ่งที่เราควรจะทำเพื่อส่วนรวม อันนี้พี่บวงโอ้โหวันนี้มาแบบตึงๆตังๆอันนี้เราก็ใกล้แล้วอีกประมาณแค่ไม่ถึง20 วันนะจะถึงวันเลือกตั้งใหญ่แล้ว ก็เรียกว่าเชิญชวนให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากๆชวนเพื่อนชวนน้องอย่าไปหมดหวังเหมือนพี่บวงนึกภาพขมิบเก่งไว้เก่งแล้วก็ร้องคือ อย่าให้มันเข้ามา อย่าให้มันเข้ามาในร่างกายเราประมาณนี้ คือพี่บวงจะอ่านอะไรหน้าโอ้มีคนแบบว่ากดเมมเบอร์กันมาหลายคนเลยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากฮะคุณ Special Week บอกว่าถ้าพี่บิ๊กพี่บวงได้เป็นนายกจะทำอะไรได้1 อย่างครับแก้อะไรดีอันดับแรกโอ้โหคำถามน่าสนใจนะให้พี่บวงก่อนเลยผมขอคิดก่อนคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินเขาพูดในวันนั้นนะแต่ผมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้ย้ำว่าไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าเป็นไงเขาบอกว่าคือประเทศไทยเนี่ยดีอย่างยังไงประเทศไทยเนี่ยระบบราชการเนี่ยทำงานแบบท็อปดาวคือถ้าหัวพูดอะไรส่วนใหญ่แล้วด้านล่างจะทำตามเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราได้ขึ้นไปมีอำนาจแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราจะแก้ระบบเราจะเรื่องแบบการคอร์รัปชันใต้โต๊ะอะไรเนี่ยจะไม่เอาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือด้านล่างก็จะทำตามแต่นี่ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นนายกบวกผมก็คงแค่อยากจะแบบว่าปรับเปลี่ยนระบบว่ามันแบบมันควรจะเอาออกได้แล้วไอ้การคอร์รัปชันไอ้การใต้โต๊ะมันเป็นสิ่งที่มันเหมือนแบบมันเหมือนน้ำมันเก่าๆในเครื่องยนต์ที่มันไม่ได้หล่อลื่นแล้วแต่มันขัดให้ทุกอย่างมันไม่ขยับขยื่นไอ้ระบบการคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยเปรียบเทียบดีจังวะพี่บวงพี่บวงคิดว่าพี่บวงเข้าไปเป็นนายกพี่บวงจะสามารถสู้กับแรงคอร์รัปชันหรือสิ่งที่มันจะมาพยายามปักหลังให้พี่บวงอยู่รอบทิศเป็นสิ่งที่คนข้างนอกไม่รู้แต่คนในตำแหน่งก็ต้องพบเจอไหมคือแน่นอนว่าการขึ้นไปอยู่ในจุดนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามึงเดี๋ยวต้องพี่บวงว่าพี่บวงไหวไหมหรือว่าพี่บวงชกหมดทุกทิศผมว่าก็คือเอาตรงๆนะถ้าสมมุติว่าจับพระจับผูแล้วได้ขึ้นไปเป็นนายกคือเตรียมตัวไม่คุกก็โดนเอ็กไซล์จริงเหรอพี่บวงถ้ามีความคิดว่าจะแบบอันนี้ผมก็อย่างที่ผมบอกผมเป็นคนมองโลกในแง่ลบถ้ามีความคิดว่าจะปรับเปลี่ยนระบบแล้วก็จะล้างคอร์รัปชันจริงๆผมว่าถ้าไม่3 อย่างไม่คุกก็โดนเอ็กไซล์ไม่ก็ตายโดนตักกระเจียวนี่ไงผมเลยถึงถามไงว่านายกบวงสู้เปล่าคือถ้าสมมุติอันนี้พูดแบบตีต่างว่าถ้าผมได้ไปอยู่ในโพสิชันของการเป็นนายกจริงๆคือผมทำใจมาแล้วว่าโอเคกูจะลองดูสักตั้งแบบว่าอย่างมากก็ตายหรอวะอะไรเงี้ยปลดเลือกนะฮะก็ต้องทำใช่เท่าว่าแต่ผมรู้ตัวไงว่าถ้าสมมุติว่าไปในเส้นทางนั้นมันก็คือหาเหาใส่หัวในมุมนึงนะแต่เนี่ยผมก็ถือว่าสู้คกนะคนที่แบบเข้าไปด้วยใจอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ประเทศชาติมันดีขึ้นจริงก็ถือว่าเขาเสียสละนะพูดตามตรงโอ้โหมันคนละขั้วนะพี่บวงคนที่มันเข้าไปในการเมืองคนกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปเนี่ยไม่ไปสนเหี้ยอะไรเลยคือกูทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ามันจะหน้าด้านขนาดไหนกูก็จะทำแล้วกูก็จะยืนอยู่อย่างเงี้ยเพียงเพื่อจะคงไว้ซึ่งผลประโยชน์แล้วก็ระบบเดิมกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปแบบว่ามึงต้องเข้าไปต้านระบบเดิมแล้วมึงพร้อมที่จะเสียทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตมึงมีเหี้ยอะไรมึงโดนขุดออกมาเละเทะแบบทำผิดนิดหน่อยมึงโดนมันเป็นพลังงานที่ใช้กันคนละขั้วมากๆเลยคน2 กลุ่มที่มันเข้าไปในการเมืองการที่เราได้ยินประโยคบ่อยๆว่านักการเมืองมันก็เหี้ยหมดแหละนักการเมืองแม่งชั่วแม่งไม่ได้ทำหาอะไรนักการเมืองไม่ได้ไปยืนอยู่ที่ชายแดนเนี่ย
มัน อืม อาจจะใช้ได้กับในยุคเก่าๆนะแต่ว่าผมก็เห็นความตั้งใจดีของคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะหลากหลายพรรคแหละ มันไม่ได้มีแค่พรรคเดียวหรอกแต่ว่าโอเคมันอาจจะมีพรรคประชาชนที่มันดูมีจำนวนที่เยอะหน่อย ที่พยายามจะสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ได้เข้าไปเพื่อหาผลประโยชน์จริงๆนะมันก็ผมก็เหมือนคิดเหมือนพี่บุ๋งอะไอ้เชี่ยผมทำไม่ได้ว่ะแต่ผมชื่นชม แล้วผมก็สนับสนุนคนที่เขาเอาตัวเองเข้าไปแลกขนาดเนี้ยมันเครียดนะเว้ยพี่บุ๋งกูไม่รู้ว่าอยู่กันไม่ได้ยังไงอย่างยกตัวอย่างน้องไอซ์ลักษณกเนี่ยไอเชี่ยตอนนี้ อืม ก็คือเรียกว่าโอเค เป็นที่ฮือฮาได้รับกระแสนะ แต่น้องเขามีคดีอะไร112ปักหลังอยู่6 ปีพี่บุ๋มมึงคิดดูดิว่ามึงไม่รู้ว่ามึงจะติดคุก6 ปีเมื่อไหร่แม่งเป็นเรื่องที่เครียดมากเว้ยสำหรับกูอืม ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย ก็เฮ้ยหวังว่า ผมหวังว่าประชาชนทุกคนจะอดทน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่ผมมีความหวังผมพูดเลย ผมไม่ได้มองเนกาทีฟมาก แม้ผมจะเคยหมดหวังไปแล้ว ผมเคยหมดหวังไปแล้วนะพี่บวงความรู้สึกเนี้ยแบบไอ้เช็ดแม่กู อืม ช่างแม่งไร้สาระยังไงกูก็ออกมาอยู่อีกประเทศหนึ่งเนี่ยแต่ว่าพอเราสงบสติอารมณ์แล้วเราเข้ามาทบทวนกับความเป็นไปใหม่ เรามองประเทศเป็นเหมือนเนื้อเรื่องเป็นเหมือนประวัติศาสตร์อันนึงผมว่ามันมีความหวังเพียงแต่ว่ามันต้องใช้ความอดทนแล้วมันต้องใช้เวลาเหมือนเดิมพี่บวงหน้า ก็ น่าจะพูดเลย คือเรียกว่ามันก็นะเราก็ต้องสู้กันต่อไป อันนี้คุณชิมเทพนะฮะ112บอกว่าไม่รู้จะเลือกพรรคอะไรเดี๋ยวบ้าไปเลือกพี่เต้แม่งเลย555เป็นไงพี่บวง ผมว่าก่อนที่จะเปลี่ยนระบบปราบคอร์รัปชันน่ะ ก็คือต้องหาทางที่จะทำยังไงให้แม่งไม่มีคนแบบพี่เต้ขึ้นมาอีกอะ เอาตรงผมรู้สึกว่าคนแบบพี่เต้เป็นคนที่สร้างผลเสียต่อระบบเยอะมากนะ ยังไงพี่บวง คือมันมาในรูปแบบของความตลกและมีมไง อ่า มันเหมือนกับพี่บิ๊กกินของหวาน มันอร่อยแต่รู้ตัวอีกทีก็คือเป็นเบาหวานต้องตัดขา อาชีพพี่เต้คือของหวานเหรอ การนึกออกว่าในช่วงที่แบบว่าประเทศแม่งแบบไม่ไปไหนแล้วอะการมีพี่เต้มาทำให้คนส่วนหนึ่งคิดว่าแบบไอ้เชี่ยกูไปเลือกพี่เต้ดีกว่า อย่างน้อยก็ทำให้กูตลกได้พี่บิ๊กนึกออกปะ ก็มันก็เศร้าอะแต่ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดเป็นผมจะไม่เปลี่ยนเป็นน้ำตาล ผมจะเปลี่ยนเป็นตดที่มีขี้แพรมออกมาด้วย อันนี้คือในมุมผม มันทำให้คนตลก มันทำให้คนสนใจ แต่ว่ามันมันแย่กว่าน้ำตาลในระดับหนึ่งในมุมผม ซึ่งผมก็รู้ว่าพี่เต้เขาก็ไม่ใช่คนโง่เขาได้จบวิศวะมาหลายคนก็บอกพี่บวง คือมันหาเทคนิคอะไรไม่ได้แล้วอะมันก็ใช้เทคนิคนี้ แล้วเราก็เนี่ย ผมว่าที่เราทำได้เต็มที่พี่บวงคือเรามาพูดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมากสุดละพยายามจะย้ำเตือนนะน้องอย่าไปหมดหวังกับประเทศขนาดนั้นเลยเชี่ยเอ้ยมึงกาวอย่างอื่นไปเฮ้ยไอ้สัตว์อย่าไป ใช่ คือที่ผมใช้คำว่าผมจะหาทางไม่ให้มีคนแบบนี้เกิดขึ้นมาในมุมของพรรคการเมืองอีกเพราะว่าในมุมหนึ่งอ่ะผมก็ respect ผมก็ให้ความเคารพความคิดของแต่ละคนความคิดของแต่ละมุมนะ ก็คือเราก็ยังมองในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยไงเพราะว่าถ้าผมไม่มองในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยนะผมบอกเลยว่า ถ้าสมมุติว่ากูเป็นเผด็จการแล้วกูได้มีอำนาจอ่ะ กูจะจับพี่เต้กูจะไม่ฆ่าทิ้งอ่ะกูจะจับพี่เต้ใส่กรงอ่ะแล้วก็แขวนอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อยู่นั้นอ่ะแล้วก็แบบให้อาหารนิดๆหน่อยๆให้แบบพี่เต้ผอมอยู่นั้นอ่ะแล้วก็แบบว่าประกาศเลยว่าใครทำตัวแบบนี้อีกมึงก็ขึ้นไปอยู่กับพี่เต้ตรงนั้นอ่ะแล้วใส่เสื้อผ้าไหมหรือว่าล่อนจ้อนให้ใส่เสื้อผ้าแต่ว่าไม่ให้ถอดไม่ให้เปลี่ยนให้แม่งเน่าอยู่อย่างนั้นเหมือนชุดพี่บวงเชี่ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามองในมุมของความเป็นประชาธิปไตยก็คือใครอยากจะออกความคิดเห็นอะไรก็ออกใช่แต่คือบางทีแบบ
คือมันมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอ่ะพี่บิ๊กเข้าใจใช่ไหม เข้าใจกูเข้าใจกูมองมุมเดียวกับพี่บวกแหละ มันก็ต้องหาทางอะแหละว่าแบบไอ้เช่นในมุมของคนที่มีอำนาจมันจะทำยังไงให้มันไม่มีคนแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันมาลาน้ำไม่ให้มันมาถ่วงทุกคนอ่ะ อืม เออ ส่วนหนึ่ง ผม มัน คิด ก็ ว่า หลายๆคนก็บ่นเรื่องนี้ว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของจริยธรรมสื่อด้วย คือมันก็พูดยากนะพี่บอกว่าในมุมของสื่อสื่อมันก็ต้องมีวิจารณญาณในการเลือกขยายเรื่องไหมหรือว่ามันควรจะนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะไรนึกภาพออกไหมพี่บงไอ้เรื่องนี้มันก็ยากนะ คือบางทีมันไม่ใช่เรื่องของสื่อแล้วพี่บิ๊กเพราะว่าในปัจจุบันน่ะมึงไม่มีอำนาจสื่อมึงขอแค่มึงทำอะไรให้มันไวรัลอ่ะมันก็ไปได้ไง อืม คือพี่เต้แม่งไม่ต้องมีอำนาจสื่อไม่ต้องให้แสงอ่ะพี่เต้แม่งแค่หยิบมือถือขึ้นมาแล้วมันทำอะไรตลกแล้วมันดันเป็นไวรัลแล้วคนแม่งแชร์กันออกไปอ่ะ นึกออกใช่ปะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไงแต่อีกส่วนหนึ่งคือ ไอ้พวกเวทีดีเบตหรือปราศัยอะไรพวกเนี้ยก็คือมึงก็ไม่มีความจำเป็นแล้วต้องเชิญ เคยไปดีเบตปะวะ ไปล่าสุดดีเบตกับคุณสิริกัญญาพักส้มอ่ะคุยเรื่องไอ้เชี่ยป่าเปิดไปในพี่เต้เขาแบบมีนโยบายตั้งกระทรวงอวกาศแล้วก็สมรสกับไอ้เชี่ยเอเลี่ยนคุยอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่แล้วคือในดีเบตเขาก็พูดนโยบายของเขาอะนะ เขามี ไม่แบบว่าดีเบตเรื่องแบบไอ้นี่เหรอ เขา ที่มันเป็นปัญหา ในดีเบตเนี่ยเขาพยายามจะอยู่ในกรอบ แต่ว่าเขาก็มีเรียกเสียงคือฮาโดยการพูดถึงเรื่องของคุกอวกาศเอาไปขังที่อวกาศเลยอะไรประมาณนี้ มันก็แบบไอ้เชี่ยมันก็ก้ำกึ่งๆอ่ะคือมันได้เสียงฮามันได้ไวรัลพี่บวงแต่ไอ้เช็ดเม็ดมันทำไม่ได้อยู่แล้วไอ้หมายสัตว์มันก็จะเป็นทรงประมาณนั้น ไม่ใช่พี่เต้ แล้วช่วงนี้แม่งมีใครอีกอะที่แม่งไปลำดาบอะ โอ้โหเฮ้ยพี่บวงพูดดีๆนะเขาเข้มนะคนเนี้ยพูดไปแซวเขาเรื่องลำดาบเขาตาเขมึงกันนะล่าสุดเขาไปดีเบตนะพี่บวงไม่เห็นใช่ไหม ทำไมอะ เอาเดี๋ยวโอ้โหเราข้ามไปเยอะเลยแต่เอาเรื่องนี้เลยก็ได้เราเผื่อทางบ้านไม่เคยเห็นนะผมรีรันสักหนึ่งรอบนะเอานี้นี่เลยข่าวนี้เดี๋ยวขอบคุณคุณโคบูอีสนะฮะคำพูดพี่เต้เขาแม่งทำเหมือนการเมืองเป็นเรื่องเล่นๆน่ะใช่ก็นั่นแหละคือสิ่งที่พี่เต้ทำมันไม่ได้คิดอะไรยากหรอกนี่ฮะเดี๋ยวผมอ่านก่อนอันนี้คลิปจากไทยรัฐนะ เปิดคลิปเต็มสุดไวรัลรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจตนามสกุลน่าจะอะไรโทธนวณิกมั้งแคนดิเดตนายกพรรครักชาติ โชว์ลีลาลำดาบคู่ ถวายสมเด็จพระเจ้าตากนี่ ขุนเขาแปดสีถนนหนึ่งโลกธาตุอันจักรวาลรวมเป็นสหัสโลกธาตุหรือสหัสโลกธาตุรวมกัน ไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้ วิชาลับสามดาบ บริษัทโซโลเขาเนี่ยโรโนอา ไอ้โซโล ไอ้เจ็ดไปเอฟเป็นไง ไม่เดี๋ยวนะพี่บิ๊กเขาเป็นรองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เหรอ ใช่พี่บวง ดูถูกไม่ได้นะ ล่าสุดเนี่ยเขาไปดีเบตในช่องน่าจะเป็นของเดอะสแตนดาร์ดอันนี้ไม่รู้ผมไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดนะ นี่เขาไปดีเบต แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่เหมือนกับว่าอาจารย์เจตเนี่ยก็จี้ไปที่ว่าไอ้พักส้มเนี่ยมึงจะมาลดทอนทหารนะใครมึงจะมาลดทอนทหารเนี่ยรับรองว่าผมสู้ตายแน่นอนอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการแบบว่าจี้ไปที่ตัวบุคคลไปที่พฤติกรรมนิสัย แล้วคุณวิโรธพักส้มเนี่ยก็สวนอาจารย์เจตกลับไปว่า เนี่ยมึงก็ไปรอเรื่องที่อาจารย์เจตลำดาบ พอรอปุ๊บนะโอ้โหอาจารย์เจตแม่งจ้องตาเขมึงเลยแล้วก็บอกเฮ้ยคุณจะที่ผมไปทำคลิปเต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณจะล้อเรื่องนะผมไม่ว่านะแต่ถ้าคุณล้อเรื่องนี้นะผมบอกให้ว่าผมไม่ตลกด้วยนะคือทำท่าเหมือนแบบจะเข้าไปใส่อะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าคุณล้อผมอันนี้นะเหมือนกับคุณล้อบูรพกษัตริย์นะผมกำลังทำพิธีในการเรียกว่าอะไรอะสักการะบูรพกษัตริย์ก็เรียกว่าเกือบจะมีต่อยกันที่พิธีกรเดอะสแตนดาร์ดเข้ามาห้ามนี่ช็อตนี้ก็เป็นช็อตดังพี่บอกโหพี่บอกไม่เห็นเป็นไง บูรพกษัตริย์นี่หมายถึงใครอ่ะ ก็คือเขาไปลำถวายพระเจ้าตากสินไงพี่บวง พระเจ้าตาก พระเจ้าตากรู้จักพระเจ้าตากดังนะ เขาไปรำถวายพระเจ้าตากทำไมอ่ะ เอ้า เขาขอพรเหรอ ก็ขอให้ปกปักรักษาบ้านเมืองแล้วก็ให้สนับสนุนเขาเพราะเขาเนี่ยเป็นพรรครักชาติเขามา
ทำการเมืองในเพื่อต้องการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่จุดยืนเขาคือนโยบายอื่นมีเฮียอะไรไม่รู้อะแต่รู้แค่ว่าห้ามแตะ3 สิ่งนี้แล้วก็ห้ามแตะทหารอะไรประมาณเนี้ยจุดยืนเขาอะ เขาเป็นรองศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พี่บวงอย่าพูดไม่ครบ แต่ว่าเขาไปขอพรจากพระเจ้าตาก อ้าวทำไมเป็นศาสตราจารย์ไปขอพรกับพระเจ้าตากไม่ได้อะเป็นพิ แล้ว ธี เขาไม่รู้ประวัติศาสตร์หรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพระเจ้าตากอ่ะ อ้าวกูไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าแต่กูรู้ หรือเขาไม่ได้เจาะจงพระเจ้าตากเขาพูดถึงกับ เขา ก็กษัตริย์ทุกองค์ ก็คือที่เขาพูดอะคือปกป้องทุกอันอะแต่ว่าไอ้ที่ไปไหว้องค์นี้คือพระเจ้าตากก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะย้อนแย้งในตัวเองหรือเปล่า เป็นไงพี่บวง แล้วเขาไม่พอใจ ไม่พอใจที่สสวิโรจน์ไปพูดว่าอะไรไปลำเลิมอะไรเงี้ยผมไม่ทำลำแบบนั้นหรอกผมอะทำงานอะก็คนที่เป็นทหารนะเขาก็รู้กันดีว่าผมอะต้องการไปลดทอนทหาร หรือผมต้องการทำให้ทหารมันแข็งแรงขึ้น ผมไม่ต้องไปลำแบบอาจารย์หรอกเอาพอพูดยิ่งอาจารย์แม่งแล้วไอ้เชี่ยคือ มุมมองเรื่องนี้พี่โบมันแตกต่างกันมากนะ คนที่ถ้าคุณซัพพอร์ตทางฝั่งพรรคประชาชนคุณก็มองว่าอาจารย์วิโรจน์เขาก็อยู่ในจุดของเขาไม่เกินเส้น ควบคุมอารมณ์ได้ดี แต่ถ้าเกิดว่ามึงไปอ่านคอมเมนต์จากฝั่งคนที่อยู่ฝั่งอนุรักษ์เนี่ยที่ซัพพอร์ตอาจารย์เจตเนี่ยก็บอกโอ้โหเป็นไงไอ้วิโรจน์จ่อยเลยเด็เจออาจารย์จ้องไปมึงไม่กล้าหันมาสบตาเลยเด็เป็นไงไอ้ที่คือความคิดคนแบบมันมองเหตุการณ์เดียวกันมันก็มองกันเป็นคนละเรื่องอะนะ กูเห็นหมาบ้ากูก็คงไม่อยากไปจ้องตาหมาบ้าหรอก เฮ้ย กูเพื่อพยายามเดินเลี่ยงๆอ่ะ โหพี่บวงรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะ อ๋อ อ้าวคืออาทิตย์ก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่ได้พื้นที่สื่อไปเยอะเนี่ยคือพี่เต้แต่ผมต้องยอมเลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ยอาจารย์เจตนี่มาแรงมากนะผมก็เลยจะมาถามพี่บวงว่าเป็นไงฮะ ทำไมพี่บิ๊กอย่าเรียกเขาว่าอาจารย์เจตได้ไหมพี่บิ๊กเรียกแบบเจตหรือคุณเจตอะไรอย่างเงี้ย ได้ เรียกอาจารย์แล้วมันดูแบบ เรียกพี่เจตก็ได้พี่เจต เออ พี่บวงว่า ก็ให้เกียรตินะก็เรียกคุณเจต เรียกพี่เจตไง แต่ พี่ ผ เจต มว่าแบบเรียกอาจารย์เจตมันกระดากปากอ่ะ กระดาษค่อนข้างกระดากนิดนึงได้เรียกพี่เจตพี่บวงคิดว่า strategy เนี้ยในมุมของคนที่เป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วก็มาทำเงี้ยพี่บวงว่ามันเวิร์กไม่เวิร์กในมุมมองของการหาเสียงทางการเมืองครับ คือผมว่า ก็เขาก็เอาใจฐานเสียงเขาไง แต่ว่าจริงๆถ้าอยากจะเพิ่มผมก็ไม่รู้ว่าถ้าอยากจะเพิ่มฐานเสียงอ่ะเขาไม่เขาจะทำยังไง เพราะว่าถ้าเขาเปลี่ยนสแตนด์มันอาจจะเสียฐานเสียงเก่านึกออกใช่ปะสมมุติว่าตอนนี้เขามีเสียงอยู่100เสียงอันนี้ผมสมมุตินะถ้าเขาอยากจะเพิ่มเป็น110อ่ะมันต้องหาคนใหม่เข้ามาเติมแต่มันต้องไม่เสียคนเก่าด้วยไงเพราะถ้าสมมติเปลี่ยนสแตนด์แล้วเสียคนเก่าแล้วได้คนใหม่มามันก็อาจจะยังเป็น100เสียงหรือเสียงมันอาจจะลดผมก็เลยคิดว่ามันก็คงมีความเป็นไปได้ว่าเขาก็ต้องสแตนเขาก็ต้องเป็นแบบนี้เพื่อที่จะรักษาฐานเสียงเก่าเอาไว้ก่อนไอเสียงใหม่อย่าเพิ่งว่ากันคือถ้าเกิดว่าฐานเสียงเก่ามึงเป็นคนที่อยู่ฝั่งเขามึงเจอเขาลำไปมึงก็แบบยังไงละลายแบบโหอาเชียนักรบอย่างนี้เหรอมันก็รู้สึกแบบเขิมแบบมันจะช่วยเพิ่มจำนวนเสียงในฝั่งมึงเหรอวะหรือยังไงวะใช่มันก็เป็นแบบนั้นน่ะก็คือไปแย่งฐานเสียงกับกลุ่มคนที่แบบว่ามีสแตนแบบเดียวกันก็คือเป็นสแตนที่แบบรักชาติอ่ะใช่ไหมแต่รักชาติอาจจะมีฐานเสียงอยู่ล้านเสียงแล้วคนนี้มีสแตนนี้ก็คือต้องพยายามหาแสงเพื่อแย่งเสียงจากกลุ่มนี้แต่เขาก็คงไม่ได้จากกลุ่มอื่นกูค่อนข้างแปลกใจมากเลยนะกับพี่เจตเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นพี่เจตเขาเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ด้วยแล้วมันไม่ใช่แค่ไอ้เหี้ยมูฟลำดาบนี่มันมีก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีที่เขาอัดคลิปเต้นแบบเหมือนจะเต้นเหมือนให้แบบเข้าถึงวัยรุ่นแต่เต้นแบบไอ้เชี่ยคือกูชักว่าวสวยกว่ากูบอกเลยน่าดูกว่าเยอะพูดงี้ทีนี้กูก็มานั่งคิดบอกว่าชักว่าวสวยกว่าเต้นไม่ได้บอกว่าชักว่าวสวยกว่าลำดาบใช่กว่าที่เขาเต้นอย่าดูถูกเรื่องลำดาบไม่ได้ดูถูกเรื่องลำดาบอันนี้ผมชัดเจนพี่เจตสามารถดูได้ไม่มีจุดไหนฟ้องได้ผมไปนั่งคิดมาดีแล้วผมบอกเลยแต่ว่าคือผมไปนั่งคิดไว้พี่บวงว่าไอ้เหี้ยสเต็ปแบบเนี้ยเขาทำไปทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่เคยเห็นคนฝั่งอนุรักษ์ออกมาทำอะไรแบบนี้เลยแล้วปีเนี้ยมันมีทั้งพี่เต้ที่ออกมาทำอะไรแบบนี้แล้วก็มี
อีกหลายพรรคจำนวนมากที่ออกมาทำตัวเหมือนจะแบบน่ารักประมาณเนี้ยแล้วผมก็เลยคิดไปคิดมาเนี่ย ผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าเขาก๊อปปี้มาจากคุณเอกธนาธรช็อต ใช่เหรอ ช็อตที่คุณเอกธนาธรเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครติดตามคุณเอกธนาธรเนี่ยพี่เอกเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสจริงจังมากเวลาเขาพูดปาใส่ได้แม่งจะแบบคือเขิมมากแล้วมันเหมือนกับว่าคาแรคเตอร์เขามันมาเบรกตอนที่เขาเริ่มร้องเพลงอะพี่หวงพอเขาร้องเพลงปุ๊บอะมันก็เกิดความฮือฮาของสังคมไงคือสังคมมันเริ่มสับสนว่ามันมีมุมน่ารักมันมีมุมแบบว่าดูไม่เข้าท่าดูแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าในฝั่งอนุรักษ์มันก็คิดประมาณว่าแบบในเมื่อกูไม่สามารถเสนอนโยบายอะไรละกูเลยไปทางแบบ break character อย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะมาเป็นทรงนี้แน่เลย ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผมก็พอเข้าใจไง แต่ว่าถ้าเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วคิดนโยบายที่มันแบบ มันสร้างฐานเสียงไม่ได้อ่ะ มันก็ไม่รู้อ่ะ คืออย่างพี่เต้เนี่ย ผมเห็นแล้วผมก็ถอนหายใจนะ แต่ผมก็เข้าใจก็พี่เต้อ่ะ แต่แบบ คือถ้าสมมุติว่านำหน้าชื่อคุณคือรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แล้วคุณต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย มันก็ ผมก็ถอนหายใจอ่ะ ต่อให้ใจอีกรอบหนึ่งเหรอ คือในมุมผมนะ อันนี้ไม่เอาแบบมุกตลกหรืออะไรเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าวิจารณ์การเมืองแบบจริงจังนะ ไอเชี่ยเนี่ยคือสำหรับผมอะแม่งแย่กับฝั่งอนุรักษ์เอง มันเหมือนกับ ก็ ทุก ฝั่งอ ทุก นุรักษ์นิยมก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผมพูดแบบกลางๆว่าทุกกลุ่มทุกภาคการเมืองเนี่ยมันก็มีโหวตเตอร์ที่เขาเหมือน contribute ให้กับอุดมการณ์ตัวเองแล้วมันเป็นผลดีมันเป็นสิ่งที่ดี มันไม่ได้ไปรบกวนผู้อื่น มันไม่ได้ทำลายฐานเสียงตัวเอง แต่ทุกๆกลุ่มอ่ะมันก็จะมีคนกลุ่มเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะเป็นเสียงที่ส่งออกไปแล้ว คนในกลุ่มเราก็เองก็แบบว่าไอ้เชี่ยอย่างมึงเนี่ยช่วยเงียบๆหน่อยไอ้สัตว์มันไม่ได้ช่วยให้ภาพรวมของเราดูดีขึ้น แต่ว่าอย่างกรณีอาจารย์ในกรณีอย่างพี่เจตเนี่ยสำหรับกูอ่ะมันทำให้ฝั่งเขาดูแย่ขึ้น ในมุมกู กูไม่รู้สึกว่ามันทำให้ความแข็งแกร่งในการที่จะดึงคนกลางๆหรือคนในสแตนกลุ่มเดียวกันเนี่ย มันดึงมามากขึ้นได้เลย คือมันไม่ช่วยว่ะ ไอ้เชี่ยกูก็เลยนึกไม่ออกว่าเขามี strategy อะไรในหัว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นอกจากการเบรกคาแรคเตอร์ซึ่งมันอาจจะเข้าถึงคนได้มากขึ้นและทำให้เขาก็อย่างที่พี่บวงบอกเหมือนกับตอนที่ผมทำพอดแคสต์แรกๆพี่บวงคือผมจำได้เลยว่าช่วงประมาณ10 EP แรกอ่ะผมมาแนวแบบว่าวิชาการเลยนะบางคนเขาเรียกผมไอ้เนิร์ดเลยนะไอ้จมูกโตไอ้เนิร์ดอ่ะแต่ว่าพอเราเชิญพี่โอ๊กมาครั้งแรกเนี่ยและไอ้เหี้ยพี่โอ๊กมาเล่าเรื่องกับเจียวทีเขาบอกคาแรคเตอร์ผมมันเบรกปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะเรียกว่าไปจับกลุ่มลูกค้าอะไรได้มากขึ้นมันก็อาจจะมีส่วนตรงนี้อาจจะเป็นประมาณนี้ได้ไหมพี่บงก็เห็นภาพ ผมว่ามันน่าจะประมาณทรงนี้ว่ะเท่าที่ผมดูแต่ว่าสมมุติพี่บวงเดินไปที่คูหาแล้วมันมีคนมาไปเล่นแร่แปรธาตุแล้วไม่รู้อ่ะพี่บวงรับบัตรมาแล้วในบัตรกาของพี่บวงอ่ะแม่งมีแค่พี่เต้กับพี่เจต ช่องโหวตโนไม่มีให้ด้วยอ่ะพี่บวง กูว่ารูปควยใส่ทั้ง2 ช่องแล้วก็หย่อนบัตรเสีย บัตรเสียนะไอ้ชีพี่บวงทำบัตรเสียแต่อย่างน้อยยังไปเลือกนะยังไปเลือกใส่ทั้ง2 ช่องเลย แต่ว่ายังไปเลือกยังเข้าคูหา โอ้โหนี่เขาเรียกว่าคนไม่หมดหวังนะใช่ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วน้องๆโปรดดูเป็นเยี่ยงอย่าง คือเป็นสิทธิ์ของพี่บวงทำบัตรเสียก็ได้ คุณเซซิลวีคโดเนทมาอีก$100บอกว่า แล้วคิดยังไงกับที่เจตให้เราสู้ตายทั้งประเทศแบบบางระจันใครไม่เอาให้ย้ายประเทศพี่บวงเห็นไหมก็อยากจะย้ายอยู่แต่ก็ไม่มีตังค์ย้ายอะ ทำไมต้องเอากูไปตายด้วยวะเอ้าเชี่ยพี่บวงไม่รักชาติเหรอไม่รักชาติมึงออกไปจากแผ่นดินไทยกูบอกเลยถ้าพี่เจเขาจะพูดแบบนี้ผมพร้อมสู้นะถ้าสมมุติว่าแบบว่าประเทศไทยมันมีสงครามแล้วแบบว่าผมต้องไปเป็นทหารน่ะผมพร้อมจะไปแต่มันไม่ได้ไปในไอเดียที่ว่ากูจะไปตายไอศาสตร์มึงเป็นใครบอกว่าให้ตายทั้งประเทศอ่ะเขาเปรียบเปยถึงว่า
ต่อให้อเมริกาหรือจีนบุกอ่ะต่อให้เราแพ้ แต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะคือคนไทยต้องสู้จนหยดสุด นี่ ท้าย มัน เรา สมัยไหนแล้วมันไม่มีเจรจาได้เหรอมึงรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นึกว่าเขาจะยิงนิวเคลียร์มาเหรอ อ่า ไอ้เชี่ยกูพูดตามตรงว่าถ้ากูเป็นอเมริกาจะยิงนิวเคลียร์มาไทยกูคิดแล้วคิดอีกคุ้มปะวะ เปลืองนิวเคลียร์เหรอ เรื่องตังค์อะ เก็บไว้ตีกะหรี่ดีกว่านะ มึงเจรจาไม่ได้เหรอมันต้องตายกันทั้งประเทศเลยเหรอเนี่ย ก็คือเรียกว่าเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ที่หมดมุกหมดพุงหมดไส้และเฮียไม่รู้จะทำเฮียอะไรก็เน้นแบบเน้นคลั่งชาติเน้นรักชาติไว้ก่อน ซึ่งสำหรับกูอะเนี่ยมันเลยเป็นปัญหาไงเพราะว่ากูรู้สึกว่า สมดุลทางการเมืองของซ้ายและขวาในเมืองไทยอ่ะมันคุณภาพมันต่างกันมากมันเหมือนกับไอ้เฮียคลิปคุณป้าที่โทรไปปรึกษาอาจารย์มีนะเรื่องเฮียผีเข้าบ้านมากเลยมันทำไมมันถึงไม่หาคนฝั่งนั้นนะที่มันพูดจารู้เรื่องอ่ะไอ้เชี่ยแล้วทำอะไรที่มันเป็นรูปเป็นอันก็ได้มาให้มันดูแบบไอ้เฮียคนฟังแม่งแบบชั่งน้ำหนักหน่อยแม่งแบบว่าเหมือนกับว่าพอมึงหมดมุกแล้วมึงก็ถอดกระเจียวโชว์แล้วว่ามันเป็นทรงประมาณนั้นนะพี่มอง ไม่คือสิ่งที่มันแบบว่าทำให้หน้าปวดหัวที่สุดก็คือมันมีคนสนับสนุนที่แบบว่าโอ้โหเนี่ยอาจารย์เจตแม่งของจริงว่ะมันสนับสนุนให้แบบว่าใช้ความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแบบเกือบโดนต่อยแล้วหน้าซีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นน่ะ มันคือแบบ เนี่ยมันไม่ได้มีหลักความเป็นประชาธิปไตยในใจของคนส่วนใหญ่จริงๆไง ใช่ก็ คนส่วนใหญ่แม่งคิดแค่ว่าแบบไอ้เชี่ยเนี่ยมึงเห็นต่างมึงแบบไม่ได้อยู่ฝั่งกูก็พร้อมจะทำนู่นทำนี่อะมันไม่ได้มีความคิดที่จะเปิดรับมุมมองใหม่ๆอะ ก็อย่าลืมนะฮะพี่บวงใจความสำคัญของทั้งหมดนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรโปรดอย่าหมดหวังและออกไปเลือกตั้ง อันนี้คือที่พี่บวงจะเสนอใช่ ขอผมพี่บวงจะเติมอะไรเรื่องของพี่เจดอีกไหม ก็ไม่รู้จะเติมอะไรแล้วอ่ะ งั้นผมขอ ว่าล้นขนาดนั้น โลดไม่ใช่หนักสัตว์ขออนุญาตกลับไปที่เรื่องเกมนิดนึงนะ ผมจะมาอัปเดตนิดนึงคือ เราก็คุยเรื่องของ developer เนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างว้าวในอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมา คือผมไม่รู้พี่โบเห็นหรือเปล่าแต่ว่าผมได้มีโอกาสไปเล่นเกมที่มีคนทางบ้านแนะนำมา แล้วผมก็ตกใจ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งชื่อเกมว่า Dispatch เป็นเกมซูเปอร์ฮีโร่แล้วคือผมก็ไม่รู้ว่าไอเกมเนี้ยมีทีมงานนักออกแบบเมืองไทยเป็นทีมแบบว่าหลาย10 ชีวิตเลยพี่บวงที่ไปทำแล้วทำเป็นพอชั่นใหญ่ของเกมด้วยชื่อว่า Igloo Studio โอ้แล้วตอนที่ผมเล่น Dispatch ผมก็ไม่รู้ว่าหนึ่งในทีมงานเขามาดูผมเล่นด้วยเขาก็เหมือนก็มาดูว่าแบบ reaction เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เพิ่งได้ทราบว่าเนี่ยอย่างเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมโคตรว้าวเลยว่าผมเล่นเกมไปเกือบจะจบแล้วผมไม่ทราบเลยว่าคุณภาพงานออกมาแบบเนี้ยมันนึกว่าเป็นสไตล์แบบ Marvel Level เลยพี่บวงแต่ว่าพอเกมจบปุ๊บมันมีรันไอเครดิตสุดท้ายชื่อคนไทยไม่เคยเป็นตับเลยกูโหเชี่ยนี่ไงเดเวลลอปเปอร์เมืองไทยไม่ธรรมดานะแต่มันได้รับการสนับสนุนนะอันนี้เป็นเกมหนึ่งที่สนุกดีแล้วก็คืนเครงเพลิดเพลินดีมีเสียวๆเล็กน้อยนะฮะคือผมถ้าใครอยากไปกดดูเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงแรกผมอาจจะมีติดเซ็นเซอร์ไว้แต่ว่าพอผมรู้ว่า YouTube มันไม่ห้ามผมก็เลยเอาเซ็นเซอร์ออกก็แบบมีเห็นแบบเสียวๆบ้างให้พวงเซลล์นี่คือขนาดไหนแบบสปอยได้ไหมเห็นหัวนมสวยเห็นหัวนมเฉยเห็นหัวนมแล้วก็เห็นกระดอเล็กน้อยส่วนไหนของกระดอทั้งพวงเลยกลางลำหรือว่าหัวโคนถึงหัวแต่ว่าเป็นพวงเลยแต่ว่ามันจะแบบว่ามันเป็นฉากแอคชั่นแล้วมันก็สายไปสายมามันก็จะเห็นแบบแวบๆผ่านในประมาณนี้ถ้าพี่บวกสนใจไปดูกระดอก็เข้าไปกดดูได้ใน Dispatch นะอันนี้คือเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นในอาทิตย์นี้แล้วก็อยากมาชื่นชมอีกเหมือนกันก็คือเกมที่ชื่อว่า Detention เป็นเกมเก่าพี่บวกเคยได้ยินไหมเกมนี้ไม่เคยได้ยินฮะเกมเกี่ยวกับอะไร Detention เป็นเกม 2D ที่ทำโดยบริษัทไต้หวันแต่ว่านี่เกมมันเก่าแล้วปี 2017
เป็นเกม อืม ที่จำลองสถานการณ์โรงเรียนในสมัย White Terror โอ้ และคือแบบว่า ช่วงที่แบบว่าต่อสู้ ไอ้ช่วงที่รัฐบาลก๊กมินตั๋งแม่งกดขี่คนเป็นหมูเป็นหมา แล้วเขาจะเหมือนกับว่าให้มึงเห็นดีเทลไปเรื่อยๆว่าโรงเรียนอยู่ต่างจังหวัดแบบบ้านนอกบ้านหนึ่งอ่ะมันจะมีเหมือนเจ้าหน้าที่จากรัฐมาควบคุม มันจะมีป้ายแปะ มันจะมีการแข่งขันที่ไฮความคลั่งชาติมึง แล้วก็มีป้ายเหมือนเป็นคำสั่งเลยว่า ถ้าใครที่ขัดขืนต่อรัฐบาลก๊กมินตั๋งมีความแบบว่าไม่ภักดีอ่านหนังสือที่ต้องห้ามเพราะมันจะมีหนังสือต้องห้ามที่ไม่อยากให้คนมันแปรพักไปมีหัวแบบตะวันตก มีหัวแบบคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะมึงไปแจ้งนะมึงก็จะได้รับรางวัลแล้วก็ถูกเชิดชูจากรัฐอะไรอย่างเงี้ยคือมึงจะเห็นดีเทลเล็กๆน้อยๆของสิ่งที่เกิดขึ้นใน White Terror มากแล้วมันค่อนข้างเป็นเกมที่ดาร์กแต่ผมให้คะแนนเต็ม10เลยเพราะผมว่าเนื้อหามันค่อนข้างดี แล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเมื่อ50 ปีที่แล้วของไต้หวันมากๆเป็นเกมที่แบบพอเล่นจบแล้วแบบเชี่ยเราแบบยืนดูดบุหรี่ มันเครียดในระดับนึงอะคือตอนแรกผมนึกว่าคนเสนอเกมสยองขวัญมา แต่ว่า ไอ้พาร์ทสยองขวัญน่ะมันเล็กๆน้อยๆมันแบบมันไม่ได้เป็นจริงเป็นจังเลยสิ่งที่มันเป็นจริงเป็นจังมันคือ ความเครียดและความกดดันของผู้คนในสมัยนั้นเกมดี ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเนื้อหาประมาณนี้นะฮะไปกดดูได้นะ แต่ว่าเกมมันเก่าแล้ว ขอบคุณคุณเลฟทีเฮดด้วยนะครับสำหรับ179 โด ขอบคุณครับ ขออนุญาตถามพี่ๆนะครับ แค่สงสัยว่าท่าที่ท่านรำนี่คือตามตำราตามท่าจริง ๆ ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้หรอกว่าไอ้ท่ารำดาบจริง ๆ มันเป็นยังไงอ่ะ แต่ว่าก็เปิดเพลงโซโลก็ดูเข้าอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีคาบดาบด้วยอันหนึงก็น่าจะดูเหมาะสมนะฮะ อันนี้จะพี่เจจะว่าผมไหมเนี่ยเอาล้อเหรอมึงล้อเหรอมึงล้อกูเต้นบูรพากษัตริย์นะโดนนะพี่บวงโดนไหมพี่บุ๋มก็เราโดนไหมมีคนตัดไปละ โดนอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าโดน ผมไม่ได้ล้อบูรพากษัตริย์ผมมีความเคารพสถาบัน ผมล้อคนลำ ลำดาบลำอะไร โอเคก็อาจจะโดนต่อยได้ไหม ก็มีโอกาส ไม่ได้นะห้ามใช้กำลังนะพูดคุยกันนะพี่เจต ก็ถ้าจะเรียนมาจนเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แต่สุดท้ายมาจบที่ใช้กำลัง ผมก็ว่า ก็เสียดายเวลาชีวิตแทน ก็น่าเสียดาย แต่ก็เห็นเอาเวลาชีวิตไปลำก็ดูน่าเสียดายเวลาชีวิตเยอะอยู่เหมือนกันชีวิตเชื่อไปเรื่องต่อไปดีกว่าคืออีกเรื่องหนึ่งพี่บวงอาทิตย์นี้เนี่ยผมจะมาแชร์คือผมได้มีโอกาสต้อนรับเพื่อนมาจากอเมริกาเป็นเพื่อนของแฟนผมมาพร้อมลูก1 คนนะมาแบบเปื่อยเลยเขาเป็นคนอินโดนีเซียที่หนีออกไปจากประเทศตัวเองเพราะว่าการเมืองที่มันเน่าเฟะมันนานมากเพราะว่าผมเคยเล่าไปเรื่อยๆหน่อยคือที่อินโดเนี่ยอิสลามเป็นใหญ่แล้วแต่ว่าประชากรมันเยอะมากแล้วมันมีคนหลากหลายศาสนามากแล้วเพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นฮินดูบ้านเขาเป็นฮินดูเป็นสายฮินดูแล้วก็มีผสมคริสต์แบบปนมั่วๆซั่วๆแต่การที่มึงไม่ได้เป็นอยู่ในศาสนาหลักเนี่ยมันมีความกดขี่หรือว่าความที่มึงรู้สึกอยู่แล้วมึงไม่ปลอดภัยเยอะมากก็เป็นเหตุผลให้เขาหนีออกจากประเทศตัวเองตั้งแต่20 ปีที่แล้วก็ไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโกอะไรเงี้ยแล้วก็มีลูกมีเต้าคือมีครอบครัวที่นั่นแหละแล้วเขาก็บินมาเที่ยวมาเยี่ยมอะไรเงี้ยแล้วผมก็สอบถามเขาถึงประเด็นสถานการณ์ที่อเมริกาตอนนี้ว่าตอนนี้เนี่ยความขัดแย้งของผู้คนที่อเมริกาคนในอเมริการู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าถ้าเทียบกับยุคโอบามาเนี่ยตอนนี้แม่งหนักถึงขนาดที่ว่ามันเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วพี่บุ๋มคนที่มันอยู่ต่างสีกันน่ะคือมันคุยกันไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันคือตอนนี้มันเหมือนเหลืองแดงของไทยยุคเหลืองแดงคล้ายแต่ผมว่ามันอาจจะมีความหนักกว่าอเมริกามันหนักกว่าเพราะว่าในหลายๆรัฐมันพกปืนได้แบบ
เปิดเผยเลยไง มันไม่ใช่แค่ว่าปืนถูกกฎหมาย ใช่ คือไอ้คำว่าปืนถูกกฎหมายมันมีหลายเลเวล อย่างของไทยเนี่ยคุณขอปืนถูกกฎหมายได้ แต่คุณแบบพกออกมาข้างนอกไม่ได้ แต่ของต่างประเทศนี่คุณสบายคุณสะพาย เดิน AR-15 เดินไปเดินมาได้เลยอะนึกอ บา อง ก รั ปะ ฐบางรัฐใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นก็คือความตึงมันก็จะคนละเลเวล ผมถามเขาว่าเป็นไปได้ไหมที่ทรัมป์จะหาทางบิดรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะต่อเทอม3 คือเขาบอกว่าในมุมของคนอเมริกันส่วนมากคิดว่าทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เว้ย ต่อให้เขาจะแบบว่ามีความเอียงมีความแบบว่าปลื้มท้ำอยู่บางส่วน คือเขาก็มองเป็นเรื่องๆเป็นส่วนๆไป ไม่ได้แบบว่าโปรฝั่งไหนแบบไม่ลืมหูลืมตานะ แต่เขาบอกว่าไอ้เชื่อเรื่องนี้นี่ทำไม่ได้นะ แล้วผมก็เลยถามเขาว่า แล้วถ้าทำจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า โอ้คำตอบง่ายมาก ถ้าทำเรื่องนี้ Civil War แน่นอน แม่งยิงกันแน่นอน เช็ดไม้ที่พวง ผมคิดว่าถ้า Civil War อะพี่บิ๊กคือฝั่งขวามาเป็นฝั่งไหนมาเป็นฝั่งสนับสนุนให้มีปืนอะ ฝั่งขวา ก็ถ้ามึง Civil War ฝั่งซ้ายมันหาปืนมาจากไหนวะ โอ้โหปืนมันมีอยู่ทุกที่แล้วทุกคนมันมีปืนกันหมดแล้วพี่บวงมันมีกันเต็มไปหมดแล้วตอนเนี้ย ก็มือถือสากปากถือศีลเปล่าอะถ้า Civil War ก่อนเกิดมันแบบ คือ เฮ้ยอย่ามีเลยปืนอ่ะแม่งมีไปทำไมต้องการคอนโทรลดิวะ แต่ว่าพอ Civil War กูปืนเยอะกว่าฝั่งขวามึงก็จะงงๆปะ ปืนมันไม่เยอะกว่าฝั่งขวาแล้วพี่บวงผมว่าสู้ก็สู้ไม่ได้ แต่มันจะเป็นลักษณะของการแบบว่า มันอยู่กันไม่สงบไม่มีความปลอดภัยแล้ว ลักษณะนั้นเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่ามึงจะเป็นใครก็มันก็มีปืน เมื่อวานพี่บิ๊กเห็นป่ะที่มินนิโซตา อันไหน เมืองที่ไอซ์ยิงผู้หญิง3 นัดอ่ะ มีคลิปแบบว่าคนเดินไปเดินมาสะพายปืนกันแล้ว เฮียใครมันจะไปเป็นมึงอยู่ไหมกูถามจริง แต่คือมันก็เป็นคลิปอะคือกูก็ไม่รู้ว่าจำนวนเยอะแค่ไหนมันอาจจะเป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนึกออกใช่ไหมมันโซเชียลมีเดียแต่มันก็มีแล้วอะสำหรับพี่บวงมันมีผลกระทบกับพี่บวงไหมถ้าเกิดพี่บวงเป็นคนในที่นั่นอะไรอย่างงี้ ก็อาทิตย์ที่แล้วผมพูดในพอดคาสต์ป่ะที่ว่าเจอในอาร์มแล้วก็เขาก็คุยเรื่องเนี้ยเขาก็บอกว่าก็ไอ้ที่ตำรวจมันยิงอยู่แถวบ้านผมนั่นแหละผมจำได้แยกนั้นน่ะเหมือนแบบอารมณ์พี่บิ๊กแบบว่าเห็นคลิปคนยิงกันที่วัดสุทธีอะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ แล้วในอ่างมันไม่เสียวเหรอ โอ้โหจะกลับเดือนหน้าไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่าอะ ไอ้เชี่ย สะพายปืนเดินไปเดินมาแถวบ้านกันแล้วแบบเนี้ย มันก็โอ้โหแล้วเพิ่งมีลูกอ่ะ แล้วมึงเป็นคนเอเชียด้วยนะ โอ้โหเครียดนะ ไอ้เชี่ยเพราะว่าคนที่ส่วนใหญ่สะพายปืนตอนนี้เนี่ยถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบกลุ่มมันเป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่มคนของคนที่ซัพพอร์ตอิมิเกรนต์หรือว่าเป็นคนที่แบบเหยียดอิมิเกรนต์ก็ต้องดูว่ามันทรงไหน คนที่สะพายปืนใช่ไหมซัพพอร์ตอิมิเกรนต์ในฝั่งโวกอ่ะใช่ปะ ถ้าซัพพอร์ตอิมิเกรนต์ก็สบายหน่อยเพราะว่าฝั่งนี้เขาไม่เกลียดเอเชียแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งกูบอกให้ว่านายอาร์มนี่เสียวๆอะไรเงี้ยหน้าเอ ก็ เชีย ไอซ์ไงอีกฝั่งหนึ่งก็ไอซ์ไง ก็ใช่ไง ก็ไอซ์มันก็อยู่ในเมืองเดียวกันนั่นแหละตอนนี้ป้วนเปี้ยนอยู่อะ ไอ้เชี่ยมันอันตรายนะแต่ว่าต้องพูดอีกมุมหนึ่งให้เห็นชัดๆว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยไปคืออเมริกามันใหญ่มากแล้วความต่างของแต่ละรัฐมันต่างกันมากมันเหมือนกับไปคนละประเทศเลยเฮียเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าทุกที่มันจะเป็นอย่างนี้นะบางหลายๆที่มันก็สงบมันก็ปกติอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นจุดๆไปอันนี้คือคำถามหนึ่งที่ผมถามเขาอีกคำถามหนึ่งที่ผมถามเขาก็คือในฐานะที่คุณเติบโตมาในประเทศที่อิสลามเป็นคอหลักเนี่ยคุณมองเห็นอนาคตไหมว่าอิสลามจะครองโลกได้ผมถามคำถามนี้เข้าไปคำตอบเขาคือไม่มีทางเขาบอกว่าไม่มีทางที่อิสลามจะครองโลกได้ไม่มีทางแน่นอนเพราะว่าภายในมันเองมันก็มีความขัดแย้งกันอยู่แล้วใช่มันยากมากที่ซุนนีกับชีอะก็ยังตีกันอยู่เลยไอ้ข้อกังวลของเราที่แบบว่า50 ปีข้างหน้าไม่มีใครมีลูกแล้วอิสลามจะกลายเป็นพอร์ชั่นใหญ่ผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัจจัยที่จะทำให้อิสลามแบบว่าครองโลกหรอกมันค่อนข้างจะยากพี่บวงในมุมที่เขาตอบมานะแต่ผมไม่รู้คำว่าเป็นคนส่วนใหญ่กับครองโลกมันคนละส่วนกันไงว่าประเทศอเมริกาก็ไม่ได้เป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรเยอะที่สุด
แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่เขานำเสนอมานะ คือผมก็ถามว่า อเมริกันมันไม่ได้เกลียดเหยียดกัน หรือว่าความขัดแย้งทางการเมืองมันไม่ได้เยอะอย่างนี้มานานแล้วเหรอเขาบอกว่าไม่ แล้วเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนเลย ก็เหมือนที่เราเริ่มทำพอดแคสต์นี่เราก็พูดประเด็นนี้ก็คือ ปัจจัยที่ทำให้ความขัดแย้งมันเพิ่มขึ้นมากและกำลังจะเพิ่มขึ้นไปอีก ก็คืออัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียเขามองแบบนี้ อืม เขามองว่าหลายๆครั้งเนี่ยมันเกิด Echo Chamber รุนแรงอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Echo Chamber แต่เพราะอัลกอริทึมมันพยายามจะดัน interaction ของมนุษย์ที่มันมีเรื่องของความโกรธความเกลียดอะไรพวกเนี้ยคือสิ่งที่มนุษย์มันพร้อมที่จะ interact กันนะตราบใดที่มนุษย์ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วตราบใดที่เราไม่สามารถหาวิธีการจัดการเรื่องนี้กันได้นะ ความเกลียดชังมันก็จะสไปรัลไปเรื่อยในโลกโซเชียลมีเดียในมุมของเขา มันก็เลยเป็นสถานการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งธรรมชาติมนุษย์อ่ะเราจะปล่อยให้ว่ามันเป็นเรื่องที่เฮียก็มันเป็นแบบเนี้ยเราทำอะไรไม่ได้ มันก็ไม่ได้นะบางทีมันก็ต้องหาวิธีการจัดการไม่มาตรการอะไรเงี้ยนะควบคุมอ่ะใช่ไหมล่ะ ผมไม่เห็นเลยว่ามันจะมีวิธีไหน นี่ ที่มันจะจัดการได้ อย่างยกตัวอย่างคราวที่แล้วเราคุยกันไปในเรื่องของฟังก์ชันใหม่ของ Grok ที่สามารถกด edit รูปภาพใครก็ได้แล้วเปลี่ยนให้มันเป็นภาพโป๊โชว์นมทำที่อะไรเงี้ยมันสามารถทำได้หมดแล้วอะจำได้ไหมพี่บวงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหมแต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดอะอันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะทางบ้านที่ฟังอยู่เนี่ยรีเช็คกับผมอีกทีนึงตอนนี้ก๊อกเอาออกแล้วไอ้ฟังก์ชันนี้เพราะว่าโดนกดดันไงหมายถึงฟังก์ชันไหนฟังก์ชันแบบว่าแก้ภาพของคนจริงๆตามตามคำสั่งใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดแรงกดดันจากหลากหลายประเทศนิวซีแลนด์หรืออะไรประเทศทางยุโรปอะไรเงี้ยน่าจะแบบออกมา 4-5 อันอะแล้วทางอเมริกาก็เหมือนจะมีข่าวออกมาว่าถ้าไม่แก้ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยจะถอดไอแอป Twitter X เนี่ยออกจาก App Store เลยแล้วพอมันเกิดกระแสต่อต้านซึ่งมันก็เป็นแรงผลักดันจากผู้คนไงอีลอนมัสก์ก็ออกมาโอเคต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะแก้ให้กรอกมันทำตรงนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมว่าอันนี้เป็นข้อมูลจริงหรือว่ามันเป็นข่าวลือหรือมันเป็นอะไรไงวะมีคนบอกว่ายังอยู่ยังไม่ได้เอาออกยังอยู่อ่ะยังไม่แก้แล้วก็อยู่ในกระบวนการที่จะเอาออกมันห้ามใช้ wording เกี่ยวกับเจนรูปไม่ได้เขาแก้แล้วยังอยู่กฎหมายคือด่านสุดท้ายแต่คือสำหรับผมอ่ะมันก็เห็นว่ามันมีแรงผลักดันไงพี่บวงที่มันไม่ได้เป็นแรงผลักดันแบบพอดแคสเตอร์2 คนโง่ๆนั่งคุยกันแต่ว่ามันเป็นแรงผลักดันสเกลประเทศอ่ะแล้วมันบีบให้มึงจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ดีไหมพี่บวงหรือพี่บวงมองว่ามึงไปเสือกอะไรนี่แอปเขาถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องลงเลยพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงมันก็ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีคนลงแอป Twitter เลย Twitter มันก็อยู่ไม่ได้ไงสุดท้ายมันก็คือคานงัดกันนั่นแหละว่าฝั่งไหนมันมีอำนาจในการต่อรองเยอะกว่าก็ถ้าสมมุติว่ามันมีคนมีปัญหาแค่คน2 คน X มันก็ไม่สนใจอะไรหรอกมันก็แบบก็เรื่องของมึงกูอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าคนแม่งเลิกใช้ไปแบบ 80% มันก็ต้องกลับมาก้มหัวให้คนส่วนใหญ่ปะก็ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จบที่แค่ว่าใครมีอำนาจในการต่อรองเยอะกว่าเพราะฉะนั้นหลากหลายปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับตัว AI เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะแก้ไขไม่ได้นะถ้าเกิดว่าแรงผลักดันหรือว่าเสียงของประชาชนมันมีมากพอใช่ไหมล่ะแรงกดดันมันมากพอมันก็สร้างให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้นะมันก็ถือว่าดีในระดับนึงนะมีคนบอกว่ามันยังมีฟังก์ชันในการแก้อยู่แต่ว่าแก้เป็นโป้ไม่ได้คีย์เวิร์ดแก้ให้โป้ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้เคยใช้ไอ้ฟังก์ชันนี้เลยก็รอดูกันต่อไปฮะว่าทางอีลอนมัสก์หรือว่าทาง X เขาจะมีนโยบายอะไรมาเพิ่มเติมเรื่องนี้โอ้โหเปิดมาที่การเมืองแบบเข้มข้นเลยเชื่อคนแรกกูว่าจะกลางๆหน่อยแต่ว่าเราคุยเบาๆหน่อยพี่บวงอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ผ่านวันสำคัญในประเทศไทย1 วันพี่บวงรู้ไหมก็คือวันครู
วันครูโหพี่บวงมีความรู้นะ เราถูกด้วยเหรอนึกว่าวันเด็ก วันเด็กมันอาทิตย์ที่แล้ววันที่10อันนั้นผมว่าก็ อ๋อ ไม่ได้มีอะไรมาก ผมไม่แน่ใจนะว่าผมเคยถามคำถามหรือว่าคุยประเด็นนี้กับพี่บวงไปแล้วหรือยัง แต่ว่าผมจะมาชวนพี่บวงย้อนลำลึกถึงครูในดวงใจหน่อยพี่บวงคุยแบบเรื่องแบบในประวัติศาสตร์ของเจ้ามันบวง ครูในดวงใจสำหรับชีวิตผมอะเหรอ คือพูดชื่อคนมันคงไม่รู้จักหรอกแต่ผมอยากจะรู้ว่า คนอย่างพี่บวงเนี่ย มีครูในความทรงจำที่ประทับใจไหมที่มันอาจจะมีผลต่อเรา หรือเป็นแรงบันดาลใจ แล้วเหตุผลอะไรที่เขาเป็นครูในดวงใจพี่บวง เฮ้ยเอาจริงๆมีหลายคนนะที่ผมจำได้แล้วผมก็ประทับใจ จริงเหรอ เออแต่ว่าถ้าเอาคนได้แบบว่ายังอยู่ในแบบว่าห่วงความคิดแล้วก็ยังจำชื่อได้เนี่ย อ่า ก็คงจะเป็นบราเตอร์ซิมิออน brothers เพราะว่าล่าสุดไงเรียนมหาลัยใช่ไหมบราเตอร์ซิมิออนพี่บิ๊กน่าจะได้เรียนด้วยนะเขาสอนวิชาเกี่ยวกับอะไรสักอย่างในไฟแนนซ์เหมือนกันอะ ก็คือเป็นบาทหลวงที่อายุเยอะๆใช่ไหม ใช่เป็นบาทหลวงที่อายุเยอะ ไอ้เชี่ยโค ผม ตร ช ชั อ ด บผมชอบครูคนนี้มากเลยคือคุณต้องนึกภาพเขาเป็นแบบน่าจะเป็นคนอเมริกาแหละ เป็นบาทหลวงแล้วก็เป็นคนที่อายุเยอะมากแล้วแบบ80แล้วอะคือใช่ป่าววะน่าจะเยอะขนาดนั้นแหละ น่าจะ เหมือน 80อั เขา พ ไม่เกษียณน่ะเขายัง อ่า สอนอยู่ แล้วเขาด้วยความที่เขาเป็นคุณต้องนึกภาพแบบผู้ชายแก่ๆหัวขาวทั้งหัวเลยเป็นคนผิวขาวใจดี อ่า คือเขาก็จะมีความเฮี้ยบในบางมุม แต่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นครูที่แบบว่าเขาต้องการที่จะสอนนักเรียนจริงๆอ่ะ เออ แล้วเขาอธิบายหลายๆเรื่องได้แบบค่อนข้างดีคอนเซปต์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนการทำธุรกิจอะไรเงี้ยเขาอธิบายค่อนข้างดี อืม อืม ใช่ผมจำได้โอ้โหพี่บัวผมนี่คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมนึกขึ้นมาในหัว เพราะว่าส่วนใหญ่ในชีวิตเรา 99%เราเรียนกับครูไทย แล้วมันมีโอกาสมากที่เราเรียนกับอาจารย์ที่แบบว่า มันเหมือนกับเป็นคนในระดับพวกมหาลัยชั้นนำจากอเมริกันเลย คือวิธีการพูดของเขาวิธีการสอน มันเข้าใจได้ทุกคนมันไม่ได้เข้าใจยาก แล้วก็สามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ แล้วก็มีทรงมีความภูมิฐานของความเป็นครูอ่ะผมจำได้ แต่ผมจำชื่อไม่ได้แต่คนนี้แหละ ใช่ เชี่ย เออก็ผมว่าเขาเป็นอาจารย์ที่เก่งแล้วเขาสอนมานานแล้วจนแบบว่าเขาก็อายุเยอะแล้วอ่ะ อืม แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปสมัยมัธยมอะมีไหม สมัยมัธยมเหรอ ก็คุณครูที่สอนวิทยาศาสตร์เราไง ที่เราชื่อพ่อชื่อแม่เด็กอะ อันนั้นถือว่าเป็นครูในดวงใจอะพี่บวยเฮีย ไม่สำหรับกูอะกูมองว่าเขาเป็นครูที่เข้าถึงเด็กนะ อ่ะก็ กู คือ ไม่ได้มองว่าแบบเอ้ยเชี่ยทำไมมึงเชี่ยจังวะล้อชื่อพ่อชื่อแม่เด็ก กูไม่รู้คนอื่นมองไง แต่กูรู้สึกว่าเขาแบบไอ้เชี่ยมันเหมือน คือตอนนั้นมันคงจะอิน GTO ด้วยเหรอมั้ง อ๋อ กูเห็นเขาเป็นเหมือนแบบอาจารย์ที่แบบเขาไม่ถือตัวว่าเขาเป็นอาจารย์อะ อืม เขาเล่นกับเด็กอะไรแบบเนี้ย เด็กก็เล่นคุยกับเขาเหมือนเพื่อน แล้วคือกูเรียนพิเศษกับเขาไง กูก็จะเห็นในมุมที่ว่าแบบเด็กสนิทกับเขาจนแบบเด็กก็ด่าเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ถือตัวนึกออกปะมันเลยเหมือนแบบมันเป็นความรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยครูคนนี้แม่งไม่ถือตัวมันไม่ใช่ครูมันเป็นเหมือนเพื่อนที่เขาแบบว่ามาแบ่งปันความรู้เราอะไรเงี้ยในมุมกูมองงั้น อ๋อ เออ กูก็ไม่รู้อะนะ มัน ว่า ก็มีมุมดี จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนยังไงแต่ภาพที่กูเห็นมันเป็นแบบนั้นเฉย มี ๆอืม มีอาจารย์คุณครูในดวงใจอีกไหมนอกจากอาจารย์ท่านนี้ ก็ไม่พูดแล้วกันว่าคนนี้เป็นใคร อ่า สอนกูตอนไหน เพราะว่ามันมีเรื่องที่มันก็แย่ ก็คือ กูรู้สึกว่าเขาเป็นครูที่ใจดีมาก แล้วก็ตั้งใจสอนนักเรียน แต่สุดท้ายอ่ะเขาโดนไล่ออก เพราะว่าไปโกงเงิน เอ่อ โรง อา เรี จาย ร น ย์ท่านอื่น อ๋อก็แต่ท่าน โกงเงิน อื่น โรงเรียน อันนี้คือ มันเลยทำให้แบบ โอ้มันคือสุดท้ายอะกูมองในมุมที่ว่าไอ้เชี่ยคนเราแม่ง มันก็รู้หน้าไม่รู้ใจว่ะ แล้วก็ทำให้มานั่งเกิดคำถามที่ว่า ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราจะยังรักเขาอยู่ไหมเพราะเขาก็ทำดีกับเรามาก หรือเราควรจะเกลียดเขาเพราะว่าเขาก็ทำเรื่องแย่เขาก็ทำเรื่องผิดกฎหมาย อืม แล้วมันเป็นเรื่องที่มันก็ทำร้ายคนอื่นจริง อืม นึกออกใช่ไหมมันเป็นความคอนทราสต์ในหัว อ่ะย้อนแย้งไป ที่ทำให้ที่ทำให้กูรู้สึกว่าไอ้เชี่ยเราได้มานั่งคิดเรื่องนี้
ว่ามันควรจะเป็นยังไง อันนี้เป็น แบบ ค เนี้ รู ย สมัยสวนกุหลาบปะ ไม่อยากพูด ไม่อยาก โอ้ ให้แบบว่า ไม่อยากระ ไป บุเลยนะ ขุดคุย ใช่ ไอ้ เพราะ เชี่ ว่าย กลัวแบบว่ามีคนไปหาตัวมาได้แล้วเขาจะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเสียหรือยัง ถ้าจะให้พูดตรงๆ คือก็ไม่ได้ อา เจ ยุ อ เยอะ กัน อยู่ นานมากแล้ว แล้ว แต่ก็นั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นมุมแบบ อาจารย์ที่พี่บวงเห็นแล้วแบบเสียวๆมีไหม? พี่บวงจินตนาการแอบเสียว แอบชอบ แอบแบบว่า แอบเอาไปคิดตำอยู่ที่บ้าน โอ้ มีไหม? เด็กผู้ชายมันก็ต้องมีอยู่แล้ว พี่บวงมีเหรอ? ไอ้เหี้ย แต่ว่าคุณครูสมัยเรานี่ส่วนใหญ่เป็นรุ่นพ่อ รุ่นแม่ รุ่นยายหมดเลยนะ มันจะไม่มีสักคนเลยเหรอพี่บิ๊ก ที่แบบว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณครูที่แบบว่าช่วงเราอยู่ ม.ปลาย แล้วเขาเป็นนักศึกษามหาลัยจบใหม่มาเป็นคุณครูพิเศษ ครูฝึกสอนอะ พี่บิ๊กไม่มีเหรอ? ไอ้เชี่ย ตอนเราเรียนอยู่วัดสุทธิมีเหรอ? พี่บวงส่วนใหญ่ก็เป็นคุณป้าหมด ของ อะ ผมมีที่สวนกุหลาบมีไง อ๋อ แสดงว่าพี่บวงมีเป็นอาจารย์ที่พี่บวงแอบเสียวอยู่ ก็ต้องมีทุกคนหรือเปล่าวะ? เฮ้ย คื เด็ก อ ผู้ชายอะ ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมานั่งพูดคุย คือเป็นความแตกต่างของเจเนเรชันด้วยแหละ คือ คุณครูยุคเราอะที่เราเติบโตมา มันเป็นเหมือนรุ่นสุดท้ายของคุณครูแบบดั้งเดิมอะ แบบ traditional อะ นึกภาพออกไหม? ยังแบบยังใส่ชุดไทยอยู่ แล้วก็มีระเบียบเยอะ ๆ ห้ามเอาเสื้อออกนอกกางเกง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกวันนี้ถ้ามึงไปโรงเรียนเนี่ย คุณครูเหล่านั้นเขาแบบเขาโละเกษียณ แล้วก็ตายไปสักประมาณ 70% แล้วอะพี่บวง ในปัจจุบันน่ะ มึงนึกภาพออกไหม? เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นล็อตใหม่แล้ว ครูคอนเทนต์น่ะ ครูลง TikTok อะ ใช่เปล่า? แล้ว ที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นครูที่แบบนมใหญ่ ๆ นะ ต้องใส่เสื้อตัวเล็ก ๆ ใส่เข็มขัดแบบรัดตึง ๆ แล้วก็สอนแอ่น ๆ มึงสอนเด็กอนุบาล แต่มึงแอ่นเหมือนแบบว่า คือกูก็ไม่อยากจะพูด แต่ พี่บิ๊กพูดถึงครูสมัยแบบนี้ที่เป็นแบบนี้ใช่เปล่าล่ะ? ครูคอนเทนต์น่ะ ผมกำลังจะพูดว่า เด็ก Gen เรากับเด็ก Gen ที่เรียนหนังสืออยู่ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่มันพบเจอในโรงเรียนน่ะ มันคนละสเกลไงพี่บวง มันคนละโลกเลยไอ้เหี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอะนึกภาพไม่ออกเลยที่ว่าผมมีความเสียว ๆ กับครูไหม? เพราะว่าส่วนใหญ่ผมมองเป็นเหมือนคุณป้ากับคุณยายหมด แต่ว่าพี่บวงเขาชอบแกรนนี่ไง โอ้ อันนี้ผมเข้าใจ มันก็ได้หมดแหละ ผมก็ โอ้โฮ ตั้งแต่แกรนนี่ยันทีนเอจอะ ไอ้เชี่ย คุณครูมึงก็ไม่เว้นเหรอพี่บวง? มันจะทำอาชีพอะไร? พอแก้ผ้ามาแล้ว มันก็เหลือแค่เนื้อหนังเปล่าวะพี่บิ๊ก มันก็เหลือแค่แบบความเป็นมนุษย์เปล่าวะ? มันไม่เกี่ยวกับอาชีพหรอก เชี่ย จอมมารมันโหดจังวะ ตอนในจินตนาการผมก็ไม่ได้จินตนาการว่าใครมันใส่เสื้อผ้าหรือเปล่าวะ? มันเป็นอาชีพอะไรอะ? มันก็พอเปลือยออกมา มันก็คือก็แค่คนคนหนึ่งเปล่าวะ? ไอ้เชี่ย คือความรู้สึกของกูที่มีต่อครูอะ มันเหมือนแม่หมดเลยพี่บวง แต่พี่บวงแบบว่ามีเสียว ๆ วะ คือเอางี้ เอาที่มึงจำได้ ความทรงจำมึงเนี่ย มันเป็นยุคไหน? ยุควัดสุทธิ หรือยุคสวนกุหลาบ หรือเป็นมหาลัย หรือเป็นยุคไหน? ก็เป็นยุคสวนกุหลาบนะ สวนกุหลาบมีเสียว ๆ นะ อืม แล้วทรงเขาอายุเนี่ยประมาณไหน? ทำไมพี่บวงถึงเสียว ๆ ได้ มันเป็นยังไง? น่าจะสัก 30 อ๋อ เป็นครูวัยใหม่ รุ่นใหม่เหรอ? ใช่ น่าจะสัก 30 อ๋อ แล้วหุ่นดี หน้าตาดี อย่างงี้เหรอ? หรือยังไง? มันความเสียวมันเริ่มตรงไหนพี่บวง? มันก็หน้าตาดีแหละ แต่ว่าหน้าตาของแต่ละคนมันก็ขึ้นอยู่กับ preference น่ะ อืม เขาก็หุ่นปกติ เฉย พี่บวงคิดว่า ความสัมพันธ์ของครูกับนักเรียนเนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี้ย ยังเป็นเรื่องไม่เหมาะสม ไม่ควรอยู่ไหม? เพราะว่าถ้าเกิดว่ามึง มัน ถา ก็ ม เป็นเรื่องไม่ควร ถามยุคเราเนี่ย แน่นอนคำตอบมันคือไม่ควร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุคนี้เนี่ย ความรู้สึกแบบนี้ หรือค่านิยมแบบนี้มันเปลี่ยนไปไหม? ระหว่างอาจารย์กับนักเรียน ผมว่ามันยังไม่เปลี่ยนนะ มันก็ไม่ควรนะ ทำไมอะ? ความรักมันต้องไม่มี มัน พรมแดนนี่ มัน พี่บ ก็ วง เป็นความแบบว่า อย่างน้อย ๆ มันเป็น conflict of interest เปล่า? ถ้าสมมุติเป็นครูเป็นศิษย์กันเนี่ย แล้วแบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ ก็อาจจะแบบว่าทำให้เขาปล่อยเกรด อะไรอย่างงี้ไง อืม แต่ว่าถ้ามองว่าแค่อาชีพครูกับนักศึกษา สมมุติผมเป็นคุณครู แต่ผมไม่ได้สอนที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ผมอยู่สอนที่มหาลัยอื่น ผมสามารถคบกับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้ไหม? นี่ไง ผมอายุ ไม่รู้ 36 อะ นักศึกษาอายุแบบ 20 เงี้ย แบบนี้ผิดไหม?
คือถ้าพี่บวกคำถามพี่บวกคือต้องเป็นต่างมหาลัยเหรอ ไม่ อันนี้คือที่ยกตัวอย่างในระดับมหาลัยเพราะว่าอายุมันก็เกินแล้วไง เออ ใช่ไหม อ่า แล้วพอมันเป็นต่างมหาลัยมันก็ไม่มี conflict of interest ไงผมก็ไปให้เกรดแฟนผมไม่ได้ถ้าคบกัน แบบเนี้ยนึกออกใช่ปะ เพราะฉะนั้นต่อให้ถ้ายกตัวอย่างพี่บวงเนี่ยต่อเป็นมหาลัยเดียวกันก็ได้แต่ว่าไม่ได้เป็นคลาสพี่บวงคือเป็นนักเรียนที่มึงไม่ได้สอนอ่ะ ถ้าเป็นมหาลัยเดียวกันก็ได้แต่เป็นนักเรียนที่เราไม่ได้สอนแต่แบบนี้เราอาจจะแบบว่าไปคุยกับอาจารย์แบบนั้นได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่เอาง่ายๆว่ามันไม่มีผลกระทบกับเกรดแบบเนี้ยถือว่าผิดไหม เอ้าถือว่าผิดไหมพี่บวงในมุมพี่บวงในมุมผมว่าไม่ผิดนะ แต่ผมว่าถ้าถามสังคมส่วนใหญ่ก็จะเฮ้ยแปลกๆว่ะมันใช่เหรอครูคบกับเด็กนักศึกษา พี่บวงมองว่าถ้าไม่มี conflict of interest ความสัมพันธ์แบบโรแมนติกระหว่างครูกับอาจารย์มีได้ มันก็สุดท้ายมันก็แค่คนสองคนน่ะ ผมก็เห็นด้วยนะ ผมก็เห็นด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มี conflict of interest เหมือนกับมีคนตั้งคำถามในบิ๊กบวกกรุ๊ปในที่ผ่านมาเขาถามประมาณนี้เหมือนกัน อย่างถ้าเป็นความสัมพันธ์ของหัวหน้ากับลูกน้อง อย่างเงี้ยเป็นแฟนกันได้ไหม มันก็นั่นแหละมันมี conflict of interest ไงใช่ไหมก็ไม่ควร แต่ว่ามันก็อยู่วิธีการปฏิบัติตัวของมึงด้วยไหมถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ treat หรือว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของ perception ของสังคม ว่าต่อให้มึงจะเป็นหัวหน้าที่แฟร์แต่คนอื่นเขาจะมองไม่ดีเหรอหรือยังไงพี่บอกว่าใช่ผมรู้สึกว่าคือถ้าเป็นในสภาพแวดล้อมของการทำงานแล้วอาจจะไม่ได้เป็นทุกบริษัทป่ะแต่ผมว่าบางบริษัทเขาจะกำหนดไว้เลยไงในองค์กรว่าแบบเฮ้ยคนในองค์กรห้ามแบบว่ามีความสัมพันธ์ชู้สาวแบบนี้ป่ะไอเชี่ยมีด้วยวะส่วนใหญ่คนในออฟฟิศก็ปี้กันชิบหายไปป่วงก็เยอะอยู่นะพี่บวงแต่ก็แอบไงแอบปี้ส่วนใหญ่เขาก็แอบป่ะมันมีอยู่แล้วแต่แบบสุดท้ายมันห้ามได้เหรอเรื่องพวกเนี้ยก็ใช่ไงมันก็แอบปี้กันเชื่อเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณครูก็คือถ้าไม่มี conflict of interest ความสัมพันธ์มีได้พี่โบไม่ได้รู้สึกว่ามันเกินเลยวัฒนธรรมหรือจิตศีลธรรมจรรยาใช่สำหรับผมก็คือก็เลยเกณฑ์อายุมาแล้วมันจะอะไรอีกวะก็จริงนะผมว่าพี่บงก็พูดถูกเพราะนั้นถ้าเกิดว่าจะมีเสียวๆเนี่ยมันอาจจะต้องหลบหน่อยเราต้องแบบแอบทำใช่ไหมพี่บงมันก็เป็นทุกอาชีพมันไม่เกี่ยวกับครูนักเรียนมันก็ทุกอาชีพมันก็ไม่มีใครมานั่งปี้กันในที่สาธารณะป่ะหมายถึงว่าไม่ให้คนอื่นรู้อะไรประมาณนี้ไม่ใช่กิจกรรมแบบว่าต้องแบบเก็บเป็นความลับอะไรอย่างนี้ไม่ก็ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเรามองว่าสังคมไม่ approve ใช่ปะล่ะถ้ามองว่าแบบความสัมพันธ์มันก็ต้องแบบคบกันแบบหลบซ่อนๆอย่าถ่ายรูปด้วยกันลงโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้อันเนี้ยสมมติว่ายกตัวอย่างเอาแบบสถานการณ์จริงเลยพี่บวงเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วพี่บวงปิ้งกับนักศึกษาคนหนึ่งแล้วก็สุดท้ายไปแอบเซิร์ฟสกีฟเนี่ยพี่บวงไปเอาจูไปจิ้มเขาเนี่ยแล้วพี่บวงจะเปิดเผยความสัมพันธ์ไหมแต่ว่าไม่มี conflict of interest นะอยู่คนละคณะเลยไม่เกี่ยวกันเลยแล้วพี่บวงก็แบบว่าเป็นอาจารย์หนุ่มใหม่อายุ29เลยนะแล้วนักศึกษาเขา21แล้วก็เรียกว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรพี่บวงนิสัยมึงเปิดความสัมพันธ์มึงไหมมึงหรือว่ายังไงก็เปิดนะถ้าแบบนั้นผมก็เปิดนะพี่บวงก็เปิดเลยสบายแต่ว่าคือไอ้เปิดนะที่นี้ผมก็ไม่ได้จะไปเป่าประกาศใครไงผมก็แค่แบบถ้าสมมุติผมไปหาเพื่อนเงี้ยผมก็แบบว่าบอกแฟนถ้าแฟนเขาอยากไปก็ไปเขาบอกเนี่ยคบกับคนนี้อยู่มันก็ไม่ได้จะแบบว่าปกปิดแต่เราก็ไม่ได้จะไปเป่าประกาศป่ะวะนิสัยเราเป็นแบบเนี้ยไม่เรื่องขี้ปากชาวบ้านบอกเฮ้ยอาจารย์คนนี้แบบเอานักเรียนอะไรอย่างงี้พี่บอกไม่แคร์นะช่างแม่งก็เรื่องของแม่งของแม่งนะชัดเจนนะก็แล้วแต่มุมมองของหลายท่านนะทีนี้ประเด็นที่ผู้คนถกเถียงกันละมันไม่ได้มีแค่เรื่องของวันครูพี่บ่วงแต่ว่ามันมีดราม่าเรื่องของพิธีไหว้ครูมีคนไปขุดคลิปเก่าของคุณเอกธนาธรเคยพูดเรื่องของผมไม่รู้ว่าคุณธนาธรพูดว่าอะไรแต่ฝั่งที่โจมตีออกมาพูดประมาณว่าเนี่ยคนชังชาติเนี่ยมันเคยอยากจะยกเลิกวันครูออกไปอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็เลยเป็นประเด็น อืม ถกเถียงกันว่าไอ้วันครูนี่มันจำเป็นจะต้องมีไหมหรือมันไม่จำเป็นจะต้องมี แล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากให้มีคืออะไรมึงไม่รักวัฒนธรรมไทยแล้วเหรอพี่บวงมองประเด็นเรื่องของวันครูยังไง ขอคิดก่อน ค่อยๆคิด เออผม อันนี้ผมเห็นต่างฮะ ไอ้พี่บวงเห็น ผ ต่าง มรู้สึกว่ามัน คือถ้าถามผมนะ ผมไม่ได้มองว่ามันจำเป็นต้องมี อืม แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าในเมื่อมันมีแล้วอ่ะ ผมจะไปยกเลิก ผมมองแบบนั้น เอ้าผมไม่เห็นด้วยกับพี่บวงนะเหี้ยคิดเหมือนกัน คือแบบ คือถ้าสมมุติว่าผมเป็นนายกหรือผมเป็นคนที่มีอำนาจ แล้วมันไม่มีวันครูในประเทศเนี้ยอยู่ๆจะแบบตั้งวันครูขึ้นมา ผมก็คงไม่ทำแต่มันมีวันขึ้นมาแล้วจะไปยกเลิกทำไมวะคือวันครูมันก็ ผมเรียนมาผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์แย่ๆในวันครูนะมันก็ เอ้า มันก็แค่ไหว้ครูปะ บางคนเขาบอกว่าคุณครูมันเป็นแค่อาชีพหนึ่งถ้าเกิดว่า อันนี้คือฝั่งที่เขาโต้เถียงนะ ก็เป็นแค่อาชีพหนึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องมีวันในการไหว้เป็นพิเศษก็คือถ้าเกิดใครเขาอยากจะตอบแทนคุณครูเขาก็ทำในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลากหลายเหตุการณ์หลายๆประสบการณ์ของผู้คนเนี่ย ที่เราเห็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ส้นตีนอาจารย์หัวควยอาจารย์แบบว่าที่มึงไม่ควรจะเป็นอาจารย์อ่ะ แล้วมึงก็ไปนั่งให้คนเอาเท่าเทียนมากราบมึงคือเหมือนกับบังคับ ให้ทุกๆคนมันได้รับตรงนี้มากเกินไปพิธีกรรมตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันยกคนในสายอาชีพหนึ่งมากเกินไป แล้วก็มีการโต้เถียงว่าถ้าเกิดว่ามีวันครูนี้ต้องมีวันตำรวจไหมแล้วอาชีพอื่นวันแบบวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ยเขาโต้เถียงแบบนี้พี่บงว่าไง ก็ถึงได้บอกว่าเป็นผมก็ไม่ยกเลิก แต่ผมก็จะไม่สร้างวันใหม่ขึ้นมา ผมก็พูดไปแล้ว แล้วถ้าคุณถามว่าจะมีวันตำรวจไหมผมก็ตอบคำเดิมก็ผมก็จะไม่ทำวันใหม่ขึ้นมาจะทำให้มันเยอะแยะทำไม แต่ว่าวันครูมันมีอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะยกเลิก มันก็ยังตรงกับมุมมองผมอยู่ปะ ใช่ คือ อีกอย่างวันตำรวจก็มีนะใช่ไหม มีวันตำรวจด้วยเหรอ มีคนบอก แล้ววันแบบวันพยาบาลวันมันก็เลยกลายเป็นแบบหลากหลายอาชีพแต่ว่าผมเข้าใจที่พี่วงเสนอแล้วผมเห็นด้วย ผมคิดว่ามันเป็นคือผมมองมันเป็นเหมือนวัฒนธรรมไปแล้วพี่โบมันมีเพลงมันมีพิธีกรรมอะไรของมัน ใช่ เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าถ้ามันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรได้อะก็คือเป็นลักษณะที่ว่ามันไม่ได้เป็นการบังคับให้นักเรียนจะต้องทำการสักการะครู แต่ว่า ผมคิดว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยน เป็น ที่ทำถ้าจะทำ เหมือนกับที่เราเคยคุยเรื่องวันลอยกระทงหรืออะไรก็แล้วแต่คือ มันมีมูลค่าในเชิงวัฒนธรรมของมันที่แม้มันอาจจะไม่ได้สมเหตุสมผลหรอก ถ้าเกิดว่ามึงจะคุยกันทุกประเด็นน่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เว้ยการที่มึงจะได้รำลึกถึงคุณครูที่อาจจะแบบเคยช่วยชีวิตมึงไว้เคยแบบฟูมฟักให้มึงเป็นคนที่เป็นผู้เป็นคนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่ามึงไม่ต้องทำเป็นกิจลักษณะทางการที่แบบว่ามึงบังคับให้นักเรียนต้องทำเพียงแต่ว่ามันเป็นวันที่ใครอยากเปิดโอกาสให้ใครอยากจะไปพบเจออาจารย์เก่าที่เราให้ความเคารพรักอะไรเงี้ยคุณก็สามารถไปทำได้ผมคิดว่ามันอาจจะลดเรื่องพิธีกรรมแต่ว่าความจำเป็นของการหายไปของวันมันไม่ได้ขนาดนั้น ใช่คือที่เขาพูดเขาก็พูดประมาณนี้ป่ะหรือเขาบอกว่าจะเอาวันนี้ออกเขาอาจจะพูดแค่ว่ามันก็ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ผมคิดว่าพี่เอกก็น่าจะหมายถึงอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้มันก็หยิบมาโจมตีกันมั่วซั่วไปหมดบิดเบือนไปเรื่อยก็แล้วแต่แม่งไอ้สัตว์แต่ว่ามาคุยกันอีกทีในเรื่องของวันครูก็ใครที่เป็นผู้เป็นคนมาได้ทุกวันนี้เพราะมีอาจารย์สักท่านหนึ่งนะเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนในสายเลือดเราแต่ว่ามีความรักมีความเอ็นดู แล้วก็ห่วงใยเราแล้วก็เตือนจนเราไม่เหลวแหลกนะก็ล้ำลึกหรือว่ามีโอกาสทักทายคุณครูก็ใช้เวลาช่วงเวลานี้นะลองโทรไปเช็คดูเพราะว่าคุณครูเราก็น่าจะใกล้ตายกันหมดแล้วพี่บวงไอ้เชี่ยผมมีครูคนหนึ่งแต่ผมไม่รู้พี่บุ๋มรู้จักหรือเปล่าพี่บุ๋มน่าจะไม่รู้จักครูวสุทธิแต่ผมมาสนิทกับอาจารย์ตอนม.ปลายไงมันก็เลยแบบยากเป็นครูในดวงใจผมเลยแต่ว่ามันมีหลายท่านนะชื่อว่าอาจารย์สมศรีเนี่ยมึงดูชื่อไปก็โหดเลยไหมคือสมัยนี้มันคงไม่เจอชื่อนี้หรอกแต่ว่าแกเป็นอาจารย์เคมีที่
บุคลิกเหมือนกับไอ้บราเธอร์ซิมิออนอะไรนี่ที่เอแบกมากเลยพี่บอกคือมีความเป็นครูโปรเฟชชั่นอลมากๆเขาสอนเคมีได้ดีมากแล้ววางตัวดี วิธีการอธิบายเล่าเรื่องเคมีเหมือนเป็นเนื้อเรื่องหนึ่งคือกูจำได้ว่าคลาสแรกที่เข้าไปเรียนน่ะอาจารย์ฟิสิกส์จะทำให้วิชามันดูน่ากลัวมากแต่อาจารย์สมศรีเขาทำให้เคมีมันดูน่าสนุกมันดูเป็นโลกแฟนตาซีอ่ะแล้ววิธีการเขามันน่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งคือทัศนคติที่เขามีกับเด็กเขาไม่เคยมองเด็กเป็นแบบว่ากูจะด่ากูจะล้อกูจะตีกูจะตบอะไรก็ได้อาจารย์เขาวางตัวกับเด็กเป็นเหมือนผู้ใหญ่เลยเขาให้เกียรติเรามากๆรอยยิ้มเขามีในใบหน้าตลอดแล้วผมรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนแบบอย่างของการเป็นครูมากๆอ่ะแล้วก็ความใจดีของเขาอ่ะผมแพ้ความใจดีนี้อันนี้ผมพูดเลยคือพี่บวงอ่ะไม่ได้สนิทกับผมตอนม.ปลายแต่ว่าถ้าพี่บวงได้เจอสภาพผมตอนม.ปลายเนี่ยพี่บวงจะรู้เลยว่าไอ้เด็กขี้เนี่ยไม่มีอะไรถูกระเบียบสักอย่างนึงผมเนี่ยผิดแม่งทุกอย่างเลยเสื้อของผมเนี่ยคืออันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าแม่ผมอ่ะจะซื้อเสื้อไซส์ผมแต่ว่าบวกไป17บวกเพิ่มไว้เพราะว่าเผื่อแม่งโตเพราะฉะนั้นเสื้อของผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเสื้อแขนยาวหมดทุกตัวเลยสมัยกูเรียนส่วนใหญ่มันจะเป็นเสื้อแขนยาวแล้วมันจะไม่ถูกไซส์แล้วกางเกงก็ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วรองเท้ากูมีอยู่คู่เดียวแล้วมันเปื่อยมันยุ่ยเพราะว่าเราเล่นกีฬาจนขอบรองเท้าเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันหลุดออกไปแล้วเพราะฉะนั้นรองเท้านักเรียนกูมันเหมือนรองเท้าแตะพี่บวงคือสภาพการแต่งกายของกูเนี่ยเรียกว่าเจออาจารย์โดนด่าตลอดแต่ว่ากูเป็นเด็กเรียนดีไงมันก็เลยอาจารย์มันก็จะมีคอนฟลิกต์มันก็ว่ากูก็อยากจะเตือนไอ้เด็กนี่นะแต่มันก็ไม่ค่อยอยากเตือนเท่าไหร่แล้วผมก็ผ่านอาจารย์มาคนแล้วคนเล่านะส่วนใหญ่ผมก็จะโดนตำหนิแล้วเหมือนกับความเป็นเด็กผู้ชายในวัยแบบวัยกำลังกัดมันอ่ะวัยเจี๊ยวกำลังตั้งแบบว่าไม่สนเวลาพอเราโดนตำหนิมามันไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอยากให้เราเปลี่ยนตัวเองไงคือมึงยิ่งด่าใช่ไหมมันเป็นวัยขบฏอ่ะเป็นวัยขบฏมึงยิ่งว่ามึงยิ่งถบถุยกูด่าพ่อแม่กูไม่มีตังค์เหรอไม่ซื้อเลยคือมันไม่ใช่ประเด็นเว้ยแต่การที่มึงกูโดนแบบว่าโดนถมถุยโดนด่าไปถึงพ่อแม่อย่างเงี้ยสภาพกูมันยิ่งแบบว่าเริ่มเละขึ้นไปเรื่อยๆบ่แต่ว่าพอกูมาเจอกับอาจารย์สมศรีอาจารย์แกเป็นคนหนึ่งที่แกไม่เคยตำหนิเรื่องนี้เลยแกสนใจแต่สิ่งที่อยู่ในหัวเราแล้วก็คำถามเราตั้งใจเรียนหรือเปล่าเราเข้าใจหรือเปล่าบทเรียนแล้วแกเปลี่ยนเราด้วยการที่แกทำตัวเป็นคนที่แบบว่าน่าเคารพกูเห็นความเป็นแม่สีแม่เรือนหรือความเป็นคนยุค traditional ของอาจารย์แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจให้กูอยากแต่งตัวให้มันเข้าที่เข้าทางไว้พี่บวงเนี่ยกูเปลี่ยนพวกคนแบบนี้กูไม่ได้เปลี่ยนจากไอ้เชี่ยการเอาไม้เรียวมาไล่ตียึดรองเท้ากูไปเอากูไปด่านี่มึงอย่าไปใส่รองเท้าเหมือนไอ้เหี้ยวรุษนะรองเท้าส้นตีนอะไรเงี้ยคือมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในอาจารย์ที่ผมไม่เคยลืมมาตลอดแล้วผมก็หวังว่าถ้ามันเป็นโอกาสที่ดีสมมติว่าอาจารย์สมศรีชมผมอยู่นะฮะอาจารย์นั่งอยู่บ้านแบบเกษียณแล้วอะไรเงี้ยผมจำอาจารย์ได้เสมอผมไม่เคยลืมนะขออนุญาตสวัสดีอาจารย์ผมว่าอาจารย์คงไม่ดูหรอกแต่ว่าเผื่อมันเป็นไปได้พี่บวงเผื่ออาจารย์ดูอาจารย์นั่งเล่น YouTube นะอาจารย์เป็นอาจารย์เคมีที่เก่งมากแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมเขียนหนังสือเคมีของกระทรวงศึกษาด้วยคือมีชื่อแกอยู่ข้างในคือแกเก่งมากนะอันนี้คือคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งพี่บวงอาจารย์เอแบกอาจารย์คนนี้ก็จี๊ดเหมือนกันเป็นอาจารย์ชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็นผู้หญิงที่สอนไซโคโลจีแล้วผมเขาจะกระเซิงหน่อยจำได้พี่บวงรู้จักไหมจำได้คือเฮ้ยคนนี้กูก็มีเรื่องเล่าพี่บวงก่อนไอ้เชี่ยคนนี้ต้องเล่ากูมีเรื่องเล่า2เรื่องแต่กูจำชื่อเขาไม่ได้แล้วแต่พี่บิ๊กพูดแล้วกูจำได้เลยคือเขาเป็นอาจารย์สอนจิตวิทยาใช่ไหม psychology แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งคือกูไปสายเขาก็ไล่กูเหมือนหมูเหมือนหมาเลยเว้ยคือแบบไอ้เชี่ยอยู่โมโหมาจากไหนก็ไม่รู้แบบบอกว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงมาสายมึงออกไปจากห้องกูเลยมึงไม่ต้องมาเรียนแล้วอันนี้คือคาแรคเตอร์เขากูก็เลยเดินออกมาจากห้องแล้วกูก็ยืนอยู่หน้าประตูคือยืนแบบเอาจมูกติดไปเลยยืนอยู่หน้าประตูแล้วเขาก็สอนไปสักพักเขาก็แบบหันมามองเขาก็สอนแล้วเขาหันมามองกูยืน
แล้วเขาก็เดินมาเปิดประตูมึงเข้าไปนั่ง ไอ้ชื่ออะไร คือ มีเด็กเอแบกอยู่วะนี่ไม่ไอ้เชี่ย กูจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อัน แล้ว เนี้ย ก็ อ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือกูเขาให้งานมางานหนึ่งเป็นงานกลุ่ม อืม แล้วก็งานกลุ่มแม่งคือให้เราอะแต่งละคร ใช่ โดยใช้หัวข้อของจิตวิทยาที่เขาสอน ใช่จำได้ เขาอะให้มา4-5 หัวข้อมั้ง อืม แล้วเขาก็ให้ใส่หัวข้อทั้งหมดอะเข้าไปในละครเรื่องหนึ่งที่เราแต่งแล้วเราต้องแสดงให้ทั้งห้องเห็น ใช่ แล้วเราก็ต้องบอกว่าไอละครเรื่องเนี้ยมันมีหัวข้ออะไรบ้างที่เราใส่เข้าไป อา ใช่ จารย์จูนไซโคเอแบก อาจารย์จูนไซโคเอแบกเช็ดเมตรอาจารย์จูนสวัสดีครับ แล้วกูจำผิด อ่า กูนึกว่าเขาให้ทำ5 ข้อ 5 เรื่อง อืม กูก็เลยดูเรื่องแรกแล้วกูก็แต่งเรื่องแรก แล้วมันเป็นงานกลุ่มนึกออกปะกูเป็นหัวหน้ากลุ่ม พี่ ก็ บอก คุยกับเพื่อนก็ไว้ใจกูไง ว่าแบบเราจะแต่งเรื่องนี้โดยมีหัวข้อนี้นะแล้วคือตอนไปถึงอาจารย์จูนเขาก็ถามวันที่แบบว่าต้องแสดงแล้วอะนึกออกปะคือมันไม่ทันแล้วไงเขาก็ก่อนแสดงเขาก็ถามว่าอ่ะกลุ่มเธอใช่ไหมชัยธวัฒน์มีเขาพูดภาษาอังกฤษนะกลุ่มเธอใช่ไหมชัยธวัฒน์มีหัวข้ออะไรบ้างที่จะมาแสดงในวันนี้กูก็เฮ้ยหัวข้ออะไรบ้างหมายความว่าไงก็นึกว่ามันมีแค่หัวข้อเดียวแล้วกูก็เลยบอกว่าเอ้าอาจารย์ให้มา5 หัวข้อ 5 เรื่องไม่ใช่เหรออันนี้ผมนึกว่าจะเป็นงานแบบทั้งเทอมนี้ผมทำมาเรื่องนี้หัวข้อเดียวเขาก็ด่ากูยับเลยเว้ยแล้วนึกออกว่าคือมันเป็นงานกลุ่มไงคือยืนกันอยู่ข้างหน้าประมาณแบบ 3-4 คนอ่ะมันก็ยืนโดนด่าไปงั้นนะด่าแบบไอ้เชี่ยแต่ละคนแบบหน้าเสียเลยแล้วกูก็เลยบอกพวกมึงโดนด่าไปก่อนคือวันนั้นน่ะเรื่องที่กูแต่งคือกูอ่ะจะพาโรดี้กูจะแต่งตัวเป็นอาจารย์จูน คือกูอ่ะไปซื้อวิกแบบผมฟูๆมาแบบเขาอ่ะแล้วเขาอ่ะจะชอบกินกาแฟใช่กูไปเอากาต้มน้ำมาเป็นแก้วกาแฟเขาแล้วเขาจะใส่เสื้อแบบเขาเป็นผู้หญิงใช่ปะเขาจะใส่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเดรสเหรอก็คือเสื้อยาวไปเป็นกระโปรงแล้วกูก็ไปยืมเดรสของหวายมาคือหวายอยู่ในงานกลุ่มกูบอกว่ามึงยืนโดนด่าไปก่อนนะกูเดินออกไปข้างนอกแล้วกูไปเปลี่ยนเสื้อในห้องน้ำคือกูถอดเสื้อถอดกางเกงแล้วกูใส่เดรสแล้วกูก็เดินเข้ามาแบบเป็นอาจารย์จูนอะแบบสะพายกระเป๋าหัวฟูๆใส่เดรสเหมือนที่เขาชอบใส่แล้วก็ถือกระติกน้ำมาคือเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็ไม่ด่ากูเลยเว้ยเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็ฟังกูแบบว่าเล่นละครไปเชี่ยเรียกว่าแก้เกมนะพี่บวงใช่จนเรียนจบอะกูก็ไปถามเขาว่าทำไมบางทีอาจารย์แบบว่าอยู่ๆก็โมโหร้ายก็ด่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือกูก็พยายามพูดคุยนะเขาก็บอกว่าในมุมของเขาที่เป็นอาจารย์แล้วเขาเป็นอาจารย์จิตวิทยาด้วยเนี่ยเขาอยากจะดูว่าเด็กจะรับมือกับสถานการณ์ที่โดนกดดันยังไงใช่เพราะว่าคือ ABAC เนี่ยมันเป็นมหาลัยที่โฟกัสกับการที่จะปั้นให้เด็กนักเรียนไปเป็นนักธุรกิจใช่ไหมซึ่งการที่มึงจะไปเป็นนักธุรกิจอ่ะมันต้องเจอกับแรงกดดันเยอะมากเจอคนหลากหลายรูปแบบใช่เขาเลยมองว่าในมุมของการเป็นอาจารย์ที่จะสอนจิตวิทยาเนี่ยมันจะทำให้เด็กเข้าใจในความเป็นจิตวิทยาได้ไงถ้าแค่สอนแค่ตัวหนังสือเขาก็เลยบางทีเขาเลยต้องแบบว่าเขาไม่อยากจะทำนะแต่เขาต้องพยายามกดดันนักเรียนเพื่อดูว่านักเรียนเนี่ยมีปฏิกิริยากับการรับมือกับสถานการณ์ที่มันกดดันยังไงแบบนี้ไอ้เชี่ยคือเป็นอาจารย์คนหนึ่งอะที่มันอยู่ในความทรงจำกูเลยเว้ยเพราะว่าหลายๆคนกูจำได้ว่าตอนนั้นอะผมยังไม่ได้เรียนกับพี่บวงใช่ไหมเราไม่ได้อยู่คลาสเดียวกันนะพี่บวงนั่นอาจารย์จูนใช่ไม่ได้อยู่คลาสเดียวกันคือผมอยู่กลุ่มเด็กเรียนแล้วเราจะได้ยินเกียรติศัพท์มาไกลแล้วว่าถ้าเกิดว่ามึงจะเรียน psychology เนี่ยมึงอย่าลงกับอาจารย์จูนคือชื่อเสียงมันมาไกลแล้วว่าคนนี้น่ากลัวสุดคนนี้โคตรเถื่อนโคตรดุโคตรปากหมาอะไรประมาณนี้อันนี้คือชื่อเสียงเขาแต่ว่ากูเป็นคนหนึ่งที่กูไม่ซีเรียสเรื่องพวกนี้เพราะกูมองว่าถ้ากูไม่ได้ทำตัวอะไรผิดปกติคนแบบนี้มันทำอะไรกูไม่ได้เพราะฉะนั้นของพี่บิ๊กไม่ซีเรียสส่วนของกูไม่สนที่อะไรกูไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูลง psychology ชื่ออาจารย์จูนแล้วกูจะมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือกูไม่ได้เรียนแบบมึงเลือกวิชาลงเองคือเวลามึงเรียน ABAC เนี่ยมึงเป็นคนกำหนดเองนะว่าเทอมนี้มึงอยากจะเรียนตรงไหนแล้วอยากจะให้มันอยู่ช่วงเวลาไหนมึงต้องจัดตารางเองทั้งอาทิตย์ถูกไหมแต่ว่าซึ่งคนส่วนใหญ่ก็
เอาตามที่เหมาะสม หรือเอาตามที่รุ่นพี่แนะนำแต่กูเป็นคนขี้เกียจแล้วกูขี้เกียจแต่ว่าก็กลัวจะพลาด เพราะฉะนั้นกูอ่ะจะเรียนตามบูราตินเป๊ะเลย คือไอ้เหี้ยบูราตินตอนเริ่มเข้า A-BAC มา มันแนะนำว่าเทอม1เรียนอะไรเทอม2เรียนอะไรอ่ะกูเรียนตามนั้นแล้วกูไม่สนเลยว่า คนอื่นจะแนะนำว่าเฮ้ยวิชานี้มึงอย่าเอามาเรียนปนกับวิชานี้นะมันจะหนักไปนะกูไม่สนกูว่าบูราตินบอกให้กูทำเหี้ยอะไรกูทำตามนั้นกูจะได้ไม่พลาดกูจะได้ไม่ลืมไงกูก็เรียนไปตามนั้น แล้วไอ้เหี้ยห้องของคาบของอาจารย์จูนเนี่ยคนมาลงน้อยมากเว้ยส่วนใหญ่คนมันไปเทวิชาอื่นมันก็ทำให้ตอนที่มึงเวลาไปสมัครลงอ่ะไปแย่งกันลงอ่ะมันไม่ยากมากกูก็เลยมองว่าช่างแม่งดิแล้วพอเราไปเจอเราก็จะเห็นคาแรคเตอร์เลยคือเป็นเขาไม่ใช่คนไทยนะพี่บุ๋มเขาเป็นคนต่างชาตินะคุณกิตล้วนไม่ใช่คนไทยใช่ ไม่ใช่คนไทย เป็นชาวต่างชาติ คือเขาจะเหมือนอาจารย์เหมือนถ้าเกิดว่าเรานึกภาพหนังนะมันจะเหมือนอาจารย์วิทยาศาสตร์เป็นเหมือนกี๊กเนิร์ดอะที่แบบว่าพูดจาแบบแบบออกอารมณ์เยอะๆมากๆเลยผางหน่อยออกอารมณ์ผงผางท่านมึงมาสาย1 นาทีโดนไล่ออกคือไม่สนหมูสนหมามึงไปมึงคุยในคาบเรียนอะมึงไปคือเขาจะคุมห้องเรียนได้ดีมากซึ่งกูเป็นคนตั้งใจเรียนอยู่แล้วกูเป็นเด็กเรียนกูนั่งหน้าสุดกูไม่ได้มานั่งเล่นกูต้องการแต่ฟังอยู่แล้วสิ่งแรกก็คือว่ากูประทับใจเพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่ข่าวลือมันคุยกันคือไม่ใช่ดิต้องบอกว่าข่าวลือมันพูดถูกว่าอาจารย์แกดุแต่กูมองว่าไอ้เหี้ยที่เขาดุอ่ะเขามีเหตุผลเว้ยก็คือมึงคุยกันไอ้สัตว์กูก็มาเรียนไงแล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่สนใจอ่ะมึงก็ควรจะโดนไล่ออกไปคือทุกคนมันควรจะมีวินัยแล้วตัวกูเองกูก็ไม่เคยโดนด่าแล้วประเด็นที่2เนี่ยมันคือประเด็นเดียวกับพี่บ่วงก็คือถ้าเกิดว่ามึงเรียนจนจบแล้วอ่ะมึงจะรู้ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอ่ะมันไม่ใช่ความปากหมาหรือความไม่แยแสเว้ยแต่มันเป็น1 บทบาทที่แกสวมในฐานะของอาจารย์สอนจิตวิทยาซึ่งพอกูรู้จักแกจริงๆอ่ะกูได้มีโอกาสคุยกับแกนอกคาบเชี่ยเป็นคนไนซ์มากคุยกับแบบเหมือนเพื่อนเวลากูเดินทางไปหลายๆประเทศเงี้ยคุยชิวๆซื้อขนมซื้อกาแฟให้กินใต้ตึกอะไรเงี้ยคือแบบเขามีอีกบทบาทหนึ่งที่เขาไม่เปิดเผยกับคนข้างนอกแล้วเขาเป็นคนที่ทำให้กูอ่ะชอบวิชาจิตวิทยาเลยคือวิธีการนำเสนอวิธีการเล่าเรื่องหรืออธิบายไอเนี่ยที่ผมเคยเอามาเล่าอ่ะ3เหลี่ยมอะไรนะไอ้มาสโลไฮรักีมาสโลไฮรักีอาจารย์จูนี่แหละเป็นคนสอนไอ้เหี้ยที่มันกูยังจำมาจนถึงทุกวันนี้อันเนี้ยก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่กูชอบมากๆเลยที่การเป็นอาจารย์เขาอ่ะกูรู้สึกว่าเขาใส่จิตวิญญาณลงไปหมดอ่ะเปรียบเทียบกับอาจารย์อันนี้ก่อนที่ผมจะยกตัวอย่างอันนี้เราพูดถึงอาจารย์ที่เรามีความทรงจำนะพี่โบมีอาจารย์แบบไหนที่เป็น negative teacher ไหมคือแบบไอ้เชี่ยมึงอย่ามาเป็นอาจารย์เลยคนแบบนี้ มีตัวอย่างไหมมีลักษณะไม่ต้องพูดชื่อไงพูดลักษณะเขาเป็นอาจารย์ที่ไม่ได้สอนกูแล้วทำไมถึงเป็นแต่ว่าเขาก็เป็นอาจารย์ในใช้คำว่าในสถานศึกษานั้นๆแล้วกันเพื่อไม่ให้รู้ว่าอยู่ในช่วงเวลาไหนแล้วคือกูเคยเล่าเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วกูพูดเลยแล้วกันคือ คนน่าจะจำได้คือไม่พูดชื่อแต่ว่าพูดว่าเป็นอาจารย์ตอนมหาวิทยาลัยแหละคือกูอะตอนมหาลัยพี่บิ๊กน่าจะจำได้คือช่วงหลังๆกูแบบว่าไว้หนวดไว้เขาเหมือนลิงผมลกลุงลังแบบเหมือนแต่ว่าพี่บิ๊กจบไปแล้วก็คือมันเป็นตอนที่ผมใกล้จบคืออาจารย์เขาไม่เคยสอนกูเลยแต่เขาวันที่สอนรับปริญญาเขาเดินมาแล้วก็เขาบอกกูว่าถ้าสมมุติว่าวันรับปริญญาถ้าไม่โกนหนวดโกนเขามาก็ไม่ต้องรับนะไม่ต้องเข้าห้องรับปริญญากูเลยแบบมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราโดนปฏิบัติแบบว่าเลือกปฏิบัติทำไมคือแบบมันกูเรียนจบนี่มันเกี่ยวอะไรกับหนวดเขาวะมันก็ความพยายามความรู้ความสามารถกูหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกคือเอากูก็ให้เกียรติกูก็แต่งตัวปกติกูก็ไม่ได้จะแก้ผ้าเข้าไปรับปริญญาอะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่ากูเข้าใจคอนเซปต์ของ A-BAC คือต้องเป็นมาตรแบบนักธุรกิจไงต้องเรียบร้อยหน่อยต้องดูดีไงต้องเรียบร้อยไม่ดูยาจกนั่นแต่สุดท้ายกูก็มองว่าแบบมันก็ยังรู้สึกโดนเลือกปฏิบัติอยู่ดีอ่ะโดนแบบเหมือนใช้ power abuse เหมือนเขามีอำนาจที่จะแบบสั่งเราอันนี้คือครูที่พี่บวงรู้สึกว่า
ไม่เวิร์กไม่ชอบประมาณนี้ ใช่ เพราะว่าคือถ้าจะอ้างว่าแบบเฮ้ยมึงต้องลุกสมาร์ทนะ ก็คือแล้วไอ้พวกที่มันนับถือศาสนาที่มันห้ามโกนหนวดโกนเขามันทำไงอ่ะ เอา ก็ อัน ห้ นั้ อง น ตรงข้ามเหรอพี่บิ๊กจำได้ไหมนับถือศาสนาซิกอ่ะที่เป็น เออ พี่น้องที่แม่งไว้หนวดแบบถึงหำอ่ะ เออ เอ้าคนพวกนั้นมึงก็คือยกเว้น ก็ อ่า ถือว่าเขามีนับถือศาสนาเอ้าแล้วถ้ากูอยากไว้หนวดไว้เขาไม่ได้เหรอ พี่บุ๋มก็บอกเดี๋ยวกูเป็นคนซิก นั่นแหละมันก็ มา เลย มา ทำให้กูรู้สึก อ่า ว่าแบบมันเลือกปฏิบัติไง ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยผมเข้าใจได้ว่าถ้าพี่บุ๋มจะไม่พอใจ เพราะว่า เออ เราสามารถมีเคราวแบบเรียบร้อยได้มันสามารถทำ ใช่ ได้ แล้วอีกอย่าง เราก็เคยเห็นนักธุรกิจเยอะแยะที่แม่งไว้หนวดไว้เขา มันทำได้คือมันกูเลยมองว่าแบบเขาแค่โปรเจกต์ความคิดของเขามาว่ามึงต้องโกนหนวดโกนเขากูไม่สน เอ้า มึงไม่โกนหนวดโกนเขากูมีอำนาจอ่ะมึงไม่ต้องรับปริญญา อันนี้ เนี่ยคือสิ่งที่กูไม่ชอบ พี่บุ๋มมันจะขัดกับเรามีสปอนเซอร์เป็นไข่กูมมิ่งที่เราแนะนำให้คนโกนหมอยนี่มันจะเริ่มขัดแย้งกันแล้วไหมมันจะไม่เกี่ยวนะคนละเรื่อง เอ้าอันนั้นเรารับเงินมาไง แล้วมัน อ้าว เป็นข้อตกลงว่าโอเค เรายอมรับที่จะโกน อ่า เราเห็นข้อดีที่จะโกน อ่า คือพี่บิ๊กมองงี้ ถ้าสมมุติว่าอาจารย์เขาเดินมาบอกเฮ้ยชัยธวัฒน์อาจารย์ว่าเธอโกนหนวดโกนเขาให้มันดูดีไหมไหนๆก็จะรับปริญญาแล้ว อืม ไอ้ที่คนละเรื่องเลยนะเว้ย อ๋อวิธีการพูดอ่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่บุ๋มมีปัญหา เขาพูดแบบว่า เธอไม่ต้องเข้านะถ้าไม่โกนอ่ะ เขาพูดเหมือนแบบไอ้ที่กูเป็นตัวอะไรวะแบบเนี้ย บังคับเกินไปไม่ใช่แบบว่าเป็นคำแนะนำว่าเราเลือกหรือไม่เลือกประมาณนี้ ก็ขนาดไข่กูมิ่งอ่ะเขาเอาเงินมาให้เรานะเว้ย เขายังบอกเลยคุณบ่วงเคยลองใช้โปรดักต์ของเราไหมคะนี่เขาจ่ายเงินเรานะเว้ย พูด เขา กับ ไม่ เรา ได้ ดี มาแบบไอ้บ่วงมึงโกนหนวดดิสัตว์เอาเงินไปเดี๋ยวกูให้เงินมึงไปโปรโมทของกูหน่อยดิ ถูกปะ วิธีการพูดจาอันนี้พี่บุ๋มมีปัญหา อ่า เนี่ย มันก็เรื่องเดียวกัน ของผมเนี่ย อาจารย์ที่ผมมีอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน ที่ชื่อกูแบบว่ากูเหม็นหน้าแม่งมากๆเลย คือเป็นอาจารย์สไตล์อวดรวยพี่บุ๋มคือสอนดีไม่ดีก็เรื่องหนึ่งอะแต่ Facebook แม่งอะทุกวันอะแม่งต้องถ่ายรูปตัวเองแล้วมันก็จะต้องมีเส้นโยงไว้ว่าที่มัดผมกูราคาเท่าไหร่เสื้อกูราคาเท่าไหร่กระเป๋ากูราคาเท่าไหร่รองเท้ากูราคาเท่าไหร่ แก้วราคาเท่าไหร่คือ ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความชอบไม่ชอบส่วนบุคคลละสำหรับกูอ่ะมันไม่ได้ส่งต่ออะไรที่มันดูน่าชื่นชมไงแล้วกูเห็นภาพเนี้ยแม่งทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็หลายๆคนก็แบบทะเลาะจานเลิศมากเลยค่ะโอ้แบบเฟียสมากเลยค่ะกูแบบไอ้เชี่ยมันอาจจะเป็นอคติในตัวผมก็ได้ หรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ภาพที่ดีที่ควรจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นอาจารย์แบบเนี้ยในหัวกูเห็นทีเดียวนี่คือกูแบบI remember you bro I remember you เราไม่ได้ทำอะไรไงแต่ว่ามันเป็นความไม่ชอบที่มันอยู่ลึกๆข้างในอันนี้คือส่วนตัวก็ไลฟ์สไตล์แต่ละคนนะไลฟ์สไตล์แต่ละคนอันนี้ก็ประมาณนี้ถ้านึกถึงอีกคนหนึ่งก็ที่ประทับใจอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นอาจารย์เอสแต่ว่าพี่บิ๊กน่าจะไม่ได้เรียนกับอาจารย์เอสมั้ยเพราะเขาเข้ามาสอนแบบเลยรุ่นพี่บิ๊กไปแล้วกูเรียนช้าไงเขาชื่อเล่นชื่อเอสแต่ชื่อจริงกูจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรสอนอะไรคือเขาสอน finance น่ะสอนหลายวิชาผมไม่เจอแต่กูจำได้ว่ากูเป็นนักเรียนรุ่นแรกที่เขาสอนเหมือนเขาแบบเพิ่งจบปริญญาเอกมาแล้วกำลังไฟแรงแล้วก็มาสอนใช่ปะแล้วกูเป็นนักเรียนรุ่นแรกแล้วกูเป็นคนที่แบบพี่บิ๊กก็รู้พอเริ่มต้นเทอมปุ๊บ2 อาทิตย์แรกมึงไม่เห็นหน้ากูในห้องเรียนกูโดด2 อาทิตย์ติดใช่ปะใช้หมดใช้เต็มแล้วมึงนึกออกป่ะแบบคนเป็นอาจารย์มาเพิ่งสอนแบบคลาสแรกเนี้ยเห็นนักเรียนแบบไอ้เชี่ยนี่มาลงคลาสกูแล้วไม่มาเรียนเลยคือมึงดรอปไปแล้วเหรอแล้วพอแบบอาทิตย์ที่3กูโผล่มาเขาก็เลยจำชื่อกูได้เลยเว้ยแบบมึงเป็นนักเรียนคนแรกของกูที่แบบมึงทำตัวอย่างงี้แล้วเขาสอนดีไหมเขาเป็นอาจารย์ที่ดีไหมหรือว่าแต่เขาสอนดีนะเขาสอนดีเป็นความทรงจำที่ดีนะ
แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างใจดี ไม่รู้ปัจจุบันเขายังทำอยู่เปล่า แต่ว่าเขาชอบออกข้อสอบช่วยนักเรียน คือมันจะมีข้อสอบข้อหนึ่งที่ว่าแบบ ไม่ว่ามึงจะโง่แค่ไหนมึงต้องตอบข้อนี้ได้อ่ะ อ๋อ เหมือนแบบให้คะแนนฟรีนักเรียนอ่ะ ให้มึงแบบไม่ตก ใจดีมากเลย อืม แบบ คือถ้าแบบว่าแม่งถามว่า1+1เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ก็คือแม่งถามได้แม่งก็คงถามไปแล้วอะแต่มันออกข้อสอบง่ายขนาดนั้นไม่ได้ไง แต่เขาก็จะแบบพยายามแบบออกให้ง่ายที่สุดข้อหนึ่ง พี่ ช่ บ วย ง นักเรียนอะไรเงี้ยแล้ว พี่ ก็ พี่บ่ง prefer อะไรระหว่างอาจารย์ที่ช่วยนักเรียน แต่ว่าตัวมึงไม่ได้ประโยชน์จากวิชานั้น กับอาจารย์อีกอันหนึ่งที่แม่งค่อนข้างยาก แต่ว่าเขาต้องการให้มึงขวนขวายเพื่อผ่านเส้นแล้วพัฒนาองค์ความรู้ของเขาพี่บ่ง prefer อาจารย์คนไหนมากกว่า จริง ๆ กูชอบอย่างที่2มากกว่านะ อ่ะ แต่ว่าอาจารย์เอสเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างแรกนะเขาก็เป็นอย่างที่2คือในข้อสอบอ่ะมันก็จะมีช่วยเล็กๆน้อยๆก็จริง แต่ว่าตอนข้อสอบเขาสอนดีมาก แล้วข้อสอบข้ออื่นมันก็ไม่ได้แบบง่าย มันก็ยังเป็นข้อสอบที่วัดว่ามึงมีความรู้จริง ๆ หรือเปล่า อืม แล้วกูจำได้ว่าเขาสอนวิชาสุดท้ายของไฟแนนซ์ด้วย แต่กูจำชื่อวิชาไม่ได้ละ อืม ที่มันเป็นวิชาที่มึงต้องเอาทุกอย่างของไฟแนนซ์ที่มึงเรียนมาทั้งหมดมาผนวกกันน่ะ มันชื่อวิชาอะไรนะ จำไม่ได้แล้วมัน พี่บิ๊กจำได้ไหม จำไม่ได้แล้วนานแล้วพี่บ่งเฮีย10 กว่าปี ของที่เราเรียนอ่ะมันจะไม่มีทำตีสิทธิ์ใช่ป่ะ องเทอ ป ร์ ก เพเน ติ อร์ เขาจะมีทำตีสิทธิ์ ไม่ใช่องเธอนะ ไม่ใช่องเธอ คือมันจะเป็นวิชาที่แบบพอเดินเข้ามาอาจารย์แม่งบอกว่า วิชาเนี้ย คือเอาทุกวิชาที่เธอเรียนมาทั้งหมดอะมาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่สอนแล้วอาจารย์ถือว่าพวกเธอต้องรู้ทุกอย่างในไฟแนนซ์แหละ ว่า แต่ว่าแค่มาแบบเอาทุกวิชามาผนวกแล้วมาแอพพลายแล้วมาคุยกันเป็นเคสสตัดดี้เขาจะสอนเป็นเคสสตัดดี้ อืม ประมาณนั้น จำไม่ได้ว่ะ แล้วกูจำได้ว่ามันเป็นวิชาที่ทำให้กูรู้ตัวว่าไอ้เชี่ยกูไม่ชอบการเงินว่ะ แต่มันคือวิชาสุดท้ายก่อนจบนึกออกใช่ปะ แล้วมึงนึกภาพออกปะวิชาสุดท้ายก่อนจบแม่งเอาทุกวิชามารวมกันแล้วแบบไอ้เชี่ยกูไม่ชอบอ่ะ เพื่อนก็จบแล้ว แต่ตอนนั้นพี่บ่งเริ่มสตรีมแล้ว ใช่แต่เริ่มสตรีมไป เริ่ ได้ ม ปีกว่าแล้ว เริ่มมายืนอยู่หน้ากล้องโชว์กระเจียวแล้ว ไม่ได้โชว์กระเจียวยืนอยู่หน้ากล้อง โอเค ขอบคุณคุณจัสมาดีทอนะฮะ ผมเคยเจอครูแย่ๆ พูดใส่ผมประมาณว่า พ่อเป็นระดับอาจารย์แม่เป็นระดับพยาบาลแต่ลูกปัญญาอ่อน ซึ่งผมปกตินะ ตอนนี้เป็นเอนจิเนียร์กำลังต่อโทบวกเอก นี่ความแค้น โดมาเพราะความแค้นนะถ้ามาขนาดนี้แล้วผมว่าพูดชื่ออาจารย์เลยดีกว่าครับ ขอบคุณมากฮะ แต่ว่าในชีวิตผมไม่เคยเจออาจารย์ที่ดูถูกผมเท่าไหร่นะ โอ้โหพูดเรื่องนี้แล้วผมแวบเข้ามาเลยพี่บวง อันนี้ อืม ตอนแรกว่าจะจบเรื่องอาจารย์แล้วแต่อีกท่านอันนี้เป็นอาจารย์มัธยมต้นตอนที่ผมยังอยู่ห้องกะเลวกะลาด ผมจำได้เลย ผมเคยโดนอาจารย์คนหนึ่งดูถูกมากๆเลย คือเขาเรียกผมว่าไอ้แก่ มันจะมีอยู่ประมาณเทอมหนึ่งอ่ะที่ไม่มีใครเรียกผมชื่อเลยเพราะอาจารย์คนเนี้ยเข้ามาแล้วเรียกผมว่าไอ้แก่ไอ้แก่ เพราะว่าเขามองว่าผมเป็นเด็กแก่แดดย้อมผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ที่เก่งมากคือแกจีเนียสเรื่องคณิตศาสตร์มาก และเขาจะชอบพูดจาดูถูกว่าไอ้แก่แต่โง่อะไรประมาณเนี้ยพูดไปเรื่อยจนมันมีวันหนึ่งอ่ะเขาต้องการจะเทสระบบกูพี่บวงซึ่งอันนี้ต้องย้อนความไปก่อนผมเคยบอกกันแล้วว่าพ่อผมอ่ะซีเรียสเรื่องการเรียนในระดับหนึ่งแต่พ่อผมซีเรียสแค่2 วิชาคือวิชาอื่นอ่ะมึงจะได้เท่าไหร่พ่อผมไม่สนแต่ว่า2 วิชานี้มันต้อง4ก็คืออังกฤษกับเลขซึ่งอังกฤษเนี่ยตอนเด็กๆผมแย่มากผมเพิ่งจะมาปั่นตอนช่วงม.ปลายเพราะว่าผมเริ่มเรียนผ่านลิ้นอ่ะอันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงพักไว้ก่อนแต่คราวนี้กำลังพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์อยู่ตั้งแต่กูเด็กๆนะพ่อกูจะจ้างอาจารย์คณิตพิเศษมาที่บ้านแล้วกูจะต้องเรียนกับอาจารย์คนนี้3 ชั่วโมงทุกวันอาทิตย์แล้วอาจารย์คนนี้เฮี้ยคือโคตรโหดพี่บุ๋งคือโหดจนกูเกลียดอ่ะกูจำได้เลยว่าทุกๆวันเสาร์นะกูจะต้องไปห้องพระแล้วกูก็ต้องพนมมือแล้วกูบอกว่าไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะอยู่ที่แห่งหนใดช่วยโดลบันดาลให้อาจารย์เลขพวกนี้ป่วยหรือว่าไม่สบายหรือว่ารถยางแตกที่กูไม่อยากเจอเพราะว่ามันเครียดมากพี่ผมกูต้องนั่งเรียนกับพี่ชายกู3 ชั่วโมงนะแล้วคือแม่งจี้แบบเอามึงทุกเม็ดน่ะแล้วการบ้านมึงได้แบบเป็นปึกได้แบบถ้ามึงไม่ได้นะสมมติว่าเขาให้มึงมา
400 ข้อสมมติอาทิตย์ที่ผ่านมาให้มึงมา400 ข้ออาทิตย์นี้มามึงไม่ทำไป400 ข้อนี่ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเจ้านะพี่บวงแม่งให้อีก400แล้วอีก400เดิมมึงต้องทำต่อเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้ามึงมี800ถ้าไม่มี800มันไปเดินคุยกับพ่อแล้วกูโดนบีบอีกคือกูเกลียดมากแต่มันกลายเป็นว่าสิ่งที่มันได้คือกูเป็นเด็กห้องบวยที่เล่กูอ่ะแม่งแบบแตงกอดมากพี่บวยเชียจนมันมีวันหนึ่งอ่ะอาจารย์ท่านเนี้ยเขาต้องการจะทำให้กูขายหน้าต่อหน้าเพื่อนในห้องเขาบอกว่าไอ้แก่มึงพูดมากนะมึงโม้ปากเหม็นนะมึงยืนแล้วเขาก็เขียนสมการแยกทุกอย่างอ่ะเป็นสมการแบบ x y แก้3ตัวแปรอะไรประมาณเนี้ยประมาณว่าถ้าเป็นห้องเด็กห้องคิงอ่ะไอ้แก้3ตัวแปรมันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากเกินไปสำหรับคนทั่วไปแต่ไอ้เหี้ยเด็กห้องบวยอ่ะมึงไม่มีทางทำได้อยู่แล้วแต่พี่วงมึงนึกภาพกูผมสีแดงผมแบบว่าคล้ายๆเด็กคล้ายๆสกินเฮดแต่ว่าเป็นผมนักเรียนอ่ะแล้วเขาเรียกไอ้แก่กูลุกขึ้นไปกูเดินไปแล้วกูหยิบไอ้เหี้ยช็อกนะมั้ยแล้วกูจ๊กคือแบบว่าเหมือนในหนังเลยพี่วงคือกูแก้สมการนี้ด้วยความเร็วมากแล้วกูวางช็อกแล้วกูเดินเข้าไปแล้วเหี้ยเพื่อนในห้องแบบโอ้บอกมือส่งมาหน่อยพี่วงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยความคิดของอาจารย์กับกูอ่ะมันก็เปลี่ยนไปอาจารย์ก็เรียกกูไปพบส่วนตัวแล้วก็บอกว่าไอ้แก่กูว่ามึงมีความสามารถนะกูอยากจะเทรนให้มึงเป็นคณิตศาสตร์ไปแข่งโอลิมปิกไม่ใช่แข่งเลยแบบแข่งเป็นตัวแทนโอลิมปิกอ่ะคือเป็นตัวแทนคนไทยก่อนอ่ะไม่ได้ไปแข่งนอกนะแต่ตัวแทนไทยอ่ะที่จะไปแข่งอ่ะเขามองว่ากูมี potential ซึ่งกูไม่ได้ก็คือเขาเห็นว่ามึงเก่งแต่ว่าเขาก็ยังเรียกมึงว่าไอ้แก่ใช่แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็เลยกลายเป็นว่ากูได้มีคลาสฝึกเลขพิเศษทั้งที่กูก็แบบว่าก็ที่บ้านก็คือฝึกมาจนอื่นแล้วอ่ะแต่อาจารย์คนนี้ก็จะจัดชั่วโมงหลังเลิกเรียนอาทิตย์ละครั้งเนี่ยเขาก็จะเทรนเอาโจทย์พวกโจทย์โอลิมปิกมานั่งคุยมานั่งแล้วก็จะมีตัวแทนจากห้องคิง 2-3 คนอะไรเงี้ยที่กูไม่รู้จักอ่ะก็จะมานั่งซ้อมด้วยกันก็เลยได้เป็นความสัมพันธ์แบบใหม่แล้วหลังจากนั้นพอรู้จักกันไปสักประมาณ3 ปี 4 ปีก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้ดูถูกหรือว่าคิดว่าเราแย่แต่กลายเป็นว่าเขาชื่นชมแล้วก็มองเราเป็นเหมือนม้ามืดแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ของอาจารย์นักเรียนที่สุดท้ายแล้วมันดีกูยังมีโอกาสหลายๆครั้งกูไปพักคอนโดแล้วก็ลงไปกินไอ้เหี้ยข้าวมันไก่ตรงใกล้ๆบ้านกว่าด้วยวันนี้กูก็เจออาจารย์ใครนั่งกินอยู่เข้าไปทักจำได้อะไรเงี้ยเขายังเรียกกูไอ้แก่อยู่ที่เขาไม่เรียกกูบิ๊กหรือบรรลุนะเรียกไอ้แก่อยู่ไอ้แก่เป็นไงสบายดีไหมอาจารย์ครับสวัสดีก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มาเริ่มจากการดูถูกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นความสนิทสนมที่กูรู้สึกอบอุ่นมากก็ยังจำอาจารย์ได้เสมอแต่ว่าผมจำชื่ออาจารย์ไม่ได้แล้วนะไม่รู้อาจารย์ดูอยู่หรือเปล่าอาจารย์วันนี้อันนี้คือเรื่องราวของอาจารย์นะเรื่องว่าแชร์สนุกนะเดี๋ยวเราจะคุยก่อนจะไปเรื่องต่อไปผมขอพักฉี่นิดนึงได้ไหมได้พี่วงฉี่ไหมเลยพี่วงจะนั่งเกากระเจียวไปไปฉี่ได้กันไปฉี่พักปัสสาวะไปนึงฮะผมมาก่อนนะท่อใหญ่นะขอบคุณคุณไทม์สแตมป์แมนนะฮะผู้สนับสนุนต่อเนื่องดาวฟ้าอ่อนแล้วก็อีกหลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้ขอบคุณนะเพราะว่ากำลังติดพันคุยเรื่องอาจารย์โอ้โหพูดถึงเรื่องอาจารย์แล้วความทรงจำมันก็พรั่งพรูเข้ามาเลยพี่วง
แต่ผมอยากรู้อาจารย์ที่พี่บวงเซลล์อะพี่บวงไม่ยอมเล่าอะ โอ้ ขอบคุณ ผม คุณ ก็ต้องให้เกียรติอาจารย์นิดนึง ขอบคุณสเปเชียลวีคนะฮะ เคยเจออาจารย์ที่ชอบจับทรงผม ใครหัวไม่เกรียนโดนแบตเตอรี่ยน ตัดกลางหัวเหมือนร้านไข่ดาวสมัยมปลายจำจนวันนี้ร้องไห้หนักมากสมัยนั้น โอ้โห สมัยนี้มึงไปโกนหัวใครเป็นไข่ดาวว่ามึงลงเดอะสแตนดาร์ดมึงโดนไอ้เหี้ยมึงไม่น่าจะรอดโซเชียลมีเดีย โอ้ขอบคุณคุณก๊อตซันสำหรับ10 กิฟต์เมมด้วยครับ ขอบคุณเบลส์เจมด้วยครับ ขอบคุณ สำห ค รั รั บบ ดาวแดงครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณก็อตซันนะฮะ แล้วก็คุณบาสเจม พี่บวกเคยโดนอาจารย์ตัดผมไหมไม่ พี่บวกเป็นเด็กดีมาก พี่บวกเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่บวกเนี่ย ก็คือผมแม่งสั้นจนเหมือนลูกชิ้นอ่ะ คือพี่บวกโกนเพราะฉะนั้นพี่บวกจะไม่เจอเรื่องนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกเด็กเฮลเด็ก ใช่ แบบอยากหล่อ ข่าวถามด้านตลอดเวลา พี่บวกเรียกว่ามาแบบถูกต้องตลอดนะฮะ อุ้ยขอบคุณคุณสปี้ด้วยนะฮะ100ทำไมพี่บวงใส่เสื้อขาวทุกไลฟ์ครับ มันมีอยู่ในตู้อยู่แล้วครับ มันก็สะดวกดี มีมา10 กว่าปีแล้วนะ พี่บวกถึงเวลาซื้อเสื้อนักศึกษาใหม่ยัง จริง ๆ ก็ใกล้แล้วนะ เพราะว่าหลาย ๆ ตัวมันก็ขาดลุย ๆ แล้วอะ มันใส่ออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วอะ มีแบรนด์มาติดต่อยังเนี่ยหรือว่าต้องไปซื้อเอง ก็คงจะไปซื้อเองแหละ แต่ผมอาจจะไม่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว เฮ้ย อาจจะเป็นเสื้อยืดสีขาวเงี้ย มันก็ใส่สบายดี หลังจากนี้พี่บวงจะเปลี่ยนลุคแล้วเหรอหลังจาก10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่บวงกำลังมองว่าจะเป็นเสื้อยืดสีขาวแล้วเหรอ ผมไม่ได้สนใจเรื่องลุคอยู่แล้ว ผมสนใจแค่ความสบาย ผมขี้เกียจแค่นั้นแหละ เอ้า มันไม่ได้มีความตั้งใจว่ามันจะต้องเป็นลุคแบบเนี้ย อันนี้ไม่ใช่คาแรคเตอร์พี่บวงจะเปลี่ยนแล้วเหรอเฮ้ยเชี่ยคนมันรับไม่ได้ มัน นะ เป็นคาแรคเตอร์เหรอ ชุดนักศึกษาเนี่ย กูโดนบังคับใส่ ถ้าสมมติว่ากูไปเรียนมหาลัยไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษา กูก็ไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกนะ เด็กบางคนเขาทำใจไม่ได้เขาฆ่าตัวตายนะพี่บวงไอ้เชี่ยพี่บวงเปลี่ยนลุคแบบเนี้ย อุ้ยขอบคุณลัคกี้ชิวาว่า XX ด้วยครับสำหรับ69 โด โอ้โห ขอบคุณครับ ลัคกี้ก็มาดูด้วยเหรอ ลัคกี้ชิวาว่าขอบคุณมากฮะชีพี่บวงบางคนเขารับไม่ได้นะพี่บวง อะไรวะเนี่ย มันก็แค่เสื้อหรือเปล่าน้อง ไปพูดคุยกับประเด็นต่อไปที่มีคนส่งมาสอบถามนะฮะ ข่าว อืม ของลูกดาราพี่บวง ทำไมเหรอ พี่บวงเห็นไหม พูดอะไรที่เขายื่นผ่อนผันโอ้ เดี๋ยวพี่บวงอย่าเพิ่งอ่านข่าว ขอบคุณคุณรีวิว BMS นะฮะ2537 เพื่อนผมแม่งเด็กหลังห้อง โดนครูทุกวิชาเพ่งเล็ง สรุปช่วงม.3 เพื่อนผมแม่งเพิ่งเปิดเผยความโหด กลายเป็นตัวแข่งสอวนครูงงกันหมด สอบย้ายไปเตรียมอุดมจบหมอ นี่ อันนี้คือม้ามืด ใช่ไหมอันนี้เขาพูดถึงม้ามืดในห้องเหรอ ประสบการณ์เพื่อนม้ามืดเหรอ พี่บวงอันนี้ก็ถือว่าเป็นม้ามืดนะ ฉลาดนะ ใช่ไหมพี่บวงก็เป็นม้ามื ใช่ ด เหรอ พี่บวงเขาเป็นเด็กศิลปะมือโหดที่นั่งอยู่หลังห้องไม่ใช่เหรอพี่บวงนี่ถือว่าเป็นเด็กกลางหรือท้ายห้องตัวเองอะถ้าถามตัวเอง ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งอยู่ท้ายๆนะ ไม่ค่อยชอบไปนั่งหน้าเท่าไหร่ ทำไมถึงเลือกไปนั่งท้าย ก็อ่านการ์ตูนอาจารย์จะได้มองเห็นได้ยากไง ๆการ์ตูนโปใช่ ต ไห อ ม นช่วงมต้นมันชอบอ่านการ์ตูน ไม่ใช่การ์ตูนโป๊ไอ้ร้านเช่าหนังสือการ์ตูนตรงไอ้นักโรงเรียนน่ะมันมีการ์ตูนโป๊ให้อ่านที่ไหนเรา อ่านมันก็โดนตำรวจจับเด็ ใช่เหรอ อยู่ข้างโรงเรียนน่ะ เอาโดนตำรวจจับเพราะว่าไอ้เฮียวัตถุทีส่งเงินให้ผู้ภาพ มันมีแต่แบบเกือบโป๊ พี่บวงก็เลยจินตนาการไปถึงคุณครูด้วยอันนี้พี่บวงบาปนะพี่บวงคิดเสียวๆกับครูกูบอกแล้วมึงตกนรก กูว่าต่อให้กูไม่จินตนาการกับครูกูก็ตกนรกเรื่องอื่นอยู่ดี โอเคเราเข้ามาที่ข่าวนี้ฮะข่าวยื่นผ่อนผันเกณฑ์ทหาร เจ้านายเจ้าขุน กระดูกสันหลังเคลื่อน เดี๋ยวนะคือนี่กูมีจุดที่กูไม่ทราบอยู่2 เรื่องพี่บิ๊กคือเจ้านายเจ้าขุนเขาอายุเท่ากันเหรอเขาเลยผ่อนผันพร้อมกันเหรอหรือว่า น่าจะไม่เท่ากันแต่อาจจะมาถึ มาง ยื่นพร้อมกัน มายื่นพร้อมกันอะไรประมาณนี้แหละมั้ง แล้ว อันนี้ ไอ้คำว่ายื่นผ่อนผันเกณฑ์ทหารนี่คือ ขอผ่อนผันไปก่อนเดี๋ยวจะมาเป็นหรือว่า อันนี้คือไม่ต้องไปเกณฑ์ทหาร
ขอผ่อนผันไปก่อน คำว่ายื่นผ่อนผัน แต่ว่ามันสามารถผ่อนผันไปเรื่อยๆได้ไงพี่บวงจนกว่าแบบว่า มึงจะไม่ต้องมาเป็นอะไรประมาณเนี้ย โอ้ เข้าใจไหมมันเป็น แล้วปกติกระดูกสันหลังเคลื่อนนี่มัน คือมันน่าจะเดินไม่ได้ปะ ก็มันอาจจะแบบว่าเคลื่อนแต่แบบเดินได้ไงหรือเปล่าเป็นไงเคลื่อนเล็กน้อยเคลื่อนไม่เยอะ มันเป็นแบบไหนว่ากระดูกสันหลังเคลื่อนแต่เดินได้ ปกติถ้ากระดูกสันหลังเคลื่อนคือมึงแบบ มึงอย่าว่าแต่เดินเลยคือมึงแค่จะลุกขึ้นมาจากเตียง มึงก็ลุกไม่ได้แล้วอ่ะ เอาแต่อันนี้ไปแข่งกีฬานะแล้วก็มีขึ้นคอนเสิร์ตเต้นแล้วก็มีไปออก10 Fight 10ด้วยแบบชกมวยอ่ะ The fuck เอ้าแล้วพี่บวงพี่บวงเห็นข่าวนี้แล้วพี่บวงคิดยังไง ก็คือผมก็ไม่ทราบไงว่าปกติชีวิตประจำวันเขาเป็นยังไงบ้าง ผมก็ไม่ได้ไปแบบใต้เตียงดาราติดตามเขาเนาะแต่ผมแค่อยากรู้ว่าแล้วปัจจุบันเขารักษาไหมเขายังไง ข่าวเคยออกมาไหมหรือว่าแบบ ไม่มี คือมันอาจจะมีคนที่ติดตามชีวิตอัปเดตชีวิตดาราไง ม ไปเห็นแบบปกติชีวิตประจำวันก็แอคทีฟตลอดไปนู่นไปนี่ออกกำลังกายนู่นนี่นั่น ไม่เคยมีอัปเดตว่าไปรักษาไม่เคยมีอาการป่วย แล้วอยู่ๆไปยื่นกระดูกสันหลังเคลื่อนคือ มันก็มีความเอ๊ะป่ะวะ มันมีความเพราะว่าเราไม่รู้แฟกต์มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งหนึ่งเขาอาจจะเข้าเงื่อนไขของการผ่อนผันจากสภาพร่างกาย แต่ว่าที่วินยูชนเข้าใจจำนวนมากเนี่ยอย่างมีกรณีของอีกคนหนึ่งณเดชน์หรือเปล่าที่โอ้โหพี่บวงณเดชน์ถอดเสื้อออกมากูบอกให้ว่าแบบอย่างกับกัปตันอเมริกาไอ้เชี่ยแต่ว่าอันนั้นก็เป็นดาราอีกคนหนึ่งที่ผ่อนผันเกณฑ์ทหารจนแก่กว่าเราไปแล้วอ่ะ เป็นหอบหืด เป็นหอบหืดอันนั้นอะไรสักอย่างอ่ะผมจะได้เป็นหอบหืดแต่มีคนบอกว่าเป็นหอบหืดก็ออกกำลังกายได้ ผมก็ไม่ใช่หมอไงผมก็ไม่รู้ มันก็เลยแปลกไงว่าไอ้เชี่ยออกกำลังกายจนหุ่นสวยขนาดนั้นอ่ะคือแน่นอนว่าแข็งแรงกว่าพี่บวงอ่ะกูบอกให้ว่าขึ้นบันไดพี่บวงเหนื่อยกว่า กูบอกนี่แต่ว่าถ้าเป็นพี่บวงอ่ะก็ยังต้องไปไงมันก็เลยโอเคเราคุยกันแบบ ไม่ต้องคุยให้มันมากความพี่บวงมันก็คือเทคนิคของการหลบเลี่ยงการจะต้องไปเกณฑ์ทหารของคนที่มีคอนเนคชันหรือมีตังในสังคมไทยผมพูดอย่างนี้ได้ไหมหรือมันตรงกันไหมแต่ว่าไม่อยากให้ยกเลิกเกณฑ์ทหารนะ มันก็แล้วแต่คนนะผมไม่รู้ไงว่าเขาอยากให้ยกเลิก อันนี้เราไม่ได้พูดถึงในเคสของเจ้าขุนเจ้านายแล้วแต่เป็นคนที่แบบว่าคนในสังคมที่มีตังมีคอนเนคชันแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองหรือลูกหลานของตัวเองไม่ต้องไปเป็นเกณฑ์ทหารแต่ว่าเวลามีใครมาบอกว่าจะยกเลิกเกณฑ์ทหารจะปรับโครงสร้างทหารนะก็จะออกมาบอกว่าเอ้ยไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวประเทศชาติไม่มีทหารล่มจมหมดแบบนี้เหรอนี่ไงผมก็มองเหมือนพี่บวงว่าสำหรับผมอะเราคุยกันเรื่องหลายรอบแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสสจิรัตน์หรืออะไรเงี้ยเราเข้าใจว่ามันไม่มีใครอยากไปเป็นทหารในเมืองไทยเพราะว่ามันไม่ได้รับการทรีตเป็นแบบมนุษย์ที่มีเกียรติไอ้เหี้ยคือผมไม่ได้รังเกียจไอ้โปรเซสตรงนี้เลยถ้าเกิดว่าเราดูประเทศที่เจริญแล้วอะแต่กับประเทศไทยอะมึงไม่อยากเป็นอันนี้เข้าใจได้แต่มันเป็นคำถามที่เราต้องถามกลับไปคนที่เขามีชื่อเสียงว่าถ้าเป็นคนเนี่ยหน้าตาดีมีพ่อยิ่งพ่อพูดตรงๆเลยพี่เจเจตลินเนี่ยก็อยู่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยคือกูไม่เข้าใจวิธีการคิดเขาไอ้เหี้ยคือยังไงซัพพอร์ตให้คงระบบเดิมแต่ลูกกูไม่ต้องเข้าระบบอย่างนี้เหรอมันไม่แปลกๆเหรอวะพี่บวงก็ไม่แปลกหรอกไอ้เชี่ยคือกูอยากแบบเชิญพ่อเจเจตลินมาคุยมากเลยว่ามันปัญหาแต่ว่าใน ตรงไหน กรณีนี้คือไม่รู้ว่าเขามีปัญหาจริงหรือเปล่าไงเขาอาจจะมีปัญหาจริงก็ได้คือก็เป็นไปได้ที่มันจะอาจจะมีปัญหาจริงๆแต่ไอ้เช็ดแม่งมึงมองจากสายตาของคนที่มึงขึ้นไปต่อย10 Fight 10นะพี่บวงเฮียเอาพี่บวงขึ้นไปต่อยกูบอกให้น้องเขาแขนเดียวพี่บวงสู้ไม่ได้เลยกูบอกให้ดูทรงแล้วเฮ้ยพี่ดูถูกเกินไปหรือเปล่าใช่ดูถูกเกินไปเหรอกูพุงรับนะกูมีพุงนะแรงกระแทกคือน้องเขาฟิตร่างกายมากเขาเข้ายิมเขาเทรนความหล่อมึงระเบิดขนาดเนี้ยมันก็เป็นคำถามที่หลายคนเขารู้สึกว่ามันเป็นภาพเดิมๆไม่บอกมันเหมือนกับตำรวจบอกว่าประเทศไทยไม่มีกะหรี่อ่ะมันเป็นทรงเดียวกันว่า
ความจริงใจกับคนที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยอ่ะกับความรับผิดชอบมันมีเมื่อไหร่มันจะได้รับการแบบอุ้มชูให้มันมีมาตรฐาน เพราะว่ามีหลายๆคนเขาบอกเนี่ยพี่บงรู้จักแบมแบมไหมแบมแบมที่เป็นนักร้องดังเลยอยู่เกาหลีอ่ะคนไทยไป ก็อต เติ เซ บ เว่นเหรอใช่ปะ เออ แบมก็อตเซเว่น แบมแบมอะเรียกว่ารุ่นใหญ่กว่านี้เยอะ เราไม่ได้พูดถึงหน้าตานะพูดถึงชีวิตอะนั่นเขายังไปจับใบดำใบแดงเลยเฮียคือแบบเขาถูกเทรนมาไงถ้าเกิดว่าพี่บวงทราบอย่างเกาหลีใต้อย่างเงี้ยมึงจะดังมึงจะเป็นลูกคนใหญ่คนโตไงก็ตามถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้แบบมีคุณูปการกับประเทศนะมึงไม่มีทางจะมาทำอะไรแบบที่ว่าสังคมตั้งคำถามได้คือมึงต้องผ่านหมดแล้วดาราจำนวนมากนักร้องจำนวนมากที่กูก็ติดตามชีวิตมึงพอไปผ่านการเกณฑ์ทหารนะกลับออกมามึงหายสาบสูญไปเลยเฮียมึงเงียบไปเลยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาแบบว่าตายหรืออะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะแต่ว่าการแข่งขันในอุตสาหกรรมบันเทิงที่เกาหลีใต้มันเยอะมากแล้วการที่มึงหายเอาไปแวบมึงเนี่ยพอมึงกลับเข้ามาเนี่ยกระแสมันเปลี่ยนแล้วบริษัทมันก็ไม่ดันมันก็ไม่อะไรมีคนหนึ่งที่กูตามมากๆเลยคือแรปเปอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่า BY ใครรู้จักนะเป็นแรปเปอร์ BY เรานี่แหละไอ้เชี่ยกำลังแบบพุแตกเลยแต่พอถึงจังหวะวันเวลาที่มึงก็ต้องไปเกณฑ์ทหารนะเขาก็ไปเกณฑ์ตามปกติแล้วพอออกมาปุ๊บก็หายสาบสูญไปเลยเชี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเป็นแบบรูปหล่อแล้วก็แต่ว่าต้องมาทำอะไรที่มันดูขัดสายตาประชาชนมันก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันดูไม่ค่อยตรงไปตรงมาสำหรับหลายๆคนคือกูก็ไม่รู้ว่าเขาคือกูไม่รู้ว่าเขาป่วยจริงเปล่าอันนี้คือมันเลยไม่อยากจะแบบว่ามานั่งตีต่างว่าโอเคมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ากูเข้าใจว่าจริงๆถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะยัดนะอันนี้ย้ำอีกครั้งกูไม่ได้คอนเฟิร์มว่าเขายัดหรือไม่ยัดกูไม่รู้แต่ว่าถ้าเขาอยากจะยัดเขาไม่น่าจะทำวิธีนี้ปกติแล้วมันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ที่แบบว่ามึงไปนั่งจับใบดำใบแดงได้เลยก็คือมึงไปสมัครหรือมึงย้ายชื่อไปอยู่ในเขตที่คนมันลงเยอะอยู่แล้วจนมึงจับยังไงมึงก็ไม่มีทางได้แล้วทีเนี้ยมันก็ไม่มีใครมาแบบว่ามันเรียกว่ามันไม่เป็นที่คอรหาถ้ามึงทำแบบนั้นพี่บงพี่บงมองว่ามันมีวิธีการอื่นที่มึงไม่ต้องมาทำอะไรขัดตาเพราะงั้นเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆเขาอาจจะป่วยจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่มันอาจจะเป็นแบบเขาป่วยจริงเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราตัดสินไม่ได้นะแต่ถ้าถามว่าในประเด็นไม่พูดถึงน้องสองคนนี้เรื่องของการยัดทหารก็ยังเป็นเรื่องที่เราก็ยังได้ยินอยู่เนืองๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแม้จะไม่ได้เกิดขึ้นกับสองคนนี้ก็ตามซึ่งก็นี่เป็นปัญหาที่พรรคประชาชนพยายามจะผลักดันว่าถ้าเราไม่ไปแก้ให้ระบบทหารมันไม่ส้นตีนแบบที่ผ่านมาเนี่ยก็เน้นเป็นสมัครใจไหมมันจะได้มีการต้องบีบบังคับให้ทหารเขาต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะดึงคนเข้ามามากขึ้นมีแรงจูงใจในเรื่องของสวัสดิการหรือว่าเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นที่แบบว่าได้รับเต็มไม่เต็มหน่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ผมก็เห็นด้วยนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนท่านอื่นจะคิดอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คนถกเถียงกันเยอะเราไม่รู้ความจริงนะแต่ก็ฝากคำถามไปถึงคุณพ่อแล้วกันผมไม่รู้ว่าน้องๆเขาเลือกอะไรแต่ว่าผมรู้ว่าคุณพ่อเลือกอะไรคุณพ่อเขาบอกว่าเขาเล่นสกีอยู่เดี๋ยวใครที่แบบว่าไปพูดอะไรเสียหายเดี๋ยวเล่นสกีเสร็จเดี๋ยวเขาเจอกันคุณพ่อบอกเนี่ยคุณพ่อสนใจไหมฮะมารายการบิ๊กบวงคุยต่างวัยหน่อยเขาอาจจะบอกว่าคุยกับทนายแล้วกันนะแบบเนี้ยเฉยสวัสดีครับพี่เจนี่เรื่องหนึ่งอีกข่าวหนึ่งที่อยากมาอัปเดตพี่บวงต่อเนื่องอันนี้เข้าเรื่องของภาพยนตร์ตะกี้เดี๋ยวนั้นเมื่อกี้มีคนโดเข้ามานะครับบอกว่านอกเรื่องหน่อยครับหัวหน้าอยากให้ทำงานวันละ12 ชั่วโมงโดยที่ไม่มี OT ผมพยายามไม่ทำแต่เขาก็ไม่ไล่ผมออกสักทีแล้วก็ทักมากดดันถ้าออกเองมันไม่ได้ชดเชยก็อย่างนี้ทำไงก็ไม่ออกเราก็ไม่ทำ OT ทำงานปกติต่อก็ต้องบวกไปเดะถ้าน้องพร้อมบวกเราก็แบบว่าดื้อไปเดะรอเขาขับเราออกก็มันแล้วแต่เราทนได้แค่ไหนมันเรื่องพวกนี้ดีเทลมันเยอะมากถามคำถามเราคงตอนแนะนำยากพี่บวง
แล้วไม่รู้บริบ ผ ท มไม่รู้ ไม่รู้บริบทของงานขอบคุณคุณ Special Week ด้วยนะฮะพี่บิ๊กพี่บ่วงไปเกณฑ์ทหารหรือยังครับ ขอฟังประสบการณ์แย่แบบในข่าวจริงไหม ผมเรียนรอดอครับ ไม่ได้เกณฑ์ทหาร ผมก็เรียนรอดอครับ ผมไม่ได้เกณฑ์ทหาร มีคนถามนะ อันนี้ผมพี่บ่วงเห็นคำถามไหมเขาถามว่าการเรียนรอดอถือเป็นการหนีทหารหรือเปล่า อ้าว ก็มันเป็นสิทธิ์อ่ะ มันจะเรียกว่าการหนีทหารเหรอ ก็หนีจากการเป็นทหารเนี่ย ได้ไหม มันนับไหมวะ มันก็นับในทางพฤตินัยอ่ะไอ้เหี้ยก็คือกูไม่อยากไปเป็นทหารไอ้กูเลยมาเรียนรอดอใครมันจะไปอยากเรียนรอดอว่าไอ้ เรียนร เหี้ อย ดอ มันไม่มีใครอยากเรียนรอดอ แต่ว่ายอมเรียนรอดอเพราะว่าไม่ไปเกณฑ์ทหาร ก็ใช่ แต่ ครับ ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นสิทธิ์ที่มันเท่ากันทุกคนน่ะ มันก็ไม่นับว่าเป็นการหนีป่าวะ มันไม่คนละหนีกัน ทุคมีสิทธิ์หรือว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนมีสิทธิ์เรียนรอดอได้หมด ทุกคนมีสิทธิ์เรียนรอดอได้หมดดิ โอ้สุดท้ายแล้วอ่ะมึงเรียนรอดอไม่ได้หมายความว่ามึงไม่ได้เป็นทหารนะ มันคือมึงเป็นกองกำลังสำรองก็คือถ้าสมมุติว่าประเทศมีภัยมึงก็ต้องไปเป็นทหารอยู่ดี แต่แน่นอนว่ามึงไม่ได้เป็นแบบว่าแนวหน้าหรือแบบคนแรกที่เขาเรียกอ่ะ ไม่ใช่ตัวจริง แล้วประสบการณ์รอดอดีไม่ดีพี่บ่วง ภาพรวมสรุปให้น้องที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่ดี ผมบอกเลยว่าแย่แต่คงไม่แย่เท่าทหาร ใช่ คือแบบไร้ประโยชน์อ่ะไม่ได้เฮี้ยอะไรกับมันในชีวิตนะฮะเสียตังค์เสียเวลาพี่บ่วงจะเติมอะไรเรื่องประเด็นทหารไหม ก็ไม่มีแล้วอ่ะนอกจากว่ามันก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอ่ะคือคงจะใช้คำว่ามันมีแต่พวกที่แบบมันไม่ได้ใช้สมองอ่ะที่พอได้ยินคำว่าต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็คือแบบมึงจะแบบล้มล้างระบบเหรอ คือผมไม่เข้าใจว่าแบบการที่แบบว่าคุณไปปรับเปลี่ยนระบบอะไรมันคือการล้มล้างเหรอมันคือแบบอย่างนี้มึงก็ไม่ต้องพัฒนาอะไรสักอย่างเลยก็อยู่กันแบบยังไงอ่ะ ไม่ต้องพัฒนาบ้านเมืองถนนไม่ต้องมีห้องน้ำไม่ต้องมีความสะอาดไม่ต้องมีโรงพยาบาลไม่ต้องมีคือมึงจะสร้างโรงพยาบาลแบบไอ้เชี่ยมึงจะล้างระบบสุขอนามัยเหรอแบบนี้เหรอมันก็เป็นทรงมึงจะสร้างถนนมึงจะล้างระบบการคมนาคมแบบนี้เหรอคือการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนามันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะล้างเว้ยแต่เราทำให้มันดีขึ้นไอ้เหี้ยมนุษย์มันทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมันด้วยการแบบมานั่งดูว่าระบบนี้แม่งมีข้อดีข้อเสียยังไงแม่งมันจะพัฒนายังไงแต่คนแม่งแบบเหมือนแม่งแบบผมไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยเราสปีชีส์เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าในกะโหลกเขามันมีเนื้อสมองหรือมันมีแบบว่าหัวและอยู่อ่ะบางทีผมก็งงเฉยก็มันหลอนอ่ะพี่บ่วงไม่งั้นมันไม่นั่งดูคนลำที่อะไรไปเรื่อยเลยสันมันก็เอนจอยสิ่งที่เอนจอยมันต่างกันมากครับพี่บ่วงเฮียพี่บ่วงจะพูดอะไรจะขอบคุณเหรอขอบคุณน้องเมลด้วยครับทำ69โดเฮ้ยมีเหรอจอมพลกิติพัฒน์อยากเป็นรอดอนะพี่บ่วงมันมีคนอยากนะเฮ้ยโอ้โหพี่บ่วงทำไมไม่เท่าเทียมนะก็พี่บิ๊กถามว่าจะขอบคุณโดหรือเปล่าไม่เท่าเทียมตรงไหนเนี่ยนี่ไงมันก็ตามลำดับขอบคุณลัคกี้ชิวาว่าด้วยครับขอบคุณน้องเมลฮะกับคุณลัคกี้ชิวาว่าลัคกี้ไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย พี่บิ๊กรายได้จากพอดแคสต์ต่างกับกำไรร้านกาแฟมากไหมครับฮะเรื่องรายได้นี่พี่บิ๊กเปิดเผยไหมไม่เปิดเผยแต่ว่าเราเปรียบเทียบได้ก็คือเมื่อก่อนตอนก่อนจะมาทำพอดแคสต์พี่บิ๊กก็ทำร้านกาแฟกับแฟนกับน้องสาวแฟนใช่ไหมล่ะใช่แล้วพอเลิกทำในส่วนของพี่บิ๊กคือตามที่ผมเข้าใจคือเมื่อก่อนมี3ส่วนใช่มีของคาวของหวานแล้วก็น้ำใช่ไหมแต่ทีนี้พอพี่บิ๊กเลิกทำพี่บิ๊กดูแลของคาวก็คือของคาวตัดออกเหลือแค่เป็นเหมือนแนวคาเฟ่ก็คือมีขนมกับน้ำใช่แล้วพอเลิกทำไปเนี่ยไอ้กำไรรายได้ส่วนนั้นน่ะถ้าเทียบกับปัจจุบันที่ได้จากพอดแคสต์มันอันไหนมันเยอะกว่าน้อยกว่าเรียกว่าใกล้เคียงแต่ว่าพอดแคสต์ได้เยอะกว่าแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นโหพี่บ่วงมันก็เป็นช่วงแบบช่วงตั้งไข่ด้วยนะตอนนี้มันก็เป็นอีกช่วงหนึ่งแล้วนะมันก็เรียกว่าผมเรียกว่าใกล้ๆเรียกว่าถ้าทำอยู่รายได้มันก็อาจจะเยอะมันก็ใกล้เรียกว่าใกล้ๆกันประมาณนี้ใกล้ๆกันประมาณนี้
อ่าไปเรื่องต่อไปอ่ะเรื่องต่อไปที่ผมจะมาอัปเดตคือพี่บงยังจำภาพยนตร์ไซไฟมหากาพย์แห่งเมืองไทย 2122 อามาเกดอนวอร์กูนี่แหละ คือเชี่ยอะไรทุกอย่างอะชื่ออะไรอะ จำได้ที่อีลอนมัสก์ไปอยู่ดาวอังคารแล้วส่งกองทัพหุ่นยนต์มาเหรอ เออ ใช่ แล้วก็มีลิตเติ้ลบูดากระโจเพียวอะยืนสู้ เป็น กับ ไงบ้าง มันมีข่าวออกมาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆว่าผู้กำกับเนี่ย ไปที่กองปราบพี่บวงเห็นข่าวนี้ไหม เอ้า ไปทำอะไรไปขอทุนเหรอ ขอทุนสร้างหนังเหรอ ไปแจ้งความเพราะว่าเขาบอกว่า ไอ้เหี้ยเอ่ออะไรอะนายทุนที่จะลงทุนโปรเจกต์เนี้ย300 ล้านอะไม่จ่ายตังค์แล้วเบี้ยวเงินค่าลงทุน แล้วไอ้เชี่ยเขาก็ต้องจ้างนักแสดงต้องจ้างคนพากย์เสียงจ้างทีมตัดต่อฉากอะไรคือจ่ายตังค์ไปหมดแล้วไงแล้วมีนักแสดงคนไทยหลายคนเนี่ยเขาก็ต้องเคลียร์คิวชีวิตเขาอะตอนนี้คือ ยืนแห้งๆตังค์ไม่มาให้บ่วงก็เลยพุ่งขับไปแจ้งที่สอนอไปแจ้งกองปราบบอกไอ้พวกนี้มันสแกมเมอร์นะตังค์มันก็เยอะแยะ มันอยู่ดีมันก็เบี้ยวไม่จ่าย300 ล้านอ่ะเป็นไงพี่บ่วงนี่ข่าวอัปเดต แล้ว ล่า ไม่ สุ รู้ ด ได้ไงว่าเขาเป็นสแกมเมอร์อะ ไม่รู้ว่าเขาก็บอกโมโหอ่ะผมก็เข้าใจได้คือไอ แล้วเดี๋ยวรู้ก่อนหรือรู้หลังจะขอเนี่ย ถ้ารู้ก่อนนี่คือมึงรู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นสแกมเมอร์แต่มึงไปขอตังค์สแกมเมอร์เหรอ ไม่ใช่ว่ารู้เขาเป็นเขาสแกมเมอร์แต่หมายความว่ามึงเบี้ยวอ่ะมึงเป็นนายทุนที่เบี้ยวทั้งที่มึงมีตังค์ เขามาสแกมเขามาหลอกไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นทุนเทาพูดประมาณพูดประมาณว่าเขามีตังค์แต่ว่าเขาอ่ะเจตนาที่จะไม่ส่งเงินมาตามสัญญาที่ตกลงกันไว้เลยประมาณนี้ก็เลยไปแจ้งความ ซึ่งก็ส่งผลกระทบมากมายนะทำให้โปรเจกต์หนังล่ม แล้วก็พนักงานนับพันอ่ะถูกลอยแพพี่บ่วงพี่บ่วงคอมเมนต์เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหตุการณ์เศร้านะเศร้าไหมเพราะว่าไอ้บริษัทที่จะลงทุนนี้ไม่ใช่คนไทยนะเป็นคนฮ่องกงนะเป็นเจ้าเขาอยู่ที่ฮ่องกงนายทุนนะอดดูเลย อดดู2122ไม่ได้คิดจะไปดูอยู่แล้ว เอาทำไมพี่บวงเชื่อสนับสนุนคนไทยหน่อยเนี่ยเพราะว่ามันมีคนแบบพี่บวงเยอะเนี่ยประเทศไทยมันไม่ช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันหน่อยพี่บวง อย่างนี้ทางอินเดียกูก็ไม่ดูคนอินเดียเขาจะบ่นกูไม่ได้ว่าทำไมไม่สนับสนุนหนัง เอ้า อินเดี เพราะ ย แบบไม่บ่นเนี่ยเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับประเทศพี่บวงเป็นคนไทยพี่บวงต้องสนับสนุนของไทย โอ้โหแล้วจะให้เราเลือกปฏิบัติจะให้เป็นแบบว่า racist เหรอผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ standard เดียวไง คือ มันก็ถ้าพูดในมุมของการทำมาหากินคือผมไม่รู้ว่ามันมีสัญญาชัดเจนมากน้อยแค่ไหนอะแต่ว่าไอ้ชื่อนายทุนก็แสบนะคือทำไมวะมึงไม่เห็นเหรอตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่มึงจะลงทุนไปอะว่าอนาคตคือ แล้วเพิ่งมาเห็น เราไม่รู้ว่ามันคุยกันยังไงไงใช่ไหม ใช่ ตอนคุยอาจจะแบบคุยกันดิบดีไงในทุนก็แบบเฮ้ยเชี่ยคนนี้มันอาจจะแบบว่ามีของเว้ยเอ้ยน่าสนใจเดี๋ยวลงอะไรแบบนี้ ผู้กำกับมีชื่อพี่บวง แต่ว่าพอผู้กำกับแบบมาเดินสายมาออกไอเดียแบบว่านู่นนี่นั่นแล้วแบบ เริ่มแบบเฮ้ยเชี่ยเงินกูมันจะได้คืนปุ๊วะเนี่ย ก็เบี้ยวเหรอ มีความเป็นไปได้ไหมคือเราไม่รู้ไง คือผมก็ว่ามันก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพราะอะไรนะ แต่พอมันมีข่าวว่าทางผู้กำกับไปแจ้งอ่ะมันก็เป็นข่าวขึ้นมา ซึ่ง จะเป็นโชคดีของนายทุนไหมนี่ผมไม่รู้ได้นะ ก็แล้วแต่เขาไปดำเนินความทางกฎหมาย แต่ว่าผมก็มีความรู้สึกค่อนข้างแย่อยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดจะให้รีวิว แบบว่าคอนเซปต์หนังอ่ะตั้งแต่ที่เราเคยตัดคลิปเรื่องนี้ออกมานะ แต่เนี่ยมันผ่านมา 7-8 เดือนแล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ไปต่อ แต่ว่าผู้กำกับเขาออกมาทิ้งท้ายเขาบอกว่า แต่คุณไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่ามันไม่สามารถมาทำให้ผมอะท้อได้ ผมอะจะไปหานายทุนเจ้าใหม่ ยังไงโปรเจกต์นี้ต้องเดินต่อตอนนี้เขาอยู่ในช่วงเวลาของการหานายทุนเจ้าใหม่มา แล้วก็มาดูกันต่อไปนะว่า2122อามาเกดอนวอร์เมืองไทยเราจะไปต่อหรือไม่ อยู่ที่ความพยายามของผู้กำกับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องนี้เนี่ย อันนี้ผมขอมาแนะนำเล็กน้อย คือผมเพิ่งไปดูซีรีส์ที่ชื่อเรื่อง Pluribus มา จากที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านู้นนานแล้วพี่บวงเป็นไงบ้างพี่บวงเคยเห็นหน้าปกไหม
เคยเห็นที่เป็นรูปผู้หญิงเหมือนแบบว่า ตะโกน ไม่รู้มันร้องไห้หรือมัน แบบ ยิ้ม มันแบบมันตะโกนอ่ะ ผมดู อ่า จบ รีวิวแบบไม่สปอยโคตรดี โคตรสนุก เดี๋ยวนะอันนี้คือมันจบบริบูรณ์แล้วเหรอ ไม่ หรือมันรอซีซั่นใหม่ มันจบแบบค้างเติ่งจบแบบทรมานไส้ แล้วก็ทางผู้กำกับทางทีมเนี่ย ประสบความสำเร็จมากโปรเจกต์นี้ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาวางแปลนในการทำน่าจะประมาณซีซั่น3-4ซีซั่นในความคิดเขา แล้วซีซั่น2เนี่ยบอกเลยว่ามาประมาณต้นปี 2028 ก็คืออีก 2 ปี ต้องรอเลย ใครที่จะดู Pluribus ซีซั่น1เนี่ย เนี่ยคือบอกว่าขมิบตูดกันยาวๆเลยเด้ถ้าสมมุติจะแพลน3-4ซีซั่นแล้วซีซั่น2มา2028ใช่เป็นคือมันเป็นนวนิยายที่เขียนขึ้นมาใหม่ แล้วทำออกมาได้ดีมาก ผมอยากจะสนับสนุนและบังคับให้ทุกคนที่กำลังหาซีรีส์ดูที่เป็นซีรีส์ไซไฟที่เรียกว่ามันเปิดสมองมึงคือคนจำนวนมากทุกวันนี้เนี่ยบางทีมึงอ่านแต่ข่าวไทยมึงดูแต่ดราม่าไทยมึงเห็นแต่ชีวิตมึงเล็กๆเนี่ยมึงอาจจะเกิดความเครียดได้นะแต่ว่า Pluribus เนี่ยเป็นหนึ่งในซีรีส์ไซไฟที่ผมรู้สึกว่าเวลามึงดูแล้วมันให้อีกมุมมองหนึ่งที่มึงมองโลกใบนี้ที่มึงมองชีวิตมนุษย์แล้วมันเป็นการซูมเอาแล้วมันทำให้มึงไม่ได้รู้สึกอึดอัดมากกับชีวิตของมึงคือมันเป็นเหมือน escape plan ที่ดีทำให้เราเปลี่ยนมูดชีวิตให้เราคิดตกตะกอนได้คือผมอยากแนะนำว่าดีมากอยากให้ไปดูกันแต่ว่าถ้าใครเป็นสายแบบพี่บวงคือไม่ชอบมานั่งแบบนั่งเสียวเจียวตั้งอะไรประมาณนี้นะก็ไปรอดูท้ายปี 2027 ก็ได้รอเพราะว่ารอต่อเนื่องอะไรเงี้ยแต่ทำดี โอ้ พี่ โห บวง แต่ถ้าแบบซีซั่น2มาแล้วมันก็ยังตัดจบแบบ มันก็ต้องรอดูต่อผมก็คงจะแบบรอยาวๆเหมือนไอ้เนี่ยพี่บวกเคยเห็นซีรีส์เรื่อง Three Body Problems ไหมเคยดูปะอันนี้ไม่ได้ดูใช่ปะ ไม่ได้ดูเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนั้นเขาจะทำต่อไหม อันนั้นก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งใน Netflix ที่ดีเกินคาดผมไปเยอะ แล้วก็จบแบบ What the fuck bro แบบว่าเชี่ยมันต้องไปต่อแล้วว่ามันกำลังเซลล์แต่ว่าเขาวางไว้3ซีซั่นแล้วก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกฟีลคล้ายๆกันนะ ก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งไปดูสนุกสัตว์สนุกทุกเอพิโซดเนื้อเรื่องดีความหมายดี อยากดูแต่ว่าก็ไม่อยากรอผมว่าคงจะไม่ดูตอนนี้แหละรอดูทีเดียวผมมาการันตีเพราะว่าเคยขายไปแล้วแต่ว่าตัวเองยังไม่ดูไงทีนี้อาทิตย์นี้ไปนั่งแบบบินช์มาคือเชี่ยดูแล้วมันแบบแม่งหยุดไม่ได้เชี่ยมันแบบอยากรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นว่านี้พี่บวงแต่คือ Three Body Problem เนี่ยพี่บิ๊กเคยไปอ่านนิยายไหมผมไม่เคยอ่านนิยายแต่ผมพอจะรู้แบ็กกราวด์การมาของนิยายตัวนี้ว่ามันมาจากคนเขียนจีนอะไรประมาณนี้แล้วเคยดูสรุปไหมว่าเรื่องราวมันเป็นไงไม่เคยดูสรุปผมไม่อยากรู้สปอยพี่บวงผมเกือบจะไปอ่านไล่เชี่ยพี่บวงอ่านแล้วเหรอผมไปดูเรื่องราวมาดีไหมตอนพอมันผ่านช่วงครึ่งหลังดีไหมหรือว่าพอถ้าพี่บิ๊กได้รู้เรื่องทั้งหมดนะพี่บิ๊กจะรู้สึกว่าแบบกูดูเฮี้ยอะไรอยู่เนี่ยอ้าวเหรอพังเหรอเชี่ยมันไม่ใช่พังคือจะเล่ายังไงให้มันไม่สปอยเลยวะมันไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีแต่ว่ามันแบบว่าหลุดโลกไปเอาเป็นว่าเนื้อเรื่องมันเล่าถึงมนุษยชาติไปแบบเป็นล้านปีใช่เพราะฉะนั้นในซีซั่นแรกมันพูดถึงไทม์ไลน์ปัจจุบันใช่ปะล่ะคือมันเรานึกไม่ออกเลยว่าไอ้ที่หลังจากนี้มันจะทำอะไรนึกออกใช่ไหมแบบไทม์ไลน์มันแบบมันคนละสเกลหรือว่าเป็นไปได้ที่เขาอาจจะแบบว่าซีซั่น3มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเหมือนในหนังสือซีรีส์แนวเดียวกับซีซั่นแรกแล้วมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบมึงนึกภาพบอกว่าแบบจินตนาการในอีกล้านปีข้างหน้าแม่งเกิดอะไรขึ้นแม่งนู่นนี่นั่นไปแล้วมั่วไปแล้วมันอาจจะเละเทะก็ได้มันอาจจะแบบแฟนตาซีหลุดโลกไปเลยอะไรประมาณนี้คือผมว่าซีซั่น1เขาทำออกมาได้ดีแล้วผมก็ค่อนข้างเชื่อมั่นกับชื่อเสียงของนวนิยายเรื่องนี้เพราะว่ามันได้รับการยอมรับเยอะแต่ว่าถ้ามันหลุดโลกเกินไปอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นภาระไปตกอยู่ที่ทางผู้กำกับกับคนเขียนบทแล้วว่ามึงจะตบยังไงให้มันยังแบบว่าพอเข้าใจเรื่องได้บ้างแต่ว่าซีซั่น1ทำดีนะพี่บวงทำดีใช่ผมถึงได้บอกไงว่ามันไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีแต่ว่าพอ
ตอนแรกอ่ะมันมาเป็นแนวไซไฟแล้วถ้ามึงซีซั่น3มึงไปโผล่แบบในอีกล้านปีข้างหน้าของมนุษย์อ่ะมันเกินกว่าไซไฟไปแล้วนึกออกปะมันจะเป็นแฟนตาซีไปแล้วอะ มันแฟนตาซี มันก็จะ แฟนตา เป็น ซี แบบว่าความเป็นแบบคนละจอราของไอ้นี่แล้วไง พอพูด มันจะ พูด งงๆอะผมว่า พูดถึงหนังเรื่องนี้พี่บวงรู้ไหมว่า Three Body Problems หมายถึงอะไรผมโคตรชอบเลยนะการที่เขาเอาไอ้ Three Body Problem มาเป็น ถ้าผมจะ ชื่อเรื่อง เห็นมันหมายถึง ดาวเคราะห์ที่มีดาวฤกษ์2 ดาวปะใช่ปะใช้คำนี้บอกว่าคือแพลเน็ตที่มีซัน2 ดวงอะใช่ไหม คือผมไม่แน่ใจว่าความหมายที่แท้จริงเป็นอะไร แต่ผมเคยฟังคำอธิบายจากนิวเดอะกราสไซสันเขาบอกว่าถ้ามันมีดาวเคราะห์2 ดวงเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันแล้วมันจะมีการโคจรโดยปกติตามวิทยาศาสตร์แล้วซึ่งดาวเคราะห์2 ดวงเนี่ยมึงสามารถคำนวณแบบว่าการเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำเรียกว่าแทบจะเรียกว่า 100% เลยพี่บวงไม่ว่ามวลสารมันต่างกันขนาดไหนนะแต่ว่ามันเป็นคณิตศาสตร์ที่เข้าใจง่าย ใช่ มันจะมีดึงได้แต่เมื่อไหร่ที่มันมี3 มวลเมื่อไหร่เนี่ย มันจะคำนวณไม่ได้เลย แล้วพอมา3 มวลของดาวเคราะห์เนี่ยมันมาโคจรแล้วมันมีการดึงกันขึ้นมาเนี่ยมันมีแค่อีกตัวแปรเดียวเข้ามาในวงโคจรมันทำให้การคาดคะเนของการเดินทางของดาวเคราะห์เหล่านี้มึงหาตัวเลขได้แน่ชัดได้ยากมากๆจนแทบเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วเขาเอาไปเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ของมนุษย์พี่บวงเหมือนกับว่าคน2 คนน่ะมึงพอจะพูดคุยแล้วก็ประคับประคองไปได้ แต่ถ้ามึงเติมตัวแปรที่3เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นความโกลาหลเขาใช้คำว่าเหมือน chaos mathematics ไอ้เชี่ยคือแบบพอกูไปรู้ความหมายประมาณนี้นะกูไม่รู้ว่ามันจริงๆหรือเปล่าไม่บอกไอ้เชี่ยโคตรโหดไอ้ซ่าอะไรวะเนี่ยก็เป็นอีก1 ซีรีส์ที่ผมว่าสนุกแต่ว่าถ้าถามว่าผมว่าอันไหนคะแนนเยอะกว่านะผมให้ Pluribus คนยังดูน้อยอยู่เพราะว่ามันมาจบเอพิโซด9ตอนปลายปี2025ใช่ไหมก็ต้นปีแล้วก็อาจจะใครหาดูนะผมแนะนำเชี่ยไปดูคือผมอยากรู้ว่ามันตัดแบบน่าเกลียดแค่ไหนมันตัดแบบว่ามันก็จบในซีซั่นของมันนะแต่ว่าอยากให้มีต่อหรือมันตัดแบบ Lord of the Ring เลยคือพี่บิ๊กจำ Lord of the Ring ภาคแรกได้ปะจำได้แบบว่าไอ้เชี่ยมึงพายเรืออยู่แล้วก็จบเลยแม่งแบบอ้าวแม่งตัดแบบLord of the Ring พี่บวงไอ้สัตว์มันตัดแบบLord of the Ring คือถ้าตัดแบบLord of the Ring กูไม่อยากดูเลยคือกูแบบเสียเลยพี่บวงไอ้เชี่ยLord of the Ringนะเราเป็นเด็กไงเราไม่รู้ไงว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นหนังไตรภาคคือเราเข้าไปดูเราก็หวังว่ามันจะจบในเรื่องใช่ปะไอ้เชี่ยแล้วหนังแม่งสนุกมากมันแบบไอ้เชี่ยกำลังพีคเลยแล้วมึงพายเรือแล้วแบบไอ้เชี่ยมันจะไปลุยต่อจบ คือแบบเด็กวัยแบบป.1 ป.2 แบบนั่งเหวอในโรงหนังเข้าใจพี่บวงคือแบบไอ้เชี่ยกูแบบไม่ชอบอารมณ์นี้มากๆก็ต้องพี่บวงเป็นคนต้องสะสมต้องดองกูบอกเลยถ้ามึงจะดองนะซีรีส์เรื่องนี้ไม่อกี้เป็นคนถามเรื่องอะไรผมพูดถึงเรื่อง Pluribus ใน Apple Plus นะฮะถ้าใครอยากจะดูเนี่ยกูบอกให้มึงอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ5 ปีแล้วมึงมาเก็บทีเดียวเพราะกูไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่เขาคาดการไว้ที่40 เอพิโซดอันนี้ที่ผมฟังสัมภาษณ์จากผู้กำกับซึ่งเอพิโซดนึงมันก็จะประมาณแบบ7-9 EP มันก็เลยคาดการว่าอาจจะ4 ซีซั่นหรือ5 ซีซั่นไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า5 ปีอย่างน้อยแต่ผมว่ามันดูได้พี่บวงคือมันเพลินมากแล้วมันอาจจะไม่ได้จบแบบว่ามึงเห็นเอนดิ้งเลยแต่สิ่งที่มึงได้จากซีซั่นแรกมันเพียงพอที่จะให้มึงไปนั่งเซลอยู่กับตัวมึงเองแล้วมันเพียงพอพี่บวงเดี๋ยวค่อยมารีลันอีก2 ปีน่าดูนะพี่บวงเป็นแฟน Breaking Bad ไม่ใช่เหรอนี่ผู้กำกับคนเดียวกันไม่แต่ว่า Breaking Bad ผมดูตอนซีรีส์มันจบไปแล้วเว้ยเอามาเลยพี่บวงบินยาวๆเลยนั่งดูว่าต้นจนจบแบบชิลๆเลยแบบโอ้โหฟินเลยมันไม่ใช่แบบว่าต้องมานั่งรอแบบโอ้โหแม่งนานชิบหายเขาถามว่าเขียนยังไงนะ Pluribus Pluribus ผมไม่เคยกดเลยว่าคำว่า Pluribus แปลว่าอะไรผมอยากรู้มากขออนุญาตเสิร์ชแป๊บนึงนะ Pluribus เรื่องแม่งโคตรลึกพี่บวงแล้วแบบไอเดียแม่งโคตรมันเจิดPluribus มันมีกับ Breaking Bad โอ้ของดีด้วยดิไม่มีต้องถาม ChatGPT ว่าไอ้ที่ลองดูดิกูแม่งไม่มีคำตอบ Pluribus แปลว่าอะไรมันลึกมากคอนเซ็ปต์
ไม่เหมือนกับที่ผมเล่าเลยตอนนั้นอะผมแบบว่าเล่าแบบหยาบๆไอคนดูเทรลเลอร์มันจะหยาบมากของจริงมันลึกซึ้งกว่านั้นไอเชี่ยพี่บวงอยากให้ผมเกรินได้ไหมแบบว่าเกาให้พี่บวงแบบมีแบบเซลล์เหมือนแง้มๆหนังไข่เหมือนพ่อพี่บวงอะหรือพี่บวงเอาแบบอยากไปลุ้นเอ เขา ง บอกว่า pluribus เป็นภาษาละตินแปลว่า many หรือว่า from many เป็นภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ออกไปว่าจำนวนมากเหมือน plural อ๋อโอเคเข้าใจละเหมือน plural โอเคจำนวนมากเข้าใจละ แบบว่าแง้มหน่อยแบบเห็นขนหมอยอ่ะ แบบเห็บแพมเห็บกีบนะคือตอนแรกผมบอกว่ามันเป็นโลกหนึ่งที่ทุกคนมีความสุขแต่ว่ามีมึงคนเดียวที่ไม่มีความสุขอะไรสักอย่างนี้ที่ผมเคยเกริ่นตอนที่ผมดูเทรลเลอร์ใช่แต่พอไปดูจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ความสุขพี่บวงมันคือการเปรียบเทียบว่าความสมบูรณ์แบบกับความไม่สมบูรณ์แบบอ่ะมันจะอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงเพราะว่าเรารู้ว่ามนุษย์อ่ะมันเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์แบบมันเต็มไปด้วยความขัดแย้งและสงครามแต่ว่าเป็นคอนเซปต์ก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันมาแก้ให้มนุษย์อ่ะมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมึงจะเลือกสิ่งนั้นไหมแล้วมันก็เป็นเรื่องราวของความลับจากสิ่งอะไรนอกโลกไม่รู้ที่ส่งมาแล้วมนุษย์อ่ะมันแคร็กได้แล้วมันเอาไปใส่ได้แล้วมันทำให้มนุษย์อ่ะมันสามารถเชื่อมต่อแล้วลิงก์ใช้ชีวิตแบบยูโทเปียได้แต่มันมีมนุษย์อีกจำพวกหนึ่งที่ไม่ได้รับเอฟเฟกต์นี้ไปแล้วมึงจะเห็นเลยว่ามนุษย์ที่มันสมบูรณ์แบบมันทรีตโลกนี้แบบไหนมันมีความคิดยังไงกับมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่อยากโดนกลืนไปแต่ว่ามึงเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์แบบซึ่งก็คือพวกเราเนี่ยแหละเหลืออยู่อีกแค่ไม่กี่คนแล้วมึงจะเห็นว่าโลกมันดำเนินไปในมุมมองของมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่มึงเห็นมนุษย์อีก 99.99999% ที่เหลือบนโลกที่แม่งโคเปเรตกันแบบซิงกันแบบ 100% แล้วมึงก็เริ่มมานั่งชั่งใจแล้วว่าระหว่างมันที่เป็นผู้บุกรุกกับมึงสุดท้ายแล้วอะไรมันควรอยู่บนโลกวะมันมีความชั่งใจแบบนี้เลยพี่บวงว่าไอความไม่สมบูรณ์แบบของเราไอความประสาทแดกของเราเนี่ยมันมีค่าหรือเปล่าหรือมันไม่มีค่านี่พี่บวงแล้วเอาผมถามอีกนิดนึงได้ไหมพี่บิ๊กเดี๋ยวพี่บวงจะเห็นหัวแล้วนะถ้าเกิดว่าถามเยอะโอ้มันจะเห็นแต่แล้วเหรอลองถามดูถ้าผมคิดว่าผมว่ามันเป็นคำถามที่มันจะสปอยมากไปผมถ้าเกิดว่าสปอยมากผมไม่ตอบถามได้โอเคให้พี่บิ๊กตัดสินใจว่ามันจะสปอยมากไปหรือเปล่าคือผมอยากรู้แค่ว่ามันมีการไล่ล่าคนที่ยังไม่สมบูรณ์ไหมหรือว่ามันก็รู้เลยคือแบบใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้อยู่ในระบบผมพูดไม่ได้อันนี้ถ้าพูดอันนี้พูดจะสปอยโอเคเข้าใจได้เริ่มเซลล์แล้วไหมเริ่มแบบโอ้ยแบบนุ่มๆนะพี่บงโอ้นุ่มๆนะไม่ได้อดทนไว้ก่อนโทรไว้นะคือจักกึดจึกก็นะฮะ pluribus โอเคประมาณนี้ผ่านไปสัปดาห์นี้มีเรื่องซื้อเสียงที่มีหลายสำนักข่าวพูดถึงเยอะอยู่เหมือนกันนะเรามาดูคร่าวๆแต่ผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่จะคุยอะไรเยอะแยะหรอกเนี่ยข่าวจากไทย PBS เนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้ซื้อเสียงราคาเท่าไหร่มีการจัดอันดับจากการไปทำสำรวจมานี่จากไทย PBS นะไม่ได้เป็นข่าวมั่วซั่วนะซื้อเสียงสูงสุดในกทมหัวละ 7,500 ภาคกลาง 5,000 เหนือ 5,000 ตะวันออกเฉียงเหนือ 5,000 ใต้ 5,000 แล้วอันสุดท้ายอะไรไม่รู้อีก 3,000 เนี่ยไอเชี่ยก็คือแบบออกข่าวกันแบบโจ่งขึ้นแบบนี้เลยพี่บวงใช่เหรอวะเนี่ยคือออกข่าวว่ามันมีซื้อเสียงผมไม่สงสัยหรอกแต่ว่าหัวละ 7,500 มันใช่เหรอวะผมว่าไปถึงมือจริงๆก็น่าจะเป็นหลักร้อยมันจ่ายกันขนาดนี้หรือว่ามันบ้าข้างไปเลยไอ้เหี้ยมันไม่โดนจับได้ยังไงวะมันก็เลยยิ่งกว่ากับเมืองไทยไม่มีกะหรี่กันเนี่ยมันดูแปลกมากเลยนะพี่บงคือผมงงว่าสำนักข่าวแม่งไปหาข่าวมาจนแบบแม่งคอนเฟิร์มแม่งเอามาลงข่าวได้แต่กกต.จับไม่เคยจับได้เลยเรื่องซื้อเสียงนี่ไงไอ้เหี้ยมันก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนระบบไงไอ้เหี้ยแม่งอย่างนี้ตลอดแล้วก็เซตทีมงานเดียวกันกับที่ทำให้พี่เต้กูแม่งหลุดเข้าไปในสภามันเซตมันทีมเดียวกันนะพี่บวงมันไป
ปัญหาที่มันควรจะจัดการที่ควรจะแก้เนี่ยมันไม่ถูกแก้แล้วมันก็เลย อีลุงตรงนางไปโอ้โหนี่คราวที่แล้วพี่บวงทำนายเอาไว้ว่าอีกไม่เกิน3 เดือนเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุอีกไอ้เชี่ยผ่านมาวันเดียว วันนั้นรถไฟ รถไฟถล่ม วัน ปุ๊บ ใหม่แม่งมา วันใหม่มานี่อะไรสะพานพระราม2สัตว์ใกล้ๆบ้านกูพี่บวงทับรถแบนตะแต่อันนั้นคือวันเดียว แล้วก็เมื่อ2 วันที่แล้ว ไอ้ตรงจุดเดิมจุดรถไฟมีระเบิดไฟไหม้อะไรทุกอย่างอะแบบเละเทะเลยไม่ไหม้พี่บวงนี่ไงมันก็มาจากรากฐานเดียวกันไหมหรือพี่บวงมองยังไง อุบัติเหตุความบังเอิญนะมันไม่ใช่ความบังเอิญเราถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยอ่ะมันเนี่ยเป็นความสะเพร่าแล้วอ่ะก็หลายคนก็ชอบใช้คำนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าคำนี้มันกล่าวอ้างได้ไหมก็ถ้ามันไม่เกิดกับพ่อมึงอ่ะมึงก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมอะไรประมาณนี้อันนี้ใช้ได้ไหมพี่บงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่เราไม่ควรจะให้มันรอให้มันมาเกิดกับพ่อเราไปพี่บวงเฮียผมไม่อยากกลับไปเจอพ่อผมอยู่ผมอยากกอดพ่อผมอยู่นะก็ไปเลือกตั้งกันนะฮะพี่น้องใกล้ๆแล้วพี่ผมคิดว่าการสร้างนโยบายมีเราไม่มีเทาเป็นการมัดตัวเองไหมครับทำให้ตัวเองดูขาวสะอาดทั้งที่ธรรมชาติมนุษย์ก็เทาอิมเพอร์เฟกต์อยู่แล้วน่าสนใจนะคำถามนี้ผมเคยคิดนะผมไม่รู้พี่โบคิดไงแต่ผมลองตอบก่อนแล้วกันผมคิดว่าเป็นนโยบายที่เป็นดาบสองคมตั้งแต่ผมเห็นครั้งแรกนะผมรู้สึกว่ามีความเสี่ยงและมีความเสียวเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่มันเป็นภาพลักษณ์ที่โอเคภาพมันชัดมากแต่ว่ามันทำให้คุณอาจจะโดนตลบหลังเล่นกลับได้เยอะอยู่พอสมควรผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่ว่ามันดูมีความอุดมการณ์จ๋าในระดับหนึ่งซึ่งถ้าตัวพรรคสามารถ follow up สิ่งที่เคลมได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีระบบระเบียบในการจัดการคัดเลือกคัดสรรหรือว่าจัดการกับความสีเทาที่มันจะผุดขึ้นมาเนี่ยคุณทำงานไม่โปร่งใสอันนี้นี่เสียหมาเลยผมคิดว่ามันเป็นดาบสองคมระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เป็นนโยบายที่เรียกว่าแย่นะผมว่ามันก็ชัดเจนดีก็อย่างที่หลายคนเห็นน่ะพอเปิดตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเห็นใกล้ๆจะเลือกตั้งแล้วก็คือส้มก็เป็นตำบลกระสุนตกคือจากที่ก่อนหน้านี้แดงเคยตีกับน้ำเงินบอกไม่จับกับแดงแล้วทีนี้ทุกคนคือหันมาตีส้มหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียกได้ว่ามันประสบความสำเร็จในเชิงการวางจุดยืนนโยบายทางการเมืองแต่ว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยงผมมองอย่างนี้แต่ผมไม่รู้พี่บวงมองไงผมคิดว่ามันก็ใช่แหละมันเป็นนโยบายที่มันมีความสุ่มเสี่ยงอะแต่ผมมองว่ามึงจะทำนโยบายไหนมาแม่งก็ปาขี้ใส่มึงหมดอะอยู่ดีนะ มันไม่เกี่ยวมันดูไม่เกี่ยวกับชื่อนโยบายเท่าไหร่มันดูเกี่ยวกับเป็นเรียกว่าการเมืองบ้านเรามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะมันจะเอานโยบายไหนมาหาเรื่องได้หมดอ่ะผมมองงั้นมากกว่าคือจริงๆคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะคือมีเราไม่มีเทามันก็ถือเป็นนโยบายที่ดีนโยบายหนึ่งเอาดีจะทำให้ได้ต้องทำให้ได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญทำให้ได้แล้วกันอยากให้ทำให้ได้โอเคคุยถึงเรื่องการเมืองข่าวที่แล้วไม่ใช่ข่าวที่แล้วอาทิตย์นี้ผมเห็นพี่บวงมีเปิดไลฟ์หนึ่งนั่งอ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยโหดศาสตร์พี่บวงหลังจากที่พี่บวงอ่านแล้วมาดูไหมผมไม่เคยอ่านทั้งอ่านมันเยอะมากใครมันจะไปเสียเวลานั่งอ่านทั้งฉบับวะพี่ไม่ต้องอ่านทั้งวันพี่อ่านแค่หน้าแรกของฉบับ60น่ะเหมือนพี่ได้ดูผมอ่านไหมเหมือนเอากุรอานนะเอาพี่บิ๊กไม่ได้ดูผมอ่านเหรอเห็นว่าผมอ่านแต่ไม่ได้ดูรายละเอียดใช่ไหมผมเข้าไปดูแป๊บนึงแต่ผมไม่ได้นั่งดูจนไปตรงพี่บวงเลิกตอนไหนผมแค่เข้าไปแล้วผมก็ไปทำเอาหน้าแรกสุดของรัฐธรรมนูญปัจจุบันเลย2560พี่บวงแชร์หน่อยว่าพี่บวงไปอ่านแล้วมันมียังไงมันมีความรู้สึกยังไงบ้างความคิดเห็นแปลให้อีกทีนะมันไม่ได้เขียนตรงๆแต่ว่าถ้าอ่านแล้วเขียนใจความมันคือคนเขียนเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยอ่ะยังไม่พร้อมที่จะใช้ระบอบการปกครองแบบปัจจุบันเพราะฉะนั้นน่ะจะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาเป็นไกด์ไลน์ก่อนเขียนว่าคนไทยไม่พร้อมที่จะใช้หน้าแรกนะพี่บิ๊กมึงไม่ต้องเปิดไปหน้ามันมี90กว่าหน้าแรกไอ้เชี่ยมันโหไม่มีใครเคยอ่าน
ไม่มีใครไม่เคยอ่านผมไม่เคยอ่านพี่บุ๋มเคยอ่าน ผมอ่านมาแล้วเมื่อวานซืนอ่ะ แล้วความรู้สึก อ่าน ขอ ใน ง ไล พี่ ฟ์อ่ะ ความรู้สึกของพี่บุ๋มหลังจากอ่านไปพี่บุ๋มรู้สึกว่าหรือว่าเขาพูดถูกว่าคนไทยแม่งโง่ เอาก็แบบ เลย ไอ้เชี่ย หรือยังไง เอ้าสรุปนี่เราไม่ได้ ใช้ประชาธิปไตยกันมาตลอดเหรอ ก็ใช่ไงพี่บุ๋มบอกเราแบบว่าเป็นแบบว่าหน้ากากอะพี่บุ๋มรู้จักแบบผักชีโรยหน้าก็เป็น เออ ทรงประมาณนี้ อืม แล้วพี่บุ๋มเห็นด้วยกับคำประโยคในนี้ไหมหรือพี่บุ๋มมองต่างเลยยังไง ไม่ก็คือมันเลยทำให้ผมมานั่งคิดไงว่า ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเราเนี่ย มันมีคนพูดประโยคนี้เยอะนะ ไอประโยคที่ว่าเฮ้ยผมว่าประเทศไทยแม่งยังไม่พร้อมกับ การใช้ประชาธิปไตยว่ะ คำถามนี้น่าสนใจมากเลยพี่บุ๋ม เวลามีใครพูดประโยคนี้ก็จะโดนด่า อ่า บอกเฮ้ยมึงเป็นเผด็จการเหรอเฮ้ยมึงจะยึดอำนาจเหรอเฮ้ยมึงนู่นมึงนี่เหรอ ในรัฐธรรมนูญอยู่หน้าแรกจ้ะ อย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเรื่องรัฐธรรมนูญพี่บุ๋มจะเสริมอะไรไหมผมว่าถามคำถามนี้ต่อเลย ก็คือถ้าอย่างนั้นน่ะ สรุปแล้วตอนนี้เราใช้ระบอบอะไรอยู่วะ ตอนนี้เราใช้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพี่บุ๋มนี่คือ มันไม่เหมือนกับประชาธิปไตยนะมันต่างกันพี่บุ๋มรับทราบไหมพี่บุ๋มเข้าใจไหมว่ามันไม่เหมือนกัน แค่ชื่อมันก็ไม่เหมือนกันแล้วพี่บุ๋มระบอบประชาธิปไตยกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมันไม่เหมือนกันพี่บุ๋มชื่อมันต่างกันชัดเจน มันก็เลยเกิดคำถามที่อาจจะพูดไม่ได้ คำถามมันจะถามยากแล้วแต่ผมเอาคำถามที่มันถามได้ดีกว่า พี่บวงคิดว่าประเทศไทยพร้อมสำหรับรูปแบบการอยู่ร่วมกันแบบประชาธิปไตยแล้วหรือยัง ไม่พร้อม เพราะอะไร คุณเจต รองศาสตราจารย์ดร.เจต ให้คำนำหน้านี้ แต่ถ้าเป็นอาจารย์ ไม่ได้ ไม่อนุญาต โอเคทำไมคุณเจตทำไมแล้วยังไงต่อคุณเจตมาแล้วยัง ค ไง น ต่อ อย่างคุณเจตเนี่ย เป็นตัวอย่างให้เห็นได้ชัดว่า มันมีคนในประเทศไทย ที่มันไม่ยอมรับความเห็นต่าง มันพร้อมจะใช้กำลังสำหรับคนที่มองมุมมองคนละมุมมอง มันเป็นหลักฐานอย่างชัดเจน ถ้าคุณเจตเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์จริงๆเนี่ยเรียนมาจริงๆมีความรู้จริงๆมีหลักตรรกะเหตุผลจริงๆก็จะเห็นว่ามันเป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่า คนไทยไม่พร้อมที่จะยอมรับความเห็นต่าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามถ้าเห็นต่างก็คือมึงเตรียมหมัดเข้าหน้า แล้วจะอยู่กันยังไงแบบนั้นน่ะ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแค่บุคคลหนึ่งพี่บวงจะพูดถึงคนไทยทั้งประเทศไม่ได้นะใช่ไหมล่ะเราเห็นบุคคลหนึ่งที่มีแสงในโซเชียลแล้วเราเห็นความเห็นของโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะที่มันก็เทไปทางคุณเจตอ่ะมันไม่ใช่คนเดียวดิโอ้โหใช่มันก็มีโอ้โหเยอะอยู่พอสมควรพลพรรคไม่น้อยดารามีชื่อเสียงดาราแบบคนติดตามเยอะแยะมากมายจริงๆอ่ะผมว่าพูดไปพูดมาเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ทุกประเทศอ่ะใช่ไงพี่บวงประเทศไหนพร้อมที่จะรับประชาธิปไตยไหมนี่ไงก็คือพอพี่บวงบอกว่าประเทศไทยไม่พร้อมเนี่ยผมก็เลยจะถามต่อไปเลยว่าแล้วอะไรคือมาตรฐานที่ว่ามึงพร้อมที่จะอยู่ในประชาธิปไตยแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่พร้อมพี่บวงอำนาจกับเงินไงพี่บิ๊กอำนาจประเทศที่มันรวยที่กองทัพมันหำใหญ่กว่ากองทัพของประเทศอื่นมันก็อยู่ในระบอบประชาธิปไตยได้แบบแฮปปี้อ่ะเพราะไม่มีอำนาจกับเงินคือยังไงประเทศมึงจะต้องร่ำรวยก่อนมึงถึงจะเป็นประชาธิปไตยได้แบบนี้อ่ะพี่บวงต้องเจริญก่อนถึงจะเป็นประชาธิปไตยได้แบบ effective พี่บิ๊กเงื่อนไขมันคือแบบ effective คือถ้าสมมุติคุณไม่เจริญคุณจะหลอกตัวเองก็ได้แต่คุณก็ได้ประชาธิปไตยแบบก้องแก๊งกุ้งกิ้งอ่ะแต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบนะไอเชี่ยตอนไต้หวันน่ะพี่บวงตอนที่ไต้หวันได้ประชาธิปไตยเต็มใบมาจากfather the real father นะคือคนไต้หวันถ้าพี่บวงมาเนี่ยพี่บวงไปลงไทเปเนี่ยพี่บวงจะเห็น
รูปปั้นอันใหญ่เลยเป็นรูปปั้นเจียงไคเชกแล้วก็แบบว่าเขียนประมาณว่า father of แบบว่า land this land อะไรอย่างงี้แต่ว่าคนไต้หวันจริงๆเขามองว่าคุณหลี่เติงฮุยต่างหากซึ่งจริงๆเป็นคนรุ่นหลังของพลพรรคก๊กมินตั๋งแล้วเป็นคนในฝั่งเผด็จการนี่แหละที่ไปร่ำเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วมองว่าไอ้เชี่ยถ้าเราปล่อยให้เผด็จการก๊กมินตั๋งเนี่ยแม่งไล่ฆ่าไล่เก็บไล่จับไล่ขังผู้คนไปเรื่อยเนี่ยประเทศเราจะแตกสลายแล้วเพราะตอนนั้นเศรษฐกิจแม่งดิ่งเหวมากคือไต้หวันน่ะพอมันโดนญี่ปุ่นยึดตอนสงครามโลกครั้งที่2อ่ะจากที่เศรษฐกิจกระท่อนกระแท่นน่ะพอญี่ปุ่นมาแล้วพี่บวงเชื่อเจริญรุ่งเรืองเลยพี่บวงญี่ปุ่นมาวางสาธารณูปโภคมาวางรถไฟย่ายอะไรเงี้ยแต่พอญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกแล้วคืนให้กับเจียงไคเชกไปนะพอเจียงไคเชกเข้ามายึดนะไอ้ที่เศรษฐกิจแม่งดิ่งเหว40 ปีคนแม่งหนีออกมานอกประเทศออกไปอเมริกาเยอะแต่ว่าตอนที่เขาคืนประชาธิปไตยเต็มใบมีเลือกตั้งครั้งแรกแบบสมบูรณ์เนี่ยแล้วคุณหลี่เติงฮุยก็เป็นเผด็จการเป็นคนในกลุ่มเผด็จการคนแรกนะที่ได้เลือกมาเป็นประธานาธิบดีตอนนั้นประเทศจนนะไม่มีอำนาจด้วยนะแต่ว่าภายในเวลา40 ปีเนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยประมาณเนี่ยเราก็36แล้วก็คือก่อนเราเกิดไม่กี่ปีเช็ดแม่ไต้หวันเจริญเละเทะเลยพี่บวงโดยที่ไม่ต้องรวยมาก่อนนะเพียงแต่ว่าระบบอ่ะมันเวิร์กการทำงานของรัฐสภาและผู้คุมกฎหมายอำนาจอ่ะมันเอาจริงเอาจังมากเลยคือคนแม่งแบบว่าอุดมการณ์แม่งแข็งมากตอนที่แบบว่าเริ่มจัดตั้งใหม่ๆพี่บวงคิดว่าก็คือเป็นอำนาจจากอุดมการณ์เป็นพลังจากอุดมการณ์ของผู้คนที่พร้อมที่จะให้ระบบเนี่ยมันรันไปได้โดยที่ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องแกล้งกันอีกต่อไปพี่วิคิดว่าถ้าตอนนั้นน่ะมีเผด็จการจะมายึดอำนาจหลังจากที่เพิ่งได้ประชาธิปไตยมาพี่บิ๊กคิดว่าคนแม่งพร้อมตายปะที่จะสู้คนมันพร้อมตายคนมันตายมา40 ปีเลยบวกคนแม่งสู้กันแบบว่าเละเทะไปแล้วนั่นไงมันอำนาจจากอุดมการณ์ไงพี่บิ๊กว่าคนไทยพร้อมตายปะล่ะถ้าอยากจะได้แบบประชาธิปไตยจริงๆวันเนี้ยไม่พร้อมแต่พร้อมกลับไปชักเบ้าอยู่ที่บ้านแล้วก็อวดตัวเองดูกระเป๋าราคาเท่าไหร่อยู่ที่บ้านใช่ไงเพราะฉะนั้นความพร้อมของประเทศไทยอ่ะมันคือผมว่าความพร้อมตายมันก็เป็นพลังนะเอาจริงจิตวิญญาณของผู้คนเลยเชี่ยแต่ตอนนี้ผมขอไปฝึกลำดาบก่อนยังดีกว่าโอ้โหเชื่อแด่คนรุ่นหลังคลายออฟสกิลพี่บวงเชื่อลำ3 ดาบนะอันนี้ถือว่าล้อเลียนไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนฟ้องอีกพี่บวงเชื่อทำเชี่ยอะไรก็ไม่ได้ประเทศนี้โดนฟ้องหมดพูดถึงลำดาบก็โดนฟ้องแล้วเหรอทำอะไรได้บ้างเนี่ยไอ้เชี่ยกูจะทำก๋วยเตี๋ยวจะมีแป้งกูก็โดนฟ้องตอนนี้ลำดาบก็โดนฟ้องสักพักกูกินพิซซ่ากูจะโดนฟ้องไหมเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงใครเลยมันเสี่ยงไงทำไมมันเดี๋ยวนี้มันอะไรวะเนี่ยแต่ว่าเราไม่น่าจะโดนหรอกเพราะเราเป็นแค่ช่องพอดแคสต์โง่ๆกระจอกๆที่ไม่มีใครดูไม่มีใครรู้จักพี่บวงสบายๆไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ด้วยไม่ได้มีไตเติ้ลเป็นรองศาสตราจารย์นะที่สำคัญไม่ได้เป็นอาจารย์ด้วยเข้ามาเรื่องการเมืองอีกแล้วเราเข้ามาการเมืองแล้วเราออกการเมืองแล้วเราเข้าใหม่นะเพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปเข้าประเด็นใหญ่เดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้วทางบ้านเขาบางคนนั่งรอแล้วเที่ยหัวข้อยังไม่พูดเลยแต่ว่าอันนี้ไม่คุยไม่ได้ปรากฏการณ์ของการกลับมาของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ในV2ตอนแรก V1 เนี่ยถ้าใครที่ยังจำได้เนี่ยก่อนที่คุณชูวิทย์จะมีคลิปหนึ่งโอ้โหคุณชูวิทย์ดูดบุหรี่ลาตายพี่บวงกูจำได้กูยังดูกูยังซึมเลยตอนนั้นน่ะคือก่อนหน้านั้นน่ะคุณชูวิทย์ออกมาเปิดหน้าชกกับพรรคภูมิใจไทยกับเสหนูไอ้เหี้ยแบบแทงเละเลยโอ้โหขึ้นแทงแบบตายกันไปข้างอ่ะแล้วสักพักหนึ่งก็เงียบไปแล้วมาโผล่อีกทีนึงคือมะเร็งตับแบบว่ากำเริบระยะ4แบบว่าพร้อมที่จะไปตายที่สวิตอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำคลิปลาแล้วก็บินไปแล้วก็หายไปแล้วทุกคนก็นึกว่าตายอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้คืนดีบินกลับมาไม่ตายไอ้เชี่ยแล้วตอนนี้แข็งแรงแล้วมีไม่อาจจะมีไม่เท้าอาจจะดูแบบป่วยคือเรียกว่าฟื้นแต่กลับมางวดนี้เนี่ยแทงพักส้มทุกวันแบบไม่หยุดไม่หย่อนตำหนิเป็นผู้ใหญ่ที่สอนเหลี่ยมให้กับไอ้นักการเมืองกระโปโลกระโปกหมอยังไม่ขึ้นพวกนี้เนี่ยแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า
คนก็มีความสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไร ห ผม รือ มี ว่า ทฤษฎีพี่บิ๊ก พี่บ่วงมองเหตุการณ์ของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ยังไงฮะ ผมคิดว่าทฤษฎีนี้ความแม่นยำประมาณ 97.25% โอ้โหเขาเรียกว่า100 ครั้งเนี่ยเข้า97 ที เข้าไปฉายแสงที่ประเทศหาอะไรของแม่งก็ไม่รู้อะช่างแม่งเหอะกูจำชื่อประเทศไม่ได้ แล้วคิดว่าแบบรังสีมันน่าจะไปกระทบกับสมองอะไรสักอย่างจนเพี้ยน ใช่เหรอพี่บ่วงอันนี้ 97.84% เนี่ยนะนี่คือคำตอบพี่บ่วง What the fuck ตอนนี้ถ้าให้ผมฟังหยีโก ผมกับฟังคุณชูวิทย์ ผมก็เลือกไม่ฟังทั้งคู่อะ จริงเหรอพี่บ่วงแต่ยีโกน่ารักนะ ไม่น่ารักหรอกพี่บิ๊กถ้ามาอยู่ด้วย จริงเหรอผมเจอผมก็ยังทักทายยีโกบอกเนี่ยผมจำได้เนี่ยที่คือยีโกคุยกับผมเขาให้แล้ว คือตอนนี้แบบถ้าอะไรไม่ได้ดั่งใจก็ร้องไห้แล้วอะ จริงเหรอเป็นเลเวลร้องไห้แล้วเหรอ เดี๋ยว มันก็เลยแบบว่า เดี๋ยวจะยาวพี่บ่วงเดี๋ยวไปคุยเรื่องยีโกคุยเรื่องครูชูวิทย์ก่อนอ่ะคือพี่บ่วงมองว่าฉายแสงเราเพี้ยนแล้วแต่ว่า เป็นทฤษฎีผมไม่ทราบข้อเท็จจริงหรอกเป็นทฤษฎี ประเด็นนี้น่าสนใจนะพี่บ่วงมันเช็คความอคติตัวเองได้หรือไม่ เวลาที่คุณชูวิทย์พูดที่อะไรที่มันเข้าข้าง หรือว่ามันตรงกับความคิดมึงเนี่ย หรือความคิดของคนส่วนใหญ่เนี่ย มันก็ได้รับการยอมรับแล้วก็การบอกโหนี่ ของจริงตัวจริงพูดจริงแทงจริงมันต้องชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ แต่พอเขาพูดแล้วเขาพูดไม่ตรงกับเราเขาไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราก็ไม่สนับสนุนเขาทีนี้ถ้าเกิดสมมติปีหน้าคุณชูวิทย์กลับมาลูกเดิมกลับมาแทงภูมิใจไทยต่อ แล้วก็แบบอยู่ข้างส้มอย่างเงี้ยคนก็ให้การยอมรับอีกเหรอคือยังไงว่าคนมันเวลาให้การยอมรับ มันดูแค่ว่าเขาพูดอะไรตรงกับเราไหมมึงไม่ดูไปที่ไปแบบเจตนาเบื้องลึกที่เขาทำสิ่งนี้เหรอพี่บ่งมองประเด็นนี้ยังไง ไม่นะผมว่ามันคนละเรื่องกันนะเพราะว่าตอนที่เขาพูดถึงเขาจะสนับสนุนใครหรือเขาจะด่าใครก็ตามผมก็ไม่ได้ดูว่าเขาด่าฝ่ายไหนนะผมก็ดูว่าเขาพูดอะไรแล้วมันมีตรรกะมากแค่ไหนอันนี้เป็นเพราะผมเองผมก็เป็นประเภทที่แบบ ถ้าสมมุติผมเห็นพรรคไหนที่มันมีนโยบายอะไรแปลกๆผมก็วิจารณ์นโยบายนั้นอย่างพรรคส้มเงี้ยไอ้นโยบายแบบคำนำหน้าชื่อผมก็วิจารณ์หลายๆนโยบายผมก็วิจารณ์พรรคอื่นผมก็แบบวิจารณ์การกระทำของคนในพรรคคือผมก็ไม่ได้เลือกฝั่งเรื่องฝ่ายเพราะฉะนั้นเวลาคุณชูวิทย์พูดวิจารณ์หรือชมใครผมก็ฟังว่าเอ้ยอันนี้มันแปลกๆบอกว่าเอ้ยอันนี้เขาก็พูดถูกก็คือผมก็พยายามตัดมุมมองต่อตัวบุคคลกับสารที่เขาพูดออกมาแต่เวลามันเกิดเรื่องบ่อยๆขึ้นก็คือเราพยายามตัดมุมมองต่อตัวบุคคลออกไปแล้วเขาจะเป็นใครก็ตามเราลองดูที่ศาลแล้วแต่ศาลที่เขาจะสื่อมาเนี่ยมันไม่ make sense มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบเครดิตในหัวเราที่มีต่อเขามันก็จะเริ่มลดลงไงแล้วพอมันลดลงถึงจุดหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าคนคนนี้พูดอะไรไปแล้วเราไม่อยากเสียเวลาไปวิเคราะห์ในสิ่งที่เขาจะพูดแล้วแล้วพอเอาไปฟังคนอื่นดีกว่าใช่ไหมชีวิตเรามันมีเวลาจำกัดพอเครดิตเขาลดลงไปเนี่ยสมมุติว่าวันดีคืนดีกลับมาพูด make sense เหมือนเดิมนะเครดิตเพิ่มไหมหรือว่าเครดิตที่มันลดลงไปแล้วแม่งลดลงไปเลยถ้ามันลดลงไปเยอะมากแล้วเขาก็ต้องพูดแต่เรื่องดีๆเรื่องที่มันมีตรรกะเหตุผลเยอะๆเครดิตมันถึงกลับมาอยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยมันมานั่งฟังได้แล้วถูกป่ะใช่มันไม่ใช่แบบว่าพูดรอบ2รอบแล้วก็โอเคเครดิตกูกลับมาสดใสปิ๊งปังใช่ไหมคือเรื่องของคุณชูวิทย์นี่นะผมไม่รู้ข้อเท็จจริงนะแต่ว่าอันนี้เป็น perception ของผมว่ามันคืองานจ้างที่อาจจะได้ตังค์หรือไม่ได้ตังค์ก็ไม่รู้แต่ว่าผมว่ามันเห็น direction ชัดเจนว่ามันมี agenda อยู่ข้างหลังเพราะว่าคนเหี้ยอะไรจากที่มึงแทงอยู่ฝั่งหนึ่ง 100% วันนี้มึงไม่แตะฝั่งเดิมเลยสักนิดเดียวใช่มันเปลี่ยนแบบว่าจากปลายหมอยตรงกระโปรงมาเป็นหัวควยเอาง่ายๆมันเปลี่ยนจากหัวแบบคนละฝั่งฟากมันดูชัดเจนมากแล้วหลายๆคนก็เอาคลิปมาเปิดก็คือตอนที่คุณชูวิทย์กลับมาใหม่ๆเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนกับพยายามจะมีการเคลียร์คดีหรือเคลียร์สิ่งที่มีปัญหากับ
ฝั่งที่ตัวเองแทงไว้แล้วเยอะเพราะไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของคดีไหมกลับมาประเทศไทยได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เห็นชัดๆและเป็นหลักฐานคือ ตอนที่คุณชูวิทย์เข้าไปกราบขอโทษ คุณสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็บอกว่าโอ้นี่นะก่อนหน้านี้ผมโดนหลอกใช้นะ ตอนแทงภูมิใจไทยอ่ะก็กราบขอโพยนะแล้วก็คุณสนธิก็มีชมคุณชูวิทย์ผมไม่รู้พี่บ่งเห็นบทความนี้หรือเปล่าที่เขาแชร์กันเห็นไหมเขาบอกว่าก็มีเห็นเขากอดหอมกันอยู่คุณสนธิบอกว่าผมชื่นชมในความกระล่อนของคุณนะที่ว่าสมัยก่อนที่ชูวิทย์เคยออกมาตีแผ่เรื่องตำรวจอุ้มอ่ะซึ่งไอ้บทสนทนานั้นที่เขาคุยกันอ่ะใจความมันประมาณว่าผมเพิ่งมารู้นะว่าไอ้ตอนนั้นอ่ะคุณไม่ได้โดนตำรวจอุ้มแต่ว่าคุณปั้นเรื่องขึ้นมาแล้วคุณแต่งเรื่องเพื่อที่จะโพธนาบอกคนในสังคมเพื่อป้องกันไม่ให้ตำรวจมาทำอะไรคุณแล้วคุณชูวิทย์ก็บอกประมาณว่าแบบคนเรามันก็ต้องมีเหลี่ยมมีมุมอะไรประมาณนี้คือแบบไอ้เชี่ยหลังจากเหตุการณ์นี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะเห็นภาพคุณชูวิทย์ออกมาแทงเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเรียกว่าเป็นการทำลายเครดิตตัวเองไหมแต่ถ้าได้ตามอ่านสิ่งที่คุณชูวิทย์เขียนนะผมพูดตรงๆเลยว่ามันเห็นในอะไรหลายอย่างเยอะเพราะว่า energy ของคุณชูวิทย์ตอนแทงภูมิใจไทยนะคือแม่งแทงกันแบบศัตรูพี่บวงแต่ตอนพูดถึงพรรคส้มแม้จะพูดทุกวันนะแต่มันดูเหมือนเตือนลูกเตือนหลานอะประมาณว่าต้องตีไอ้พรรคนี้เยอะๆนะแต่คุณชูวิทย์เขาแบบตีแบบยั้งมือพี่บวงตีแบบเบาๆแต่อย่างอื่นไม่แตะนะอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็อาจจะเวิร์กกับคนที่สมองเท่าเม็ดถั่วแต่ถ้าคนที่มันติดตามแบบมีสมองอ่ะมันก็เห็นแล้วว่าเขากำลังทำเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องเงินหรอกมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นอ่ะแต่มันเห็นชัดเจนว่าความจริงใจในการสื่อสารของคุณชูวิทย์อ่ะมันได้หายไปหมดแล้วอันนี้คือในมุมผมผมไม่รู้คนอื่นอาจจะมีแบบว่าโดนขู่โดนอะไรอย่างนี้ละมั้งมันทำให้เขาออกมาเป็นหน้านี้ก็มีความเป็นไปได้ใครจะไปรู้ใช่นะฮะก็เรียกว่าเห็นกันค่อนข้างเยอะมันอาจจะดึงได้กับคนบางกลุ่มที่ชอบดูอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบดูการลำดาบอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นคนกลุ่มนั้นหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ได้คิดเยอะแต่ผมว่ามาถึงวันนี้แล้วอะใกล้เลือกตั้งแล้วอะผมว่ามันไม่มีค่าละสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดมามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่แล้วตอนนี้คนมันมีธงในใจแล้วว่ามันจะไปเลือกอะไรก็ใช่ไม่ไอเชี่ยผมก็เสียดายเลกาซี่ของคุณชูวิทย์ไงนะก็แต่ก็แล้วแต่คุณชูวิทย์เขาทำอะไรก็เรื่องของเขานะฮะทีนี้ผมอยากจะชวนเข้ามาประเด็นใหญ่แล้วพี่บวงเดี๋ยวเราขอบคุณก่อนพี่บวงขอบคุณโอ้โห179คุณพัฒน์ขอบคุณคุณพัฒน์ด้วยครับพี่บิ๊กพูดเรื่องประเด็นประกันสังคมด้วยครับสำคัญกับคนไทยมากๆผมไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เห็นคุณไอซ์เอามาเปิดอยู่ใช่ไหมเรื่องอะไรมันจะมีการล้างประกันสังคมผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ไปตามไอซ์ลักษณกด้วยกันนะฮะผมไม่ได้ตามเรื่องนี้มาเยอะเอาเวลาไปนั่งดูพลูริบัสหมดเป็นหน้าที่ของคนแต่ที่เห็นล่าสุดมันจะมีไอ้ที่แบบว่าก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้งที่เขาแบบว่าดึงไม่ใช่ดึงดิเขาชวนคนในวงการไอทีดังๆไปคุยของประกันสังคมคุยเรื่องแบบวางโครงสร้างไอทีข้างในอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างนะที่มีโพสต์มาแบบ 2-3 โพสต์ยาวๆเห็นอยู่นิดนึงตอนนี้ต้องไปนั่งอ่านแต่ว่าถ้าคุยเรื่องนั้นนี่อาจจะไม่ได้คุยหัวข้อใหญ่ของผมผมพอละกับการเมืองอิ่มแล้ววันนี้คุยเยอะแต่ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อใหญ่หัวข้อ you motherfucker loser you fucking cunt เนี่ยผมต้องพักฉี่ก่อนพี่บวงปวดฉี่พี่บวงฉี่พักฉี่ก่อนพี่บวงฉี่ไหมพักด้วยพักฉี่นะเดี๋ยวเราจะมาคุยข่าวที่น่าสนใจที่ผมไปทำข้อมูลแล้วชวนพี่บวงถกกระดองกันเฮ้ย
เป็นไงรอบนี้ผมมาเร็วกว่านะ พี่บิ๊กยังมาไม่ทันเปลี่ยนซีนเลย รอบนี้พี่บิ๊กมาช้าเนี่ย ผมมานั่งรอได้นาทีหนึ่งแล้ว พี่บงรอนานแล้วเหรอ ใช่ ผมแอบสูบบุหรี่ เติมหน่อย ผมไม่ได้รู้ไปฉี่ตะกี้ ผมรู้ไปฉี่เขาแล้วผมก็เอากระเจียวผ้าไว้ตรง เอ้ยโอ้โหพี่บงพูดเท็จนะตกนรกนะกูบอกเลยตกนรกไปเจอพี่ พู บ ด ง เท็จอะไรเนี่ยผมพาไว้แค่ครั้งนี้ก็คือพักฉี่ก็คือแค่เบ่งนั่งเบ่งอยู่ตรงนี้ คนที่กระเจียวมาทรงเป็นก้อนเนี่ยเขาต้องใช้คำว่าแปะ ใช้คำว่าพาดไม่ได้พี่บง เอ้า เอากระเจียวไปแปะ ถูก ไว้ นะอันนี้ เอาผมพูดแฟกต์ไงผมเป็นคนพูดแฟกต์ โอ้ อ่ะเรื่องที่เราจะคุยเนี่ย มันเริ่มมาจากโพสต์หนึ่งที่ผมเห็น แล้วก็ เป็นเรื่องหนึ่งที่ติดค้างมีคนอยากให้ผมพูดเรื่องนี้มานานแล้วแต่ผมหาจังหวะพูดไม่ได้ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะมาคุยประเด็นนี้กัน แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มเข้าประเด็นเนี่ยเรามาดูข่าวเพื่อเข้าใจบริบทก่อนข่าวนี้พี่บงมองเห็นป่าวะซูมเลยเชื่อมันขยายแต่ทางขวาผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะ อันนี้เป็นข่าวจากเพจ Japan Salaryman เขาพูดถึงรายการหนึ่งที่ญี่ปุ่น รายการญี่ปุ่นเผยหนุ่มจีนวัย23 ปี เป็นคนรุ่นใหม่ กลุ่มหนึ่งที่เลือกชีวิตแบบไม่ไต่ไม่แข่งไม่ดิ้นรน ซึ่งมีคำศัพท์เฉพาะทางญี่ปุ่นเรียกว่าเนโซเบะริโซกุพี่บุ๋มเคยได้ยินคำนี้ไหมหรือพี่บุ๋มไม่เคยได้ยินมันน่าจะไม่เคยได้ยินนะ ไม่เคยได้ยินคำนี้ แต่ว่าไอ พอ คอน เข้าใจ เซ็ปต์เนี้ยเคยได้ยินมาสักพักแล้ว คือคอนเซปต์นี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นคำนี้นะมันมีหลากหลายประเทศมันก็มีคำเรียกแตกต่างกันไป แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเรียกว่าเนโซเบะริโซกุก็คือเป็นกลุ่มคนที่ไม่กระเสือกกระสนและรายได้ต่อเดือน 2-30,000 เยนไม่ออมไม่ลงทุนไม่วางแผนระยะยาวนี่แล้วมีคนเคยถามผมมาว่าพี่บิ๊กอยากให้พี่บิ๊กพูดถึงหัวข้อของคำว่า need หน่อยได้ไหมพี่บุ๋มเคยได้ยินคำว่า need ใช่ไหม เคยได้ยิน ซึ่งเท่าที่ผมไปทำการศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยไอ้คำว่าเนโซเบะริโซกุกับ need มันไม่เหมือนกันนะพี่บุ๋ม ใช่ไม่เหมือนกันมันมีความต่างอยู่บ้าง จริงเหรอพี่บุ๋มก็พอรู้ไอ้ที่พี่บุ๋มไม่ความรู้เยอะว่ะ พอเข้าใจคือนีดเนี่ยมันเหมือนเก็บตัวอยู่ในห้องแล้วก็ต้องพึ่งพาคนอื่นในเรื่องของเงินอย่างนี้ปะอาจจะแบบว่าเกาะพ่อแม่แดกแล้วก็วันๆไม่ทำอะไรเลยอยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยแต่ว่าไอประเภทแบบว่าทำงานคือเขายังทำงานไงแต่ว่าเขาไม่ได้แบบวางแผนอนาคตไม่ได้มีการเก็บตังค์มันคนละอย่างกันโอ้โหเชี่ยดีใช่เพราะที่ผมเข้าใจนะของนี้เนี่ยภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่าอะไรฮิคิโคโมริป่ะใช้คำว่าฮิคิโคโมริได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่เขาใช้กันเลยเขาจะเรียกกันว่านิโตะเลยก็คือแบบว่าเหมือนทับศัพท์ไปเลยแต่ว่าคำคล้ายๆกันพี่บงทีนี้น่าจะประมาณนี้เท่าที่ผมเข้าใจแต่ผมไม่รู้ว่ามันตรงกับความจริงของศัพท์มากแค่ไหนในมุมพี่บงคิดยังไงกับคนสองกลุ่มนี้เอากลุ่มนิดก่อนแล้วก็ค่อยไปกลุ่มอันหลังถ้าพูดตามตรงนี้มันเป็นปัญหาที่มันควรแก้ไขคนเรามันควรจะรับผิดชอบตัวเองไงมันไม่ควรแบบเป็นภาระคนอื่นถ้าสมมติว่ามันโตแล้วนะแบบถึงวัยแล้วเอาเป็นว่าตีว่า22 บวกเงี้ยนี้จะเป็นปัญหาของสังคมมันปัญหาของสังคมมันพึ่งพาตัวเองไม่ได้มันต้องเกาะคนอื่นไง
แต่ว่าถ้าสมมุติคุณเป็นคนคนหนึ่งในสังคมที่แบบ คุณก็ทำงานปกติ คุณไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร เพียงแต่ว่าชีวิตคุณก็ใช้แบบ คุณไม่มีความหวังว่าอนาคตมันจะดีเท่าไหร่ ก็ใช้แบบหาเงินมาก็ใช้ไม่ได้วางแผนตอนแก่ไม่ได้อะไร อันนั้นมันก็เป็นชีวิตคุณ ไม่เป็นปัญหา มันไม่เป็นปัญหาใคร แต่มันจะเป็นปัญหากับตัวคุณนั่นแหละ ถ้าคุณไม่มองอนาคตเท่าไหร่อ่ะ ทั้ง คือ สอง ซึ่งมันไม่ผิดหรอก มันไม่ อ่า ผิด มันแล้วแต่ชีวิตคน วิธีการใช้ชีวิตมันต่างกัน อืม ไอชิพี่บวกสรุปดีมากเลยแต่ว่าผมจะมาเสริมข้อมูลให้แบบว่าคนทางบ้านที่อาจจะไม่ได้ตามเรื่องพวกนี้เนี่ยได้แบบว่าเข้าใจบริบทมันมากขึ้น คือมันเป็นคำเรียกถึงกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมเหมือนคล้ายๆแบบว่าไร้ซึ่งประโยชน์ หลายๆคนเนี่ยจะ refer ถึงคนกลุ่มทุกๆกลุ่มเนี้ยว่าเป็น loser หรือว่าไอ้ขี้แพ้โอ้โหซึ่งสำหรับผมเนี่ยไอ้แค่คำว่า loser มันค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามึงจะโดนเรียกว่าเป็น loser ผมก็เลยพยายามไปนั่งทำความเข้าใจถึงความแตกต่างของแต่ละกลุ่ม แล้วก็มานั่งพิจารณาว่าเราเรียกคนกลุ่มพวกนี้ว่า loser ได้ไหมแต่ก่อนที่จะมาถามพี่บวงว่าเรียกได้ไหมเนี่ยเรามาไล่ดูกันแต่ละอันก่อนเอาอันแรกก่อนคือที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยจะเป็นคน3กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเอาที่มันเป็นเทรนด์ใหญ่ๆนะถ้าเกิดว่าในช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาใครแบบว่าตามสแตนดาร์ดอะไรเงี้ยมันจะมีบทความออกมาอยู่แล้วมันเป็นเทรนด์ใหญ่ที่ประเทศจีนเลยพี่บวงที่ไต้หวันก็มี ไม่ว่าจะไอ้นิโตะหรือว่าไอ้ที่ของญี่ปุ่นที่เรียกว่าเนโซเบะริโซกุเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศเดียวแต่มันเกิดขึ้นในเจเนอเรชันเราเยอะภาษาจีนเนี่ยเอาคนกลุ่มแรกก่อนไอ้กลุ่มเนโซเบะริโซกุถ้าเกิดเทียบกับภาษาจีนนะมันจะมีเทรนด์ของคำว่าถังผิงซึ่งทั้งคำญี่ปุ่นและคำจีนเนี่ยถังผิงเนี่ยแปลออกมาเป็นไทยจะแปลเหมือนกันเลยคือแปลว่านอนราบมันเป็น value ของสังคมแบบใหม่หรือคนเจเนเรชันใหม่ที่ได้รับผลกระทบมาจากโลกแห่งอินเทอร์เน็ตที่มันเปิดหมดแล้วเราเกิดการเปรียบเทียบตัวเองกับทุกอย่างที่มันสุดโต่งเพราะว่ามึงเห็นคนประสบความสำเร็จทุกด้านมึงเห็นคนหน้าตาหล่อสวยหุ่นดีมีฐานะอาชีพการงานดีครอบครัวอบอุ่นคือคนมันอวดกันหมดทุกอย่างแล้วมันก็เป็นความเครียดขั้นสูงบวกกับปัญหาของการเมืองและเศรษฐกิจของหลายๆประเทศที่มันมีการแข่งขันสูงแต่ว่ารายได้หรือผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ตามมันเลยมีคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ามึงเหนื่อยกับการแข่งขันมากจนมึงรู้สึกว่ามึงไม่สามารถชนะเกมนี้ได้เพราะว่าเกมนี้มันไม่แฟร์มันก็เลยผลักให้เขาเริ่มเรียกว่าไอ้คนกลุ่มเนี้ยนะกลุ่มแรกเนี่ยถังผิงเนี่ยกลุ่มนอนราบเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เป็นอย่างที่พี่บวงบอกไม่ได้เป็นปัญหากับสังคมแต่เขาเลือก value ชีวิตแบบใหม่เขาตัดตัวเองออกจากคนส่วนรวมจาก value ของคนส่วนมากที่พยายามจะแข่งขันมีทุกอย่างในชีวิตนะมีครอบครัวมีรถขับมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าไม่ดิ้นรนกับความสำเร็จในแบบเดิมๆแต่พยายามหาความสงบและรูปแบบชีวิตของตัวเองใหม่ๆไม่ไล่ตามเงินเดือนสูงๆละบ้านจะมีหรือไม่มีก็ได้เอาไปว่ามึงมีที่พักแล้วกันรถเป็นถึงมีก็ได้ครอบครัวก็ครอบครัวที่มีอยู่ถ้าดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสร้างอันใหม่ถ้าเกิดจะเหนื่อยอะไรเงี้ยก็คือฉีกออกไปเลยแล้วก็อาจจะมีความแอนทายสังคมเล็กๆไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลอันนี้เป็นคนกลุ่มแรกซึ่งมันก็พูดยากว่า value ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามึงยอมรับให้กับความพ่ายแพ้ของตัวมึงต่อสังคมหรือมันเป็นการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งผมว่าเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับปัจเจกแต่ละคนแล้วว่าเหตุผลที่คุณออกมาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแต่กลุ่มนี้กลุ่มถังผิงกลุ่มนอนราบหรือภาษาญี่ปุ่นเนโซเบะริโซกุเนี่ยเท่าที่ผมทำความเข้าใจคือส่วนมากมันเป็นประสบการณ์ระยะสั้นส่วนมากนะคือผมว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่คุณจะรู้สึกยอมแพ้ในบางมุมของชีวิตแล้วคุณก็ถอนตัวออกมาจากสังคมแล้วก็ไม่เลือกเดินตาม
แต่ โดยส่วนใหญ่แล้วอะมันเป็นเหมือนช่วงพักเบรกมากกว่าพี่โอมันพักเหนื่อยเบิร์นเอาท์แต่ว่าคนอายุ36อย่างผมเนี่ยแล้วผมเคยผ่านช่วงนอนราบมาแล้วเนี่ยผมเคยคุยกับช่องส่วนตัวผมในโอ้ยวรโตะนะพี่บวงคือผมว่างงานมานานมากก่อนที่ผมจะมาทำพอดแคสต์เนี่ยผมว่างงานแบบหลายปีเลยผมเข้าใจความรู้สึกมันสำหรับบางคนนะหรือสำหรับตัวผมเนี่ยถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นช่วงเหมือนช่วงพักแต่ว่ามึงจะไม่สามารถเป็นแบบนี้ไปได้หรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันมีความทะเยอทะยานหรืออยากจะเติมเต็มได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบหรือว่าทำอะไรอย่างมีประสิทธิภาพมีประโยชน์ต่อสังคมอะไรเงี้ยพอมันอยู่ไปในสภาวะนอนราบไปสักพักหนึ่งอ่ะคนส่วนมากมันก็จะพยายามหาทางดิ้นหลุดออกมาคนที่มันหาทางออกได้มึงก็จะกลับมาแข่งขันเหมือนเดิมแต่คนที่อาจจะไม่ได้มีศักยภาพทุกด้านเลยมันก็อาจจะอยู่แบบนอนราบแล้วก็มีความสุขไปได้คนแบบนั้นผมก็เคยเห็นก็คือคุณอยู่แบบนี้แบบระยะยาวแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถมีความสุขกับ value อันใหม่ได้แล้วก็ไม่สามารถหาหนทางใหม่ที่จะกลับมาเข้า track ได้มันจะกลายไปเป็นกลุ่ม2พี่บวงกลุ่ม2เนี่ยภาษาจีนเขาต้องใช้คำว่าไปลั่นอันนี้เนี่ยมันจะเริ่มลึกเข้ามาละไปลั่นภาษาจีนถ้าแปลให้เป็นไทยแปลว่าปล่อยเน่ามันจะเริ่มเป็นรูปแบบชีวิตของการไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วคือมีความท้อแท้กับชะตาชีวิตมีความท้อแท้กับศักยภาพตัวเองแล้วก็จะใช้ชีวิตอาจจะมีงานหรือไม่มีงานก็ได้นะแต่เรียกว่าใช้ชีวิตแบบไม่มีความจริงใจไม่ใส่ใจกับงานไม่มีความทะเยอทะยานไม่มีความรับผิดชอบถ้าเป็นคนมีงานทำก็ทำงานแบบขอไปทีไอ้เหี้ยแบบมึงเอาเงินมากูมาตอกงานเข้าอันเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นกลุ่มที่มีความสุ่มเสี่ยงละไปลั่นจะไม่เหมือนกับกลุ่มนอนราบละเพราะอันนี้คือมันเริ่มกระทบแนวคิดของตัวเองกำลังใจของตัวเองในระดับหนึ่งอันนี้คือกลุ่มที่2ส่วนกลุ่มที่3ก็คือกลุ่ม need สำหรับคนที่ไม่ทราบว่ากลุ่ม need คืออะไรจริงๆแล้วมันเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษซึ่งประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาผ่านเรื่องนี้กันมาก่อนเราแบบว่า10-20 ปีแล้วแต่ว่ามันกำลังเข้ามาในประเทศที่เจริญตามประเทศที่เศรษฐกิจกำลังตามอยู่เนี่ยผมว่ามันมาประมาณ10 ปีแล้วมันจะอยู่ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยสังคมเราก็ต้องเจอ need มาจากการย่อคำของคำว่า not in education employment or training NEET ก็คือเป็นคนที่เรียกว่าเป็นเหมือนแรงงานไร้ประโยชน์มึงไม่มีประโยชน์มึงไม่มีการศึกษามึงไม่ได้มีการจ้างงานไม่ทำงานไม่ contribute อะไรสู่สังคมแล้วมึงก็ไม่ได้มีความอยากที่จะทำด้วยคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความ specific อย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนที่มึงดูเหมือนจะมีศักยภาพนะแต่ว่ามึงทิ้งเปล่าเลยแล้วก็ลักษณะของเขาก็คืออย่างที่พี่บุ๋งบอกกินเงินที่บ้านไปเรื่อยๆนั่งวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรอยู่บ้านแล้วพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมันจะไม่เหมือนกับกลุ่มนอนราบกับกลุ่มปล่อยเน่าneedเนี่ยมันมีเงื่อนไขหนึ่งคือมันจะต้องอยู่กับชีวิตมึงนานพอสมควรแล้วมันจะเป็นรูปแบบที่เหมือนจะกินชีวิตมึงไปในระยะยาวหมายความว่าถ้าเขาจะจัดว่ามึงเป็นneedเนี่ยโอกาสที่มึงจะผงกหัวกลับมาอยู่ในแทร็กเนี่ยมันจะค่อนข้างยากแล้วเพราะว่ามันเริ่มไปเป็นสันดานมึงไปแล้วพี่บวงลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นneedก็คือเป็นคนที่เก็บตัวรุนแรงหรือว่าแทบจะมองหาตัวตนของเขาในสังคมไม่เจอแล้วเขาจะตัดตัวเองออกจากทั้งโลกความเป็นจริงและโลกในอินเทอร์เน็ตถ้ามีตัวตนในโลกอินเทอร์เน็ตก็จะเป็น anonymous ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่แต่ว่ามีชีวิตอยู่เดินเหินกินแล้วผมเชื่อเลยว่าที่ดูผมอยู่เนี่ย 3,000 กว่าคนเนี่ยมีneedอยู่ไม่น้อยคือผมไม่ได้จะโทษว่าเขาเป็นอะไรที่ผิดนะผมไม่ได้มองว่าneedเป็นอะไรที่มันจะต้องประณามผมมองคน3 กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นนอนราบปล่อยเน่าหรือneedเนี่ย
ผมมองว่ามันเป็นแฟกต์หรือเป็นสถานการณ์ของชีวิต แต่ว่าไอ้คำว่า loser เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการตัดสิน มันเป็น judgment นะพี่บวง มันเหมือนกับตอนที่เราคุยกันเรื่องของไอ้คำว่าคนโง่อะคือมัน loser มันเป็นเหมือนคำที่ใช้โจมตีมากกว่า แต่ว่าคุณจะเป็น loser ไหม มันต้องดูแบบ deep เข้าไปที่ mindset มึงเลยอะว่ามึงเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ชีวิตไง อันนี้คือในมุมผมพี่บวงเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อไหม อืม พอ แต่ พ ว่า อจะเข้าใจ แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมพูดถูกหรือผมพูดแฟกต์นะ อันนี้คือความเข้าใจของผม ทีนี้ผมจะถามพี่บวงว่า3 กลุ่มที่ผมพูดมาเนี่ย ในมุมพี่บวงจัดว่าเป็น loser ไหม ในมุมของพี่บวง loser มันคืออะไร อืม นั่นน่ะสินะ คือแน่นอนว่า loser ถ้าแปลตรงตัวมันก็แปลว่าผู้แพ้นั่นแหละใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันเป็นคอนเทกต์ของการแข่งขัน คือถ้ามันเป็นคอนเทกต์ของการเรียกคนในสังคมอ่ะ มันจะไม่เชิงมันไม่เชิงเป็นการแข่งขันที่คนมันสมัครใจ แต่สุดท้ายเราก็ไม่สามารถเถียงได้ว่าชีวิตมันก็คือการแข่งแย่งชิงดีกันน่ะ ในมุมหนึ่ง มันก็ในมุมหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะว่ามันจะเรียกว่าอะไร แต่ว่าสำหรับผมอ่ะ ผมมองว่ากลุ่มแรกกับกลุ่ม2อ่ะ มันเรียกว่ามันเป็นสถานการณ์ของชีวิตที่แบบว่า ใช้คำว่าปล่อยไหลเหรอ แต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะ มันไม่ได้ส่งปัญหาไปถึงใครไง แต่ผมมองว่ากลุ่ม3อ่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าเขาก็ร่างกายแข็งแรง แล้วบางคนก็จบสูง ใช่ บางคนมีการศึกษา แต่ ด้วย สุดท้ นะ ก็เลือกที่จะเป็นภาระของคนอื่น ถึงแม้บางคนจะบอกว่าก็บ้านกูมีตังค์อ่ะ แต่คือผมมองไปถึงอนาคตอะนะ ผมมองว่าคนเราอ่ะ มันต่อให้จะมีตังค์มากแค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่มี value อยู่ดี ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ทำตัวเองให้มีคุณค่า แล้วถ้าคุณปล่อยไปนานๆอ่ะ สุดท้ายอ่ะ คนที่เจ็บปวดที่สุดจะเป็นตัวคุณเอง ตอนที่คุณแก่ เพ ตั ราะ ว ว่า ไป มันไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนอะสิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่มีวันเอากลับมาได้คือเวลา แล้วคนเราอะครับ ลึกๆแล้วอะผมว่ามันฝังรากลึกอยู่ใน DNA ของทุกคนคือ คนเราลึกๆแล้วมันต้องการให้คนอื่นเห็นถึงคุณค่าของตัวเอง ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ใช่ คนเป็นนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนอายุประมาณ20ต้นๆเขาจะยังแบบว่าไม่คิดหรอกว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรกับเขามากมาย โดยเฉพาะกับคนที่แบบว่าที่บ้านมีตังค์ก็แบบบ้านกูมีตังค์อะ แต่ว่าพอคุณใช้ชีวิตผ่านไปถึงประมาณสัก30ต้นๆน่ะ ไอ้10 ปีตรงนั้นน่ะ ถ้าสมมุติคุณใช้ไปแบบว่าแม่งอยู่แต่ที่บ้านก็กินตังค์ที่บ้านไปอะมันหายไปแล้วถูกป่ะ ใช่ แล้วหลังจากนั้นน่ะ คือ value ในตัวเองอะมันไม่มี แต่เวลามันหายไปแล้ว คนที่ทรมานที่สุดมันก็เป็นตัวเขาเอง ใช่ เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งอ่ะผมก็ไม่อยากจะไปบอกว่าใครเป็น loser หรืออะไร แต่ผมอยากจะพูดให้เห็นว่าแบบ ไอ้เชี่ยคือคุณทำตัวเองอ่ะนึกออกใช่ปะอยากจะเตือนแล้วกันใช้คำว่าอยากจะเตือน แล้วก็บางทีมันเป็นความใจดีของคนที่แบบ เขาใช้คำว่าอะไรภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า enabler อะใช่ปะ ยังไง คนที่แบบยอมให้คนอื่นเกาะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่แบบลูกไม่ทำงานเรียนจบมาแล้วอยู่บ้านก็ อย่างน้อยๆก็เลี้ยงเขาได้ก็เป็นห่วงเขารักเขาก็ให้เขาอยู่ตรงนี้ไปก่อน อันนี้ประเด็น คือ ดี ส่วนใหญ่มันมาคู่กัน มันจะมากับการมีคนแบบปล่อยให้อยู่แบบนั้นได้อะนึกออกใช่ปะ คือคำถามก็คือว่า ผมมีคนที่เป็นลักษณะเนี้ยพิมพ์มาคุยกับผมค่อนข้างเยอะนะ แล้วเขาเหมือนเขาพยายามจะดิ้นรนหาทางออก ว่าเขาก็รู้ตัวนะเว้ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่มีการศึกษาไปบอกก็นั่งดู YouTube นั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเองอยู่ในสภาวะ need อยู่ ซึ่งผมไม่ได้แบบว่ารังเกียจหรือว่าจะถมถุยอะไรอย่างนี้นะ แต่คำถามคือ มันเป็นความผิดส่วนบุคคล หรือมันเป็นความผิดที่สิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอม หรือว่าทำให้เขาไม่มีศักยภาพในการต่อสู้พี่บงมองว่าอันไหนมีปัจจัยมากกว่า อย่างแรกนะที่พี่บิ๊กบอก ผมถึงได้บอกว่าผมไม่อยากจะแปะป้ายคำว่า loser ให้ใคร ผมเข้าใจว่าบางทีมันเป็นการแบบว่าเขาเป็นภาระคนอื่นก็จริง แต่ว่า
สุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นภาระตัวเองมากที่สุดในอนาคต อย่างที่สองอ่ะผมคิดว่ามันทั้งคู่พี่บิ๊กคือมันทั้งตัวคนที่มีปัญหาเองกับตัวคนที่เป็น enabler ก็คือยังคอยให้ทรัพยากรเขาอยู่ อืม เพราะผมว่ามันแทบไม่มีนิดที่บ้านไม่มีตังค์อะ ส่วนใหญ่นี้คือต้องบ้านมีตังค์ นิดที่บ้านไม่มีตังค์ก็คือโฮมเลส ใช่ต่างกันแล้วไอ้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งอ่า เออ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งคือถามว่าโฮมเลสแม่งก็ครบ32อ่ะ อืม เขายังอยู่อย่างนั้นก็คือ มันก็เป็นปัญหาที่ตัวเขาเองไง ใช่ เขาเลือกที่จะไม่สู้แล้วอะผิด เพราะฉะนั้น ทั้งสองส่ ผ วน มเลยมองว่านี้เนี่ยมันเป็นทั้งสองส่วน มันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง ผมเห็นด้วย อย่างที่ผมพูดไปตอนแรก ทั้ง3กลุ่มที่พูดมา ถ้าเกิดว่าเรายังไม่พูดถึงไอ้คำว่า loser นะ คือผมมองว่ามันเป็นสถานการณ์ชีวิตที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่ว่าเราจะตัดสินว่ามันเป็นเพราะมึงหรือเป็นเพราะแม่มึงมากกว่า ผมว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับปัจเจกละแต่ละอันผมว่าดีเทลมันต่างกันเยอะพูดยากนะ ทีนี้ เข้ามาประเด็นของคำว่า loser พี่บวง แล้วถ้าเกิดว่าผมถามพี่บวงว่าไอ้คำเพราะว่าคนส่วนมากอ่ะคนจำนวนมากที่ยังอยู่ในเทรนด์ปกติใช้ชีวิตอยู่บนมาตรฐานทั่วไปเนี่ยเขามองคน3กลุ่มเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาตี loser เลยนะเอ้ยมึง loser เอ้ยทำไมมึงไม่ทะยานก็เพราะมึงทำไม่ได้ก็เพราะมึงยอมแพ้ไงมันก็จะมีคนประมาณเนี่ยที่แบบว่ามึงเป็นคนที่ยืนอยู่บนเรือ แล้วมึงก็มองไอ้เหี้ยคนที่จมน้ำอยู่นอกเรือบอกว่าไอ้สายพวกมึงกระจอกอ่ะมึงไม่พยายามเยอะหน่อยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอ้เชี่ยมันมีปัจจัย108มากเลยกับการที่มึงมาเป็นคนที่ยืนอยู่บนเรือโอเคมึงอาจจะพยายามมากกว่าคนอื่นก็เป็นไปได้มันเป็นความพยายามของมึงแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้เหี้ยที่นอนอยู่นอกเรือนั่นนะมันจะเป็นความผิดเขาทั้งหมดคือมันดีเทลมันเยอะมาก แต่ว่า พอผมได้ยินบางคนน่ะเขาตีคน3กลุ่มนี้ว่าเป็น loser มันก็ทำให้ผมกลับมานั่งคิดไงว่า แล้วอะไรมันควรจะเป็นคำจำกัดความของคำว่า loser ผมมาถามพี่บงผมไปนั่งเกามาแล้วแต่ผมถามพี่บงก่อนมันอาจจะไม่ต้องเหมือนกันก็ได้เพราะว่ามันเป็น judgment ไงมันเป็น opinion พี่บงไอคำว่ามึงแม่งโง่ว่ะมึงแม่งขี้แพ้ว่ะแต่สำหรับพี่บงถ้ามึงจะตีว่าอันเนี้ยเป็น loser เนี่ยอะไรคือ loser สำหรับพี่บงจริงๆผมไม่เคย ผมไม่นั่งคิดผมไม่เคยด่าใครว่า loser หรือว่าไอ้ขี้แพ้เลยนะก็ดีก็คือเป็นสิ่งที่ดีพี่บงเพราะผมไม่ค่อยมองอะไรเป็นการแข่งขันเท่าไหร่อ่ะผมจะไม่ด่าใครว่า loser แต่ว่าผมไม่ชอบคนที่เป็น bad loser พี่บิ๊กยังไงพี่บงยังไงคือเวลาแน่นอนว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีการแข่งขันอะไรมากมายเป็นกิจลักษณะแต่ถ้าเราไปเล่นเกมโดยเฉพาะเกมออนไลน์ PVP แบบพวกโมบ้าแบบเล่น L เล่น Dot เงี้ยสุดท้ายตอนจบเกมมันก็จะมีการตัดสินอยู่แล้วว่าใครเป็นคนแพ้ใครเป็นคนชนะในเกมนั้นถูกปะล่ะใช่ผมไม่ชอบคนที่แบบผมไม่ชอบ bad loser กับ bad winner คือไม่ว่ามันทั้งสองด้านไม่ว่าจะเป็นคนแพ้หรือคนชนะแต่ทำตัวแย่ใส่อีกฝ่ายในมุมผมอะคือแบบแพ้แล้วไม่ยอมแพ้แบบหาเหตุผล108,900มาอ้างว่าแบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ด่าคนนู้นคนนี้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็ไม่ชอบ bad winner เหมือนกันก็คือชนะแล้วข่มคนอื่นก็เรียกว่าไม่ชอบคนท็อกซิกอ่ะเพราะฉะนั้นในมุมผมไม่ค่อยใส่ใจที่จะนิยามคำว่า loser เท่าไหร่นะแต่ถ้าจะถามผมก็ไม่รู้จะให้คำนิยามยังไงผมว่าพี่บวกตอบดีแล้วทุกๆมุมที่พี่บวกเสนอเรื่องนี้มาดีผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ใช้คำนี้ในการที่จะโจมตีด่าใครหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่คำที่เราใช้อยู่แล้วเราก็จะด่าเจ็ดแมมอะไรด่าอย่างอื่นแทนแต่ว่ามันไม่ใช่ในมุมที่ว่าเราด่าใครหรือไม่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันมีคนจำนวนมากพี่บวงที่เขาเป็นคนใน3กลุ่มนี้แล้วเขาด่าตัวเองว่ากูคือ loser แล้วการที่ผมมานั่งคิดเรื่องนี้เพราะผมต้องการจะส่งมุมมองของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าผมว่าพวกคุณหลายคนคิดผิดเพราะว่า
ผมหลังจากที่ไปนั่งคิดเรื่องนี้มาแล้วอะคน3 กลุ่มนี้จะเป็นลูเซอร์หรือไม่อะมันไม่ได้อยู่ที่สถานะชีวิต แต่อย่างที่ผมบอกลูเซอร์มันเป็น mindset มันเป็นนิสัยของคนบางคน ซึ่งมันไม่ใช่ มันอยู่ที่ใจมันยอมรับไปแล้วว่ามันแบบมันไม่มีศักยภาพพอที่จะแบบทำให้ชีวิตตัวเองดีอะ ใช่คือถ้าเราเอาคำนี้มาแปลอย่างที่พี่บุกพูดตอนแรก loser คือเป็นผู้แพ้ถูกไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ความหมายนั้นที่เราหมายถึง เวลามันมีคำว่าไอ้ขี้แพ้เข้ามาในหัวเนี่ย ผมไม่ได้มองว่า สมมติว่าพี่บวกกับผมเล่น .A กันแล้วผมแพ้ ผมไม่ได้มองว่าผมเป็นไอ้ขี้แพ้ ถูกไหมคือมันไม่ได้แปลตรงตัวแบบนั้นน่ะ ความล้มเหลวของชีวิต1 ครั้ง หรือความล้มเหลวหลาย ๆ ครั้งอ่ะมันไม่ได้บอกว่ามึงเป็นคนขี้แพ้ แต่มันคือว่าเมื่อมึงเจอความล้มเหลวอ่ะ mindset มึงเป็นยังไง อันเนี้ยผมว่าเป็นตัวกำหนดมากกว่า ซึ่งที่ผมไปคิดมานะแล้วมันตรงกับที่พี่บวงพูดเมื่อกี้นี้เลย ก็คือสำหรับผมอ่ะคนขี้แพ้แม่งคือคนที่แม่งแพ้ไม่เป็นเว้ยมึงไม่เข้าใจว่าการแพ้คืออะไร แล้วมึงไม่มีโปรเซสการย่อยการแพ้ในชีวิตมึงคือไอ้เหี้ยมันไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกอะที่มึงจะชนะตลอดทุกเรื่องในชีวิตมึงทุกมุมทุกขามึงนึกภาพออกไหมมันต้องมีเรื่องที่มึงแพ้อยู่แล้วเว้ยแล้วมึงต้องเจอหลายครั้งแต่ว่าพอมึงเจอเรื่องแพ้แล้วมึงยอมรับมึงดีลกับมันยังไงมึงมองตัวเองยังไงแล้วก็มึงย่อยมันยังไงมึงทำความเข้าใจหรือมึงแสดงความรับผิดชอบกับความผิดพลาดอันนั้นยังไงผมว่าไอ้รายละเอียดตรงเนี้ยมันคือการบอกให้รู้ว่าเราแพ้เป็นไหมแล้วเราเอาไปพัฒนาต่อได้ไหมถ้าคุณแพ้เป็นแล้วคุณสามารถแบบว่าทำความเข้าใจให้อภัยตัวเองมีความรับผิดชอบกับความผิดพลาดของตัวเองต่อผู้อื่นแล้วก็เอามาพัฒนาได้ผมไม่เรียกว่าการแพ้นี้เป็นคนขี้แพ้ไงแต่คนขี้แพ้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอในชีวิตอะมันจะเป็นคนที่มันมีหลายๆอย่างในชีวิตมีสถานะที่ค่อนข้างเยอะแต่เพราะว่าพอมึงแพ้อย่างหนึ่งแพ้มุมหนึ่งหรือว่าไปเถียงแพ้นิดนึงเล่นเกมแพ้หน่อยนึงมึงจะแสดงนิสัยของคนที่แพ้ไม่เป็นออกมาก็คือเป็นนิสัยที่ค่อนข้างท็อกซิกเหมือนที่พี่บวงพูดแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่มุมนั้นมุมเดียวที่ผมคุยกับแฟนผมซึ่งแฟนผมเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยผมลิสต์ออกมาได้4อย่างที่มันเป็น mindset ของ loser ในมุมผมจะเรียกว่าเป็น loser แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็น fact เหมือนเดิมผมมองว่ามันเป็นความคิดเห็นนะกลุ่มแรกคือเวลาคุณล้มเหลวหรือพ่ายแพ้กับชีวิตเนี่ยแล้วคุณมองตัวเองคุณตัดสินตัวเองแบบค่อนข้างไปในทางที่มันดาร์กมากๆคือมันจะเป็นคำที่ขึ้นไปในหัวว่าแบบเฮียก็กูเป็นแบบเนี้ยก็กูได้แค่เนี้ยมึงทำไมวะมึงจะมาแนะนำอะไรกูมากวะก็เฮียมึงอย่ามาคุยกับกูเพราะกูทำได้แค่เนี้ยคือการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาเองอ่ะมันเหมือนกับการจะไปทำลายตัวเขาอย่างไรก็ไม่รู้อ่ะสมองมันจะแบบว่ามันจะออโตเมติกไม่รับคำแนะนำแล้วก็ต่อต้านการเติบโตอันเนี้ยสำหรับผมเป็น mindset หนึ่งที่มันอาจจะไม่ได้ท็อกซิกกับคนอื่นนะแต่แน่นอนมันท็อกซิกกับตัวมึงเองเพราะว่ามันตัดสินตัวเองแรงเกินไปซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะเป็นปัจจัยภายนอกที่มันแย่มากๆสำหรับบางชีวิตที่มึงเจอคือมึงเกิดมามึงไม่มีอะไรดีแล้วมึงเจอแต่สภาพแวดล้อมเหี้ยๆแล้วมันก็บีบให้มึงเป็นความคิดแบบนั้นมันก็เป็นไปได้แต่หลายครั้งที่ผมเจอแบบนั้นผมไม่ค่อยอยากจะเรียกลูเซอร์เท่าไหร่เพราะว่ามันมีปัจจัยภายนอกเยอะแต่ไอ้ที่มันจะเป็นลูเซอร์เลยก็คือไอ้เหี้ยชีวิตมึงมีหลายอย่างก็ดีอยู่แล้วแต่ว่ามันแพ้แค่เล็กๆน้อยๆแต่แบบมึงท็อกซิกเลยอันเนี้ยสำหรับผมก็จะแบบไอ้เชี่ยมึงไม่จำเป็นจะต้องระเบิดความท็อกซิกของมึงออกมาแบบนั้นเว้ยมึงไม่จำเป็นต้องวางตัวแบบนั้นอันนี้คือข้อแรกข้อที่2ก็คือmindset ที่ว่ามึงไปโฟกัสกับเหตุผลของชีวิตของตัวเองว่ามันอยู่นอกเหนือตัวเองหมายความว่ามึงชอบโทษสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของมึงมากจนเกินไปไม่ได้บอกว่าโทษไม่ได้นะแต่พอมึงโทษมากเกินไปแล้วเนี่ยมึงไปโฟกัสแต่ว่าไอ้เหี้ยระบบแม่งแย่ไอ้เหี้ยคู่แฟนเก่าคนนี้แม่งห่วยโชคกูแม่งไม่ดีสังคมแม่งส้นตีน
แล้วแบบพอทุกอย่างนั้นไม่ใช่ความรับผิดชอบมึงอ่ะมึงก็ไม่มีแรงที่จะเปลี่ยนแปลงไงผมว่า mindset แบบเนี้ยก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นอะไรที่มันทำร้ายตัวเองเหมือนกันอันนี้ข้อที่ 2 อืม ส่วนข้อที่ 3เนี่ยผมว่าอันนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินพี่บวงก็พูดเยอะคือคำว่า victim mentality อืม เล่นบทเหยื่อ อืม เล่นบทเหยื่อเนี่ยบางทีมันพูดยากนะว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็นบุรุษพยาบาลที่ไต้หวัน แล้วชอบเอาเรื่องมาเล่ามันจะมีเพื่อนของเขาอะเป็นนางพยาบาลอีกคนหนึ่งที่อีดอกอีเฮียเนี่ยชอบเล่นบทเหยื่อมาก ชอบป่วยชอบมีปัญหาทำงานช้าทำงานไม่ได้มาตรฐาน แต่พอหัวหน้ามาทักนิดนึงว่าเฮ้ยเราทำงานอยู่ในสถานพยาบาลอะเราต้องดูแลคนป่วยคนไข้อะเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องความตรงต่อเวลาเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะพอมีคนมาพูดดีๆนิดนึงแม่งร้องไห้แตกแล้วบอกว่าหนูเหนื่อยลูกอยู่ที่บ้านอะไรคือแม่งก็จะแบบว่าแสดงความเป็นวิกทิมออกมาที่มันดูท็อกซิกมากๆมันดูไม่ได้รับความเห็นใจแต่ว่าอันเนี้ยผมถ้าเกิดว่าเป็นเคสแบบเนี้ยผมว่าไอ้ที่นี่ก็ค่อนข้างหนักอยู่ซึ่งผมไม่รู้ว่าอะไรคือที่มาที่ไปที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้แต่มันก็ตัดสินยากแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าคือพอว่ามึงมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อมึงก็เท่ากับว่ามึงมองว่าตัวเองเป็นคนถูกต้องหมดโลกผิดคนอื่นผิดใครเตือนกูมึงผิดหมดเพราะว่ามึงไม่เข้าใจว่ากูกำลังเผชิญอะไรอยู่ซึ่งมันก็วัดยากบางทีสิ่งที่มึงเผชิญมันยากจริงแต่ว่าในหลายๆสถานการณ์ที่มึงอ่ะคือลูเซอร์คือสถานการณ์มึงมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่มึงแสดงออกมันแย่ขนาดนั้นมึงแบบมึงเกลียดคนที่พูดว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงได้อะไรเงี้ยเพราะว่าการที่คนมาบอกว่ามึงสามารถเปลี่ยนนิสัยท็อกซิกของมึงได้นะมันเหมือนกับว่ามึงไปคุกคามเรื่องเล่าที่มันเก็บเอาไว้ใช้ปกป้องตัวเองอ่ะมันจะมีไม้ตายความเป็นวิกทิมเนี่ยคอยบอกคนอื่นตลอดว่าไอ้สายก็กูเป็นแบบเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าคนอื่นมันแนะนำไม่ได้จนกระทั่งชีวิตมึงอ่ะมึงจะต้องเจ็บจนมึงต้องเปลี่ยนเองอ่ะเมื่อไหร่ที่คำแนะนำหรือความหวังดีของคนรอบข้างที่รักมึงพยายามจะเข้าไปช่วยมึงแล้วมึงถีบออกหมดตลอดมึงทำร้ายเขากลับตลอดกูว่ามึงลูเซอร์ค่อนข้างหนักแบบว่าอันนี้ไม่ได้แบบมีอารมณ์ด่าด้วยนะคือมันไม่ได้แค่ท็อกซิกกับตัวมึงมันท็อกซิกกับคนที่มึงรักคนที่พยายามจะกอบกู้มึงอะพี่บอกมึงเข้าใจกูไหมส่วนคนที่สี่ไม่ใช่กลุ่มที่สี่ก็เหมือนกับที่พี่บวงพูดเมื่อกี้นี้คือกลุ่มคนที่ handle หรือจัดการกับความโกรธความอิจฉาและความพ่ายแพ้ไม่เป็นมึงมีความโกรธกดลึกเอาไว้ในใจมึงมากแล้วมึงไม่รู้จะ handle กับมันยังไงมันเลยกลายไปว่าบทสนทนาหรือปฏิสัมพันธ์ของมึงกับคนทั่วไปไม่ว่าจะคนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือคนในโซเชียลมีเดียมันกลายเป็นเหมือนกับมึงเอาความโกรธมาระบายตลอดเวลานั่นมันคือความท็อกซิกอย่างหนึ่งเพราะว่ามึงแฮนเดิลมันไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดที่จะโกรธแบบนั้นนะหลายคนบางครั้งมันไม่ใช่ความผิดมึงแล้วมันน่าโกรธจริงๆแต่ว่าความสามารถในการแฮนเดิลหรือรับมือกับอารมณ์มึงอันนี้มึงต้องมีถ้ามึงไม่มีแล้วมึงท็อกซิกมึงก็ one type of loser หรือความอิจฉาซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเรามีการเปรียบเทียบคือความอิจฉามันมีได้แต่ว่ามึงแฮนเดิลกับความรู้สึกนี้ยังไงแล้วมึงสามารถทำใจยอมรับเข้าใจได้ไหมมึงดีลกับตัวเองได้ไหมแล้วมึงพรีเซนต์ตัวเองออกมาได้ไหมอย่างที่พี่บวงบอกบางครั้งลูเซอร์มันไม่ได้เป็นที่ผู้แพ้มึงเป็นผู้ชนะมึงก็เป็นลูเซอร์เมนเทลิตี้ได้มันอยู่ที่การแฮนเดิลความรู้สึกมึงและการพรีเซนต์ตัวเองหรือมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมใบนี้อีกอันหนึ่งก็คืออับอายกับความพ่ายแพ้อันนี้ตรงกับพี่บวงเลยคือเวลามึงพ่ายแพ้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยมึงรีแอคกับมันยังไงคนกลุ่มหนึ่งที่ผมพบเจอมาในชีวิตเยอะมากเลยนะแล้วผมขอแบบว่าตราหน้าเลยว่ามึงเป็นลูเซอร์
อย่างแรกคือเหมือนที่พี่บวงบอกไอ้กลุ่มที่แพ้เล่นเกมแล้วท็อกซิกอะไรเงี้ยแต่อีกอันหนึ่งถ้าไม่ใช่พูดถึงเรื่องเกมนะคือกลุ่มคนที่พอแม่งแพ้แล้วนะแม่งแพ้ไม่เป็นแม่งจะเสแสร้งแล้วแม่งจะ acting เหมือนแม่งเป็นผู้ชนะพยายามจะแบบว่าทำว่าตัวเองยังชนะอยู่พูดแบบปกติไปเลยแล้วก็ปล่อยให้ไอ้เหี้ยความพ่ายแพ้ของมึงมันเลือนหายไปเบื้องหลังมึงท็อกซิกมากแต่เบื้องหน้ามึงพยายามจะกบเกลื่อนพยายามจะสร้างภาพนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของลูเซอร์ที่ชีวิตมึงไม่ได้จำเป็นจะต้องท็อกซิกขนาดนั้นมึงมีหลายอย่างแล้วแต่มึงไม่รู้จะรับมือหรือมึงจะยอมรับกับความจริงที่มึงพ่ายแพ้ในบางมุมยังไงจนมึงจะต้องมีพฤติกรรมที่มันดูเสแสร้งมากๆแล้วมึงไม่สามารถพูดความในใจมึงออกมาได้มึงกลายเป็นคนที่ไม่ว่ายังไงกูก็จะอยากชนะ ถ้าไม่เสแสร้งก็ต้องโกงอะไรอย่างเงี้ยมึงต้องหาเทคนิคมาไปเอาชนะมุมอื่นหรือไปปั้นเรื่องแต่งเรื่องโกหกที่อะไรมันจะมีสารพัดวิธี108ที่คนมันจะพยายามปิดความพ่ายแพ้ของตัวเองเอาไว้อันเนี้ยผมเป็น4กลุ่มที่ผมคุยกับแฟนแล้วผมสรุปออกมาได้ว่ามันก็ดูเหมือนจะเข้าเขาซึ่งในส่วนสุดท้ายที่ผมคุยกับแฟนนั่นคือว่าลูเซอร์เนี่ยมันรักษาได้ไหมแฟนผมบอกว่า mentality แบบนี้เนี่ยในเชิงวิชาการนะมันมี3แบบแบบแรกคือกลุ่มที่ยังมี self awareness อยู่คือมึงยังมีความเจ็บปวดกับสิ่งที่มึงพ่ายแพ้ในชีวิตคือเรียกว่ารู้ตัวแต่ยังรู้ตัวนะอาจจะแบบ handle ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็รู้ตัวบางทีก็มีไประบายกับเพื่อนคนนั้นคนนี้กลุ่มนี้มีโอกาสหายได้ไม่ว่ามึงจะเป็นนอนล่าปล่อยเน่าหรือนีดหรือมึงเป็นลูเซอร์4อันนี้ทั้งหมดว่ามึงจะเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามึงยังมี self awareness ถึงความเป็นจริงมึงยังพอมีโอกาสรักษาได้แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นเลเวล2เนี่ยเป็นเลเวลที่แบบมึงเริ่มยึดติดกับความเป็นลูเซอร์มึงแล้วมึงโต้แย้งมึงหันหน้าหนีจากความเป็นจริงมึงยอมแพ้ไม่ได้มึงไม่กล้าที่จะพูดเขาว่าขอโทษหรือจะคิดแต่ว่าไอ้ชื่อครั้งนั้นกูผิดนะกลุ่ม2นี่เรียกว่าเปลี่ยนยากเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่มึงไม่สามารถบอกคนรอบตัวไม่สามารถบอกได้แล้วมันต้องแบบว่ารอวันหนึ่งมันไปแบบกระตุ้นที่อะไรไปกระตุ้นให้แบบว่าจิตสำนึกมึงมันเติบโตขึ้นมากลุ่มนี้ต้องรอวันที่เจ็บพอก่อนถึงจะเปลี่ยนแปลงได้เรียกว่าเปลี่ยนยากแต่เปลี่ยนได้แต่กลุ่มสุดท้ายที่มันเข้าไปในเลือดมึงแล้วจนมันกลายไปแบบว่ามึงกลายไปเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความจริงใจแบบ 100% แล้วมันก็มีคนแบบนี้ที่ว่าเรียกว่ามันเป็นลูเซอร์แบบ completely แล้วมันก็จะเป็นคนที่เป็นอันตรายต่อทุกสิ่งทุกอย่างต่อคนโดยรวมต่อคนรอบข้างแล้วก็ต่อตัวเองก็สำหรับหลายๆคนที่อยู่ในสภาวะชีวิตที่แตกต่างกันในแตกต่างชั่ววัยนะแล้วก็พิมพ์เข้ามาหลังไมค์มาถามผมเยอะลูเซอร์มันคือ mindset มันคือวิธีการคิดมันไม่ใช่สถานะหรือผลลัพธ์ชีวิตที่มึงกำลังประสบอยู่แค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะส่งต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกับคนจำนวนมากที่เผชิญชีวิตที่มันยากลำบากหลายครั้งหรือหลายกรณีหลายคนมันไม่ได้เป็นความผิดมึงที่ชีวิตมึงมันมาถึงจุดนี้แต่ว่าถ้ามึงจะออกจากจุดนี้แม่งขึ้นอยู่กับมึงอย่างเดียวคือมึงเล่นเกมแบบ difficult mode มึงกด expert เลยใช่ชีวิตมัน expert มาเลยนะพี่บวงนะอันนี้คือพี่บวงจะฝากอะไรกับประเด็นตรงนี้คือผมว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงถ้าคุณมีมุมมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่แบบทำอะไรก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยทำไมสู้คนอื่นไม่ได้คือมันก็เป็น loser mentality นะแต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าคุณรู้ตัวแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงคือผมอยากให้คุณมองในมุมนี้มันการที่คุณมีความคิดแบบนั้นมันคือคุณเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไปไงแล้วคุณเห็นแต่แบบในโซเชียลมีเดียคุณเห็นแต่คนที่เขาแบบโชว์ด้านดีๆออกมาแต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจก่อนผมว่าขั้นแรกมันคือการทำความเข้าใจว่าทุกคนมันมีขึ้นมีลงมันมี up and down ทุกคนมันเจอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่แม่งรวยแค่ไหนมันมีอำนาจมากแค่ไหนแต่ผมว่าทุกคนมันต้องเจอขวากหนามต้องเจอปัญหาในชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
คุณคุณเปรียบเทียบกับภาพลวงตาไงนึกออกปะคุณเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันไม่ได้อยู่บนความเป็นจริงอะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่คุณจะไปชนะอะไรแบบนั้นอ่ะ เออมันเป็นแบบภาพลวงตาที่คุณคิดไปเองว่าคนอื่นมันเพอร์เฟกต์แต่ทุกคนมันเจอขวากหนามหมด ทุกคนมันเจอปัญหาในชีวิตประจำวันหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำความเข้าใจตรงนี้ได้อะแล้วคุณเลิกที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น พอคุณเลิกที่จะเปรียบเทียบอะมันจะไม่มีการแข่งขันไง อืม พอมันไม่มีการแข่งขัน มันก็จะไม่มีการชนะหรือแพ้ คุณก็คิดแค่ว่า คุณอยากจะพัฒนาตัวเอง คุณคิดแค่นั้น ไม่ได้จะพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปแข่งขันจะไปเปรียบเทียบอะไรกับใคร แค่พัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ย เติมเต็มความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ แค่ว่าเราเป็นคนมีคุณค่ากับตัวเองกับคนรอบข้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่หาเงินเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยครับ แค่เป็นคนที่เฮ้ยเราสามารถอยู่กับตัวเองและคนรอบข้าง แล้วมันมีช่วงเวลาที่ดีได้ แค่นี้ก็คือคุณเป็นคนมีคุณค่าแล้ว แล้วมันก็จะไม่มีคำว่าชนะหรือคำว่าแพ้ ไม่มีคำว่าผู้ชนะ หรือไม่มีคำว่าไอ้ขี้แพ้ก็แค่เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อย อืม ๆ คือมันมีนักปรัชญาคนหนึ่งที่เขาเคยบอกว่าสิ่งสูงสุดที่ในฐานะมนุษย์เราคนหนึ่งเราจะทำได้เนี่ยคือเราขวายคว้าอำนาจ แต่มันไม่ใช่อำนาจที่จะแบบสั่งการคนอื่น ไม่ใช่อำนาจที่จะเอาไว้ใช้ทำผิดแล้วก็ไม่โดนลงโทษนะ แต่มันคืออำนาจในการควบคุมร่างกายและจิตใจของเรา ซึ่งอำนาจนั้นน่ะมันจะมาจากการพัฒนาตัวเองแหละใช่ไหมอำนาจทางกายภาพมันก็คือร่างกายคุณแข็งแรง คุณมีสุขภาพที่ดี คุณมีมวลกล้ามเนื้อคุณสามารถทำอะไรได้ตามที่คุณต้องการได้มากกว่าคนอื่นอำนาจของจิตใจมันก็คือคุณมีความรู้ คุณมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเอง คนมันก็อยากคุยกับคุณนะวะ อืม สองอย่างเนี้ยถ้าคุณมีอ่ะความรู้กับความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเอง คนส่วนใหญ่ก็อยากคุยกับคุณ อืม คุยแล้วไม่เบื่อ คุยแล้วไม่โดนตัดสิน คุยแล้วคุณไม่ด่าเขาใช่ไหม ใช่ นี่คืออำนาจที่คุณต้องไขว่คว้า เพื่อที่จะมีคุณค่า แค่นี้แล้วทุกอย่างมันจะตามมาครับ อืม แต่ย้ำอีกครั้งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรก คือผมคิดว่าชีวิตใครชีวิตมัน อันนี้มันเป็นคำแนะนำจากคนที่ก็ เราไม่ใช่คนแก่เราไม่ได้แบบว่าชีวิตมันจะจวนจบสิ้นแล้วนะ เราก็แค่วัยกลางคน คือผมก็ผ่านชีวิตมาในระดับหนึ่ง ผมก็เห็นทั้งคนที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาควบคุมตัวเองได้ แล้วผมก็เห็นว่าผลที่ตามมามันเป็นยังไง มันแตกต่างกันแค่ไหน เราเห็นทั้งคนที่อายุน้อยกว่าเรา เราเห็นทั้งคนที่อายุเยอะกว่าเรา อืม และเห็นมาหลายรูปแบบ คือมันคงไม่ใช่ทุกรูปแบบที่ชีวิตมันจะมีให้เห็น แต่ผมก็เห็นมาหลายรูปแบบ แล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผมแหละ ว่าผมอยากจะเป็นแบบไหนถูกไหม แล้วผมเอาความรู้มาแบ่งปัน มันก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวคุณแหละว่า คุณฟังผมแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง 100% แต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งให้คุณไปตัดสินใจ แล้วคุณลองไปดูคนอื่นด้วยก็ได้ แล้วมันก็คือทางเลือกของคุณแหละครับ ชีวิตคุณน่ะ คุณมีเวลาจำกัดบนโลกเนี้ย คุณจะใช้ยังไง มันก็คงไม่มีใครตัดสินได้นอกจากตัวคุณนั่นแหละ สุดท้ายแล้วอ่ะ ใช่ไหม อืม ใช่ นอกจากว่าคุณจะไปทำผิดกฎหมาย คุณก็โดนตัดสินเข้าคุก อะไรก็ว่ากันไป ใช่ ผมจะพูดคล้ายๆพี่บวก แต่ว่าจะเป็นอีกมุมเสมอเวลาที่หลายๆคนเขาไปติดหล่มชีวิตที่มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ามันเป็นลูเซอร์หรอก แต่ว่ามันมีความนอนราบในระดับลึก แล้วก็มีความปล่อยเน่าในระดับสูงอะไรประมาณเนี้ยผมจะบอกเสมอว่า พอเวลาวิชั่นเรามันสั้น เราเห็นแต่เฉพาะเนี่ยเพื่อนรอบตัวโซเชียลมีเดียสิ่งที่มึงตามเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเป็นภาพเล็กมากเลย ผมอยากให้คุณได้เห็นโลกทั้งใบหรือชีวิตของผู้คนอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยสิ่งที่เราเปรียบเทียบอยู่เนี่ยแม่งเป็นการเปรียบเทียบที่มันไม่สมเหตุสมผลมากๆเลย เพราะฉะนั้น ประสบการณ์ของผมอ่ะมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าไอ้ความเปรียบเทียบเหล่านั้นอ่ะมันมีแต่จะทำร้ายความรู้สึกตัวเราเอง ผมอยากให้คนมองว่าชีวิตอะมันเป็นเกมยาว แล้วจุดขึ้นสูงสุดของชีวิตของเราอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นจุดเดียวกับของเพื่อนเราที่เรากำลังเอามาเปรียบเทียบแล้วเรารู้สึกแย่ไม่มีคนจำนวนมากอ่ะที่
จุดสูงสุดของชีวิตอะแม่งแบบอยู่ช่วงแบบ60-70อะอย่าง อืม คุณลุง KFC ไอ้เฮียที่คิดค้น อ่า สูตรไก่ทอดอะไอ้ ที่ เฮีย เคนตักกี้ สิ่งที่แกคิดค้นมา ความมั่งคั่งที่แกคิดมา แกไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไอ้เฮียคือแกตายไปแล้วอะสูตรมันถึงจะถูกเอามาพัฒนามากลายไปเป็นสิ่งที่ แล้วแกก็กลายมาเป็น legendary แต่ว่าชีวิตตอนคุณลุงอยู่อะคือแบบอยู่แบบสมถะพี่บุ๋มอยู่แบบธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือเข้าไปเป็นตำนาน ผมคิดว่าชีวิตมันเป็นเกมยาวแล้วตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจและสุขภาพคุณยังแข็งแรงนะ เราหาจังหวะที่เราจะขึ้นมางอกเงยได้เสมอ ไอช่วงต้น20-30บางคนแต่งงานเร็วบางคนประสบความสำเร็จเร็ว ผมบอกให้ว่าผมเจอที่มันไปล้มลุกมันไปสะดุดล้มตกเหวตอน40-50-60เยอะแยะ ครอบครัวไปพัน อืม ตอนเนี้ยไม่ว่าภาพถ่ายเวดดิ้งของมึงจะสวยงามแค่ไหนอ่ะคุณเอาดูเอาจากสถิติ ชีวิตของคนแต่งงานอ่ะ น้อยกว่า50%อ่ะที่แม่งจะไปแล้วตลอดรอดฝั่งนั่นหมายความว่าทุก2คนอ่ะทุก2คู่ที่คุณเห็นในชีวิตคุณอ่ะมันมีคนหนึ่งที่พังและอีกคนหนึ่งที่ไปรอด ทั้งถ้าเกิดว่าเป็น10คู่นะมี5คู่ที่มันจะรักอย่างนั้น แล้วอีก5คู่อ่ะแม่งเดี๋ยวแม่งตีกันชิบหายหรือแม่งเกลียดหน้ากันในบ้านปลายชีวิตเกมมันยาวมาก เพราะฉะนั้นคุณเลิกดูภาพสั้นๆในตอนนี้แล้วโฟกัสที่ตัวเองแล้วพยายามไขว่คว้าอำนาจเหมือนที่พี่บวงบอกให้ได้แล้ว วันที่มันจะเป็นวันของเราอ่ะผมเชื่อว่ามันจะมาถึง แค่เราไม่เลิกยอมแพ้เท่านั้นเอง ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดมาสักกี่ครั้งก็ตามนะฮะ อืม ขอบคุณคุณจิรภาสโทมัสนะฮะสำหรับโอ้โหป้ายเหลืองมาเลยเดี๋ยวนะ ผมกับแฟนคบกันมา11 ปี วันนี้เราเลิกกันแล้วครับ เขาขอห่างจากผมเป็นทั้งหมดเขาขอห่างจากที่ผมเป็นทั้งหมดในชีวิตของเขา ผมคิดวนอยู่ให้ในหัวครับ ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน ผมไม่เข้าใจเลยครับ แล้วตอนนี้ผมจะทำยังไงต่อเหรอครับ ถามพี่บวง ผมว่าทำยังไงต่อก็คือคุณต้องใช้เวลากับตัวเองสักพักหนึ่งเลย พักใหญ่ๆเลยด้วย3 เดือนครึ่งปีว่ากันไป มันจะเป็นช่วงเวลาที่มันค่อนข้างหน่วง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มันค่อนข้างอันตรายคือ เรียกว่าหัวคุณมันจะแบบมันจะไม่นิ่งอ่ะแต่ว่าผมก็อยากจะให้คุณอดทน คือทุกคนมันก็ต้องพบเจอกับช่วงเวลาที่มันหน่วงนะ คือ แล้วก็ อืม พยายามใช้สติให้มาก ประเด็นคือว่าไอ้ที่เขาพิมพ์มาเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยคือเหมือนกับว่าคนที่จะหนักกว่ามันจะเป็นแฟนเขาไหมเพราะว่าเขาบอกว่าตัวเขาเป็นทุกอย่างของแฟนเขาตัวเองถอยออกมาแล้ว แล้วแฟนแบบ อาจจะอยู่ไม่ได้ อย่างเงี้ยเหรอผมเข้าใจถูก ผม ปะ ว่าไม่น่าใช่นะแบบผม ไม่ใช่ อ่าน เหรอ แล้วผมตีความอีกแบบอ่ะคือเขาน่าจะแบบ เชื่อไม่ ผม เคลียร์ ผมคิดว่าถ้ามันคบกันมา11 ปี มันน่าจะทั้งคู่แหละ ที่มันสภาพจิตใจมันจะไม่นิ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าในฐานะที่ผมมีประสบการณ์เลิกมาเนี่ย เรียกว่าไม่ต่ำกว่า20 ครั้งแล้วกันนะชีวิตอะแล้วถ้าตีแบบเขากลมๆนะสถานการณ์ที่เราต้องลาจากคนหนึงที่มันผูกพันมากๆ แล้วมันอาจจะกระทบชีวิตกับคนที่อาจจะอ่อนแอกว่า คือคนที่มันแข็งแกร่งกว่ามันดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว แต่ปัญหามันคือว่าคนที่อาจจะเปราะบางกว่า ผมว่าเมื่อกี้ที่มีคนพิมพ์มาดีคือ แม้จะเลิกกันแล้วอะแต่มันยังให้กำลังใจกันได้นะมันยังคอยเหมือนกับว่ายังคอยแตะบ่ากันเรื่อยๆอะคือเราชัดเจนกับการห่างกันของความสัมพันธ์เรา แต่มันไม่ได้หมายความว่า การติดต่อสื่อสารของเรามันจะต้องหายไป บางทีบางคนมันทำใจไม่ได้ แม้จะเลิกกันแล้วอะแต่ค่อยๆแบบดูใจไปเรื่อยๆว่าแบบตอนนี้ยังไหวไหมยังโอเคไหมต้องการคนคุยไหมยังคุยเป็นเพื่อนได้นะ แต่ว่าเส้นของความสัมพันธ์ที่เราขีดเพื่อแยกอะมันก็ต้องชัดถ้าเป็นผมจะแนะนำมุมนี้ อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่โบงจะมีเติมประเด็นอะไรเกี่ยวกับคนนอนลาบคนปล่อยเน่าคนนี้ลูเซอร์อะไรไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะตัดเข้า Q&A แล้วนะ ไม่มีแล้วผมว่าน่าจะพูดครบจบหมดแล้ว โอเค พี่พิรัตนะโดมา40 โดบอกว่า Van Gogh is another big example of untold legend แปลว่าอะไร
ก็พูดถึงแวนโก้แหละ นักวาดภาพอะที่แบบว่า อ๋อ ตอนเขามีชีวิตอยู่ภาพเขาก็ไม่ได้โด่งดัง แต่พอตายไปแล้วภาพเพิ่งมาแบบมีมูลค่า อาชีพแวนโกะนี่ตอนที่มีชีวิตอยู่โคตรเศร้าอะพี่บงผมเคยไปพิพิธภัณฑ์แวนโกะที่อัมสเตอร์ดัมนะโอ้โหที่อิมแพกมากพี่บงคือแม่งแบบชีวิตแม่งหลอนครอบครัวแม่งทิ้งแม่งแบบหนักอะมันไม่มีข้าวแดกไอ้เชี่ยมันจนมากพี่บง แวนโก้ที่เขาตัดหูไปให้ผู้หญิงเพื่อที่จะบอกรักปะใช่ปะ น่าจะใช่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่เหตุผลอันนั้นอันเดียวหรือเปล่า คือมันมีความ ผมว่ามันน่าจะเทคยาเยอะชัวร์สมควรเลยไอ้เชี่ยแวนโกะ แต่ว่ามันก็เป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าเทคนิคเขาโหดมากเหมือนถึงว่าการคือภาพแวนโกะมึงเอามาดู มึงไม่ใช่แค่ดูภาพตรงๆอย่างที่พี่บงมึงสามารถดูภาพนอนๆได้แล้วมึงเห็นเลยว่าสีแม่งหนาเป็นชั้นๆแล้วมันเป็นรูปคลื่นคือแบบการเอาสีแปะเข้าไปทั้งก้อนของเขามันยังมีน้ำหนักจนมันมีเลเยอร์ของมันน่ะคือมันเป็นคนหนึ่งที่มันอินสปายคนเยอะมากนะแนะนำไปดูใครไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัมนะไปพิพิธภัณฑ์แวนโกะ ขอบคุณคุณจินคเนะเหรอฮะสำหรับ200 โดด้วยครับ ครับผม ผมมาเรียนต่อปอโท พ่อแม่เสียเงินรวมๆ2 ล้าน เป็นเงินหลังเกษียณ แต่ตอนนี้กำลังเรียนไม่จบกลับมาบ้านมือเปล่า ผมกลับไปพอมีทางออก แต่ก่อนมาไปลาบวกคนรอบตัวบอกคนรอบตัวไปเยอะทำไงดีครับ ไม่จบเพราะผมพยายามไม่มากพอเอง ไปเรียนต่อต่างประเทศ พ่อแม่ลงทุนให้2 ล้าน ซึ่งเป็นเงินหลังเกษียณของพ่อแม่ ตอนนี้ อืม กำลังจะเรียนไม่จบกลับบ้านมือเปล่า ผมกลับไปพอมีทางออก แต่ก่อนมาไปลาบอกคนรอบตัวไว้เยอะทำไงดีครับ ไม่จบเพราะผมพยายามไม่พอคือตัวเองเฟลกับความคาดหวังที่พ่อแม่ฝากฝังเอาไว้ให้เรียนให้จบ แต่ว่าจะกลับบ้านแล้วแต่เรียนไม่จบประมาณนี้ ถ้าถามผมนะ ให้ผมแนะนำผมว่ามี2 ทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่ คื ง อถ้าจะเล่าความจริง หรือเลือกที่จะไม่เล่า อย่าโกหก ผมว่าการโกหก ไม่ช่วยให้สถานการณ์ของคุณดีขึ้น แล้วจะ ต้ แย่ องยอมรับ ขึ้น ความจริงก่อนว่าสถานการณ์มันค่อนข้างแย่ แต่มัน อืม ไม่ได้แบบมันไม่ได้ the end of life เว้ยมันไม่ใช่จุดจบของชีวิต อืม มันแย่จริงผมยอมรับ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องโกหก ความอับอายมันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องเจอในชีวิต แล้วคุณก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันนะ แล้วมันจะทำให้เราเติบโตขึ้น ถ้าเกิดว่าเราสามารถดีลกับความจริงได้ ใช่คือผมคิดว่าอารมณ์ความรู้สึกด้านลบ ทุกอารมณ์ในมนุษย์อ่ะมันเอามาใช้เป็นแบบว่าพลังงานในการแบบขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ คือถ้าคุณอายที่คุณต้องตกอยู่ในสถานะเนี้ยคุณก็ใช้มันเพื่อดิ้นรนเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับในสังคมขึ้นมา เนี่ยแหละมันคือการที่คุณมีความรู้สึกนี่มันคือความรู้สึกลึกๆในใจที่มันอยากเป็นที่ยอมรับ แต่คุณรู้ตัวว่าตอนเนี้ยถ้าไปพูดอะไรกับใครคนแม่งก็จะไม่ยอมรับหรอก มันคือความรู้สึกนี้แหละที่ผมว่าเอามาใช้ในด้านดีได้ เชี่ย นะครับ โหดจัดผมไม่ต้องให้คำแนะนำแล้วพี่บวกให้ดีมาก ขอบคุณพี่พิษรัตนาหัวควยนะฮะ ดาวสีแดง100 บาท กินแอปซินสมัยก่อนเหล้ามันดิบ แล้วเผากินกับน้ำตาลเหล้ามันมีผลให้หลอน เหมือนหลังจากแวนโกะเสียเหล้าเขาโดนกฎหมายให้ปรับสูตรถ้าจำไม่ผิด โอ้โหชื่อพี่พิษแม่ง เป็นแฟนนะนี่ข้อมูลแบบว่าดีเทลนะอัปเดตนะพี่พิษเชียร์แซงคิวนะ แบบเผาเหล้าจนหลอนเข้า Q&A แล้วนะฮะ ใครมีคำถามสอบถามพูดคุยเล็กน้อย ถึงปานกลางนะ พี่บ่วงยินดีถามทุกเรื่องผมอ่านก่อนนะพี่บ่วง Q&A แล้วพี่บ่วงกับคุณเมลยังไม่ปะทะกันแบบนี้นับเป็นลูเซอร์ไหมครับ ผมตามมานานแล้วคู่นี้ดีอยู่นะครับ ผมสนับสนุนมากๆพี่บิ๊กคิดว่ายังไงครับคู่นี้ โอ้ไม่ก็ถามผมด้วยเหรอ What the fuck อันนี้เขาถามพี่บ่วงไม่ได้หรือว่ายังไงเขาถามใครในสรุป ถามทั้งพี่บ่วงและผม ว่าคู่นี้ยังไงเขาเชียร์อยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดแปลแบบสุภาพ มันคุยกันมันต้องแบบว่าจำเป็นต้องคบหรือจำเป็นต้องไม่คบอะไรอย่างนี้เหรอ
ผมว่ามันก็แบบมันเป็นคนรู้จักอะมันก็ยังไงอะมันไม่น่ามีปัญหาอะไรมากปะ คือผมต้องเรียนตรงๆว่าผมให้คอมเมนต์เรื่องนี้ไม่ได้เพราะผมไม่รู้จักคุณเมลเลย ผมไม่เคยเจอเลย ผมจะไปบอกว่าคู่นี้เหมาะไม่เหมาะ มันไม่มีข้อมูลรองรับเลยอ่ะคือผมต้องรู้จักคุณเมลก่อนผมถึงจะพอแบบเฮ้ยพี่บวกอันนี้คือความคิดเห็นผมนะอะไรอย่างเงี้ยผมรู้จักพี่บวกไงผมรอจะรู้ว่าพี่บวกมีข้อดีแต่ว่าผมอาจจะตอบคำถามไม่ได้เพราะว่าผมไม่เคยพูดคุยกับคุณเมลเป็นการส่วนตัวนะ แล้วก็คือ อันนี้ผมอยากจะขยายความนิดนึงไอ้ที่ผมบอกว่าคุยเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นคนคุยนะก็คุยกันในแชทนี่แหละ อืมอืมอืม อืม อยากฟังชีวิตรักของพี่บิ๊กกับแฟนคนนี้ครับ เจอกันได้ยังไงจีบยังไง จนมาลงเอยแบบนี้ครับขอบคุณครับ เชียร์เล่าไปแล้วอะน้องมาช้าดิมันโอ้โหไลฟ์ไหนอะพี่บวง ผ ผม ม จำ ว่า ไม่ได้แล้วมันไลฟ์มันเยอะเกินอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะเป็นไลฟ์ที่ผมเล่าเกี่ยวกับไอเชียลัทธิอะไรนะ ผมเคย เดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บหนึ่งผมดูเลย ผมเคยเล่าไปแล้วมีคนถามคำถามนี้ไปแล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้ลัทธิญี่ปุ่นน่ะเหรอหรือว่าอะไร ที่เอาลัทธิอะไรหลายๆอย่างหลายๆอันมาเล่าอ่ะ ผมจำได้ลัทธิอันนั้นอ่ะ ไอ้ เป็น Scientology อ่ะ อะไรพวกนั้นน่ะ มันชื่อไลฟ์ว่าลัทธิล้างสมอง EP 20มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะลองไปกดย้อนดูคำถามนี้ตอบไปแล้วนะฮะ ความจำดีนะ ไม่ผมเปิดดูอยู่เนี่ย แต่ผมจำได้ว่ามันไลฟ์แล้วนะเพราะผมเป็นคนตัดไงผมก็จำได้ ขอบคุณดรเปปเปอร์นะครับพี่บอกขอบคุณดรเปปเปอร์ไปยัง ขอบคุณคุณอารังก่อนนะครับ โอ้ย 69 โด ตอนนี้แบทแลนด์ครบ1 ปีแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากค่ะ โอ้ยเชี่ยแกงแบทแลนด์นะขอบคุณมากนะคุณอารัง แล้วก็มีพี่บิ๊กจะเล่น My Little Lucky My Little Puppy วันไหนครับ วันศุกร์เป็นไง วันศุกร์นี้ศุกร์มาลิติเตอร์ป๊อปปี้ด็อกเตอร์ Q&A อันไหน ด เนี่ ร ย เปเปอร์บอกว่าส่วนตัวทำงานเดิมมา3 ปีแล้ว ตัดสินใจอยากเพิ่มสกิลตัวเองเพื่อที่จะอัพเลเวลตัวเองไปทำงานที่ดีกว่าพี่ๆ2 คนคิดว่ายังไงดีไหมคะ ก็ถ้า เอา เกิด ก็ ว่า เป็นเรื่องดีนะ ผมว่า ถ้าบริหารจัดการเวลาแล้วไม่รู้สึกโอเวอร์โหลดเกินไปผมว่าก็ทำก็ดีนะ หลายคนมันจะเป็นประเด็นตรงที่ว่า คือใครมันก็อยากอัปเกรดอะแต่ว่าบางทีเวลาไม่พอไงแล้วพอทำหลายอย่างพร้อมกันกลายเป็นว่าสมดุลชีวิตเสียเบิร์นเอา เครียดเกิน บางคน อ่า หลายคนเป็นอย่างนี้ที่ผมเจอคนแบบอายุ30เกินอ่ะเพราะฉะนั้นคุณดรเปปเปอร์ก็ดูเรื่องสมดุลชีวิตตัวเองดีๆ ถ้าเกิดว่าสมดุลมันดีมันก็ดีอยู่แล้วฮะที่เราจะอัพสกิลให้กับชีวิตตัวเองแน่นอน ขอบคุณคุณจิรพาสโทมัสนะฮะ179โอ้ my god ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ผมนอนฟังพวกพี่ทุกคืนเลยครับ ย้อนฟัง มีพวกพี่ไม่เหงาเลยครับทำต่อนะครับ ชอบวันพุธมาก ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ อะไรเนี่ยรบกวนพี่บิ๊กช่วยบิดของพี่บวงแล้วพี่บวกช่วยปอกแก้มพี่บิ๊กหน่อยครับ อะไรวะเนี่ย ไม่ได้นะ อะไรนี่ให้ทำอะไรที่มัน โอ้ เป็นอนาจารสมองค่อนข้างสกปรกนะฮะ แนะนำให้ลงนรกนะฮะขอบ ไม่ คุณ ถ้าสมองสกปรกก็เอาไปล้างก่อน เอาไปล้างก่อนขอบคุณคุณยีโวนะฮะ100ผมไปดูคลิปเรื่อง No Nut November ของพี่ทั้งสองตอนนี้ผมทำรอบที่3แล้วทำครั้งที่1ถึง2แตกรอบ3กัดฟันได้20วันแล้วครับ จะจบลงในวันที่28นี้ร่างกายรีเซ็ตแล้วดีมากๆแฮชแท็กไข่เป่ง โอ้โหยินดีด้วยครับ ไม่ใช่ ชนะอะไรก็ไม่เท่าชนะใจตัวเองนะ ยินดีด้วยฮะ อันเนี้ยนะมันก็ถือว่าเป็นอำนาจอย่างหนึ่งที่คุณสามารถแบบควบคุมตัวเองได้ ใช่ Q&A พวกพี่ๆกังวลเรื่องอะไรในอนาคตไหมครับ เรื่องนี้คิดนานเอาอีกคำถามก่อนพี่ อ่ะ พิษรัตนะโดมา40 บาทบอกว่าทำไมพี่บิ๊กตอนมอต้นชอบแอบชักว่าวหลังห้องเรียน ไม่เคยนะฮะพี่พิษอันนี้เป็นเฟก ใช่เหรอ เฟกนิวที่ต้องการจะเรียกว่าเหมือนเป็นการเมืองที่สกปรกนะชอบสาดโคลนแล้วก็เอาความจริงไม่จริงเนี่ยมาพูดในที่สาธารณะนะฮะผมบอกเลยว่าผมไม่เคยทำ โอเคกลับเข้าไปคำถามตะกี้ถามว่าอะไรนะ ถามว่าพวกพี่กังวลอะไรกับอนาคต กังวลอะไรกับอนาคตเหรอ อืม กังวลกับสถานการณ์บ้านเมืองอะผมมีเงินเก็บค่อนข้างเยอะไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กังวลเรื่องการเงินเท่าไหร่ผมมีเงินเก็บมีประกันชีวิตมีประกันสุขภาพใช่ไหม
เรื่องที่แบบชีวิตมันจะกังวลได้เราก็ดูว่าอันไหนมันตัดออกไปได้มันก็ตัด ก็แต่เรื่องการเมืองมันเหนือการควบคุมของเราไงใช่ปะ ทั้งการเมืองประเทศและการเมืองนอกประเทศไทยทั้งโลกใบนี้ด้วย น่าจะเป็น2ความกังวลใหญ่ๆที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วก็อีกเรื่องมันก็เป็นสุขภาพของพ่อแม่อะไรเงี้ยแหละ แต่มันก็เป็นเรื่องที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ คนเรามันก็เกิดแก่เจ็บตาย คำถามนี้ดีนะ คือจะพูดว่ากังวลอะไร ผมก็กังวลทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเพราะผมก็ให้ความใส่ใจหมดอะอย่างที่พี่บวงบอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรื่องครอบครัว อนาคตตัวเอง ความสัมพันธ์ตัวเองหน้าที่อาชีพการงานตัวเองมันก็กังวลหมดแต่ว่าถามว่ามันกังวลถึงขั้นรบกวนชีวิตไหมมันก็ไม่ได้รบกวนนะผมก็ใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานปกติ คือ ใช่ มันเป็นเพราะอายุนะพี่บวงมันแฮนเดิลกับความกังวลที่มีอยู่ในทุกๆด้านได้อยู่แล้วตอนนี้ ใช่คือ กังวลเป็นเรื่องไม่แย่ครับ เราก็เรียนรู้ที่จะวางแผน การวางแผนก็เป็นวิธีหนึ่งในการลดความกังวลในใจขอบคุณคุณอีโคเอฟนะฮะสำหรับ100พูดเรื่องซีรีส์ Pluribus กับ Dark ใน Netflix เรื่องไหนตึงกว่ากันครับ ถ้ายังไม่ได้ดูเรื่อง Dark แนะนำครับ ซีรีส์แห่งยุคหนึ่งเลย ผมก็เคยแนะนำไปหลายครั้งว่า Dark ก็คือเป็นซีรีส์แบบว่าเป็น GOAT เป็น greatest of all time ตลอด แต่ผมตัดสินเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่รู้ตอนจบของ Pluribus แต่ผมรู้ตอนจบของ Dark แล้ว เพราะฉะนั้นมันเทียบไม่ได้ เพิ่งมาแค่ซีซั่น ก็ดีทั้งคู่นะฮะพี่บวงคำถามหนึ่งผมอีกคำถามหนึ่งแล้วเราแยกย้าย พี่บิ๊กทำงานหนักขนาดไหนครับเนี่ย ถึงมีเงินเก็บไปท่องโลกได้10 ปี ผมไม่ได้เป็นคนทำงานหนักมากขนาดนั้น แต่ผมเป็นคนโคตรเก็บเงิน ผมเป็นคนน้อยจำนวนน้อยในสิ่งแวดล้อมของผมในตอนเริ่มทำงานใหม่ๆถ้าไม่นับพี่บวงเนี่ยซึ่งเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนใช้เงินน้อยมากเนี่ยผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมไม่เสียเงินไปกับอะไรที่ไร้สาระเลย คือวินัยการเงินผมเยอะมากแล้วผมค้นเจอวินัยของตัวเองอันนี้ตั้งแต่เด็กๆว่าการที่ผมจะหาความสุขในแต่ละวันของชีวิตแล้วมันจะต้องมีใช้เงินเติมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นเป็นสิ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองมากๆผมเลยพยายามที่จะเติมเต็มแล้วก็หาความสุขกับการใช้ชีวิตที่มันโคตรซิมเปิลแล้วไม่ต้องใช้เงินผมเห็นเพื่อนหลายคนจำนวนมากที่มึงจะเติมโดพามีนในตัวเองมันต้องใช้ตังค์ตลอดแล้วผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันวิธีนี้ไม่ค่อยฉลาดเลยว่ะอะไรประมาณนี้มันไม่ยั่งยืนเลยเพราะฉะนั้นในขาของการหาเงินโอเคผมเรียกว่างานที่ผมได้เนี่ยเงินมันสูงกว่ามาตรฐานแต่มันไม่ได้สูงเยอะไม่ได้แบบว่าโอเวอร์โอวังมันก็เรียกว่าสูงกว่านิดๆหน่อยๆแต่ขาออกเงินรายจ่ายผมแทบไม่มีอันนี้คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือตอนนั้นเป็นยุคทองของการลงทุนในหุ้นเรียกว่าโยนลงไปตัวไหนก็คือขึ้นหมดอะไรประมาณนี้เป็นยุคทองสมัยที่เราจบใหม่ๆใช่ก็เป็น2ส่วนที่ทำให้ผมเก็บเงินได้เยอะซึ่งตอนนี้นี่มึงซื้ออะไรไปก็ยืนกระเจียวเพียวมันก็แบบว่ามันแห้งทุกอย่างมันสตั๊กหมดมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วมันก็ต้องย้ายไปสินทรัพย์อื่นนะล่าสุดผมเห็นทองนี่ทะลุ 70,000 แล้วไอ้เหี้ยมันผมว่าหลายคนก็บอกไปแสนนะก็ดูความขัดแย้งก็มันเรื่องสงครามอันนั้นคือคำถามของพี่บวกใช่ไหมคำถามของผมการสอนให้คนมีความสุขกับอะไรง่ายๆเป็นการไม่ productivity ต่อโลกไหมการสอนให้คนมีความสุขกับอะไรผมว่าคนละเรื่องเลยนะการมีความสุขกับอะไรง่ายๆกับคนเป็นคนที่มี productivity ผมว่าคนละเรื่องหรือว่ามันเป็นเรื่องผมว่าจริงๆถ้าคุณไม่สามารถมีความสุขกับอะไรง่ายๆได้คุณอาจจะไม่มี productivity เลยนะหรือว่ามันตรงกันข้ามวะคือถ้ามึงเป็น perfectionist มึงต้องแบบทำทุกอย่างให้ดีตลอดก็คือมึงอาจจะไม่มีความสุขแต่มึง obsess กับมันแล้วมึงมี productivity ออกมาอย่างเงี้ย
ผมว่ามันหลายแบบอ่ะใช่ มันขึ้นอยู่กับคนบางคนมันต้องมีแบบ peace of mind ก่อนมันถึงจะมี productivity ได้ อืม แต่บางคนน่ะมันเป็น type มันเป็นประเภทที่แบบมันต้องกูจะทิ้งทุกอย่างกูไม่สนลูกเมียกูไม่สนครอบครัวกูไม่สนทหารอะไรกูจะทำสิ่งเนี้ย แล้วแบบชีวิตแม่งก็พังทลายแต่สิ่งนี้มันดีขึ้นมาเงี้ย อืม มันก็ถือว่าเป็น productivity ป่ะผมก็เลยคิดว่ามันคนเรามันร้อยพ่อพันแม่ ผมว่ามันไม่ บอ เกี่ยวกัน ได้ มันไม่เกี่ยวกันว่าคุณจะหา peace of mind แบบที่เป็นของง่ายๆ แต่ว่าแล้วในเรื่องของการสร้างสรรค์หรือการมีประโยชน์ต่อส่วนรวมฝั่งนั้นคุณจะไม่เจริญเติบโตผมว่าไม่เกี่ยว คุณสามารถเป็นคนที่ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะฟุ้งเฟ้อไม่ materialistic แต่ว่าขาของการทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันสามารถแบบว่าเต็มแม็กเต็มข้อได้ผมว่ามันคนละเรื่องกัน อืม ใช่ อืม มันเป็นคนแบบ resourcefulness อะคือมึงมีไม่เยอะ แต่ว่ามึงแบบสามารถใช้ทรัพยากรที่มีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอ่ะ อืม มันก็เป็นคนที่มี productivity ได้นะ อืมคำถามอีกคำถามหนึ่งอันนี้คำถามดี หลายคนก็คุยกันหลายช่องแล้วพอดแคสต์ช่วงนี้คุยกันเยอะ สมมุติเกิดสงครามโลกครั้งที่3จริง จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราบ้างครับพี่ คือผมคิดว่าเงื่อนไขของสงครามโลกครั้งที่ 3ยุคปัจจุบันนะดูแม่งจะเปลี่ยนไปรายอาทิตย์เลย เดี๋ยวมันก็จะมีความขัดแย้งใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะมีความขัดแย้งใหม่ขึ้นมาก็เลยไม่รู้เลยว่า แต่ละอาทิตย์แม่งเปลี่ยนจะไปในทางไหนอ่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนมันก็จะมองว่าตอนนี้คือล่าสุดก็คือกรีนแลนด์เป็นตรงกลางระหว่างความขัดแย้งของยุโรป กับอเมริกา แล้วยุโรปสู้อเมริกาไม่ได้อยู่แล้ว คนก็เลยมองว่าถ้ายุโรปจะงัดกับอเมริกาได้ ก็อาจจะต้องเข้ากับจีนกับรัสเซีย แต่ว่าบางเจ้าก็วิเคราะห์ว่ามันน่าจะยากอีก คือจะให้ยุโรปไปเข้ากับรัสเซียกับ ไม่ได้ จีนมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปสุดท้ายก็อาจจะแบบว่าตอนแรกมาไม้แข็งบอกว่าจะงัด แต่สุดท้ายยอมถ้าเงื่อนไขนี้มันผ่านไปความขัดแย้งนี้มันก็ผ่านไป ใช่ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่งก็มีอัปเดตแพทใหม่มา แล้วมันก็จะเป็นอีกแยกกลุ่มกันอีก คือผมรู้สึกว่าตอนนี้แม่งอัปเดตแพทแบบรายอาทิตย์อะ คือ ถ้าจะให้พูดตามตรง ตราบใดที่ประธานาธิบดียังเป็นทรัมป์อยู่นะ ผมก็ยังมองภาพเดิมที่เคยนำเสนอไปว่าขั้วอำนาจมันกำลังถูกแบ่งมาเป็น3ก้อนอเมริกายุโรปแล้วก็จีนรัสเซีย แต่ว่ามันไม่ได้จะอยู่อย่างนี้ไปอย่างยาวนานแล้วมันอยู่ที่ว่าตอนนี้จะงัดข้อกันในทุกๆสมรภูมิได้มากน้อยแค่ไหน เรายังไม่เห็นการปะทะ แต่แน่นอนว่าทางเศรษฐกิจเนี่ยทางการเมืองเนี่ยแม่งใส่กันยับอยู่แล้วมีการบลัฟมีการขึ้นภาษีมีการตอบโต้คืนอะไรอย่างนี้นะผมว่าสงครามเศรษฐกิจเรายังเห็นอยู่ แต่ถ้าเกิดพูดในมุมของสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยagain แม่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะนับยังไงบางคนนับว่าเกิดแล้วบางคนมองว่า proxy war ก็คือสงครามโลกครั้งที่3น่ะแต่ถ้าถามผมนะเอาแบบเป็นรูปธรรมนะสำหรับผมมันต้องใหญ่พอที่จะแบบว่าถูกจดบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์มันถึงจะเรียกว่าเทียบเคียงกับพี่ครั้งที่1กับพี่ครั้งที่2ได้เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่3ได้ผมต้องเห็นอันใดอันหนึ่งอันที่1นิวเคลียร์ต้องออกถ้าเกิดว่ามีการใช้นิวเคลียร์ยิงกันแล้วเนี่ยผมจะเรียกว่าว้าวบรมึงสงครามโลกครั้งที่3มันถึงจะแบบสมน้ำสมเนื้อหน่อยเหมือนที่ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ไงเพราะฉะนั้นตีกันเล็กๆเนี่ยคุณจะนับว่าใช่ไม่ใช่มันก็เป็นความขัดแย้งอยู่แล้วอันนี้แค่ที่1หรืออันที่2ไม่ต้องใช้นิวเคลียร์ก็ได้แต่มึงขัดแย้งแล้วมึงทะเลาะกันถึงขั้นที่ว่ามันโกลาหลทั้งโลกอย่างเช่นกรณีอยู่ดีๆอินเทอร์เน็ตหายทั้งโลกมีการโจมตีดาวเทียมกันหรือมีการแทรกแซงหรือทำอะไรเงี้ยแล้วทำให้ประเทศหรือภูมิภาคหนึ่งจำนวนใหญ่อินเทอร์เน็ตแม่งบอดไปแบบครึ่งปี1 ปีเลยถ้ามันเกิดแบบนี้ผมเรียกว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่3ในมุมผมซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าติ้งต่างแบบติ้งต่างกันนะพี่บวงอินเทอร์เน็ตพี่บวงหายไป1 ปีคนไทยทั้งประเทศไทยไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้เกิดอะไรขึ้นพี่บวงภาพมัน
มันจะแย่ไหมหรือว่ามันก็กลับไปชิวๆออกมาถกกระเจียวสบายๆหน้าบ้านชิวๆเดินไปเล่นเกมอะไรอย่างงี้มันจะเป็นยังไง อาชีพที่สร้างรายได้มากขึ้นคือกะหรี่ ทำไมอ่ะพี่บอกจะเป็นกะหรี่เหรอ ปัจจุบันคนติดหนังโป๊แล้วถ้าอินเทอร์เน็ตหายอ่ะมันต้องมีที่ลง ก็พี่บวงจากสตรีมเมอร์ก็คืออาชีพหมดแล้วพี่บวงก็ไปเป็นกะหรี่ ไม่ใช่ผมไม่ได้จะบอกว่าผมจะไปเป็นกะหรี่ อ้าวพี่บวงไม่มีงานทำนะ พี่บวง อินเทอร์เน็ตหมดอ่ะ ก็ไปทำอย่างอื่น ไม่จำเป็นต้องเป็นกะหรี่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตบอร์ดหายไปเลยอะพี่บวงทำอะไร ก็ไปทำอย่างอื่น ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ว่าไป ขายก๋วยเตี๋ยว ไปเป็น นะ พนักงานกินเงินเดือนเฮ้ยผม จบปริญญามาสาขาเดียวกับพี่บิ๊กกันแหละ มีการศึกษานะพี่บวง ไปเข้าแบงก์ไปทำงานธนาคารก็ได้ ก็หาลู่ทางต่อไปไม่เป็นกะหรี่นะ ไม่เป็นกะหรี่ เฮ้ยพี่บวงกะหรี่คือสบายนะ นอนเซ ก็ส ล บา ล์ ยแต่มันไม่ใช่แบบ ยก ว่า ขายกขาสอง วิธี ข้าง ที่ผมสนใจ แล้วแบบเซลล์พี่บวง ไม่เป็นไร ไม่เอานะ ผมว่าไปทำงานอย่างอื่นได้หมด ประมาณนี้แล้วกันผมว่าดึกแล้วพี่บวงผมส่งทุกท่านไปนอนดีกว่าก็คุยกันแบบเข้มข้นไปแล้วนะฮะทุกท่านขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการสนับสนุนmembership ทุกคนนะแล้วพลาดใครไปเล็กน้อยขออภัยนะฮะสำหรับอาทิตย์นี้ เราก็น่าจะประมาณนี้พุธหน้าเรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมไหมพี่บวงพุธหน้านี่มีอะไรพิเศษด้วยใช่ไหม พุธหน้ามีแขกรับเชิญ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่บิ๊กบวงพุธหน้า1 ทุ่มตรงสำหรับอาทิตย์นี้ ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณออดี้คุณออดี้นะฮะ5 กิฟต์เมมสุดท้าย ขอบคุณคุณออดี้16นะครับสำนัก5กิฟต์เมมสุดท้ายครับผม ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี และหลุดพ้นจากสถานการณ์ชีวิตทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ไม่มีใครเป็นลูเซอร์ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ